ครูอภิวัตกับป่งฮึตุลุงปั่นปอนติ๊กๆนะอายุวันโนสุขังปาลังสตังเขาหีบผอมได้มากๆนะว่าจะมาสร้างกันเนี่ยเนาะแล้ววันพวกนี้เปิ้นจัดเป็นปุ่นนู่สาธุเจ้านี่เปิ้นจะมีการนั่งเป็นจุดเพื่อจะได้โปรดรับเมตตาญาติโยมที่จะมาทานน้ำทานธรรมสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการทำบุญให้ทำเป็นตานชนะการทำกุสิ่งกุอย่างนะตะกี้ว่าวันนี้แล้วเนาะในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่19กันยายนนะตรงกับขึ้น13ค่ำเนอะเดือน12เหนือนะขึ้น13ค่ำวันพุธเวลาตี 3ตั้งแต่3 โมงถึง5 โมงนี้ก็เปิ้นก็จะมีการทำวัดสวดมนต์ทำตอน3 โมงถึง5 โมงนี้เปิ้นว่าฟังบรรยายธรรมยามเช้าสัพเพเหระปกิณากะใกล้แจ้งนี่เปิ้นเขียนมาอีกนะเวลา5 โมงถึง7 โมงนะก็ทำวัดเช้าเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตตนสูตรสวดมนต์ด้วยกันเนอะวันพรุ่งนะแล้วก็สวดมาติกานะแล้วก็สวดอภิธรรม7 คัมภีร์แล้วก็จะมีการทอดผ้าไตรบังสุกุลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะแล้วญาติโยมวันพวกนี้สามารถปูจาผ้าได้นะโยมเนอะปูจาไปทอดได้แล้วก็เวลา7 โมงถึง8 โมงฉันภัตตาหารเช้านะ7 โมงถึง8 โมงนี่นะฉันภัตตาหารเช้าวันพวกนี้ตอนเช้าไปจะมาถวายข้าวยาคูข้าวต้มก็ดีนะเพราะว่าอยู่กันนี้ประมาณสัก15 กว่าชีวิตทั้งพระทั้งโยมนะ15 กว่าชีวิตอันนั้นวันพวกนี้ไปจะมาตานขันข้าวตอนเช้าเอาน้ำหัวก่อนก็เจอนู่ พี่นานคำมูลว่าใครจะมาเอาน้ำหัวก่อนก็มาเนี่ยอาตานขันเข้ากาตานเขาจะเข้ายาคูกาจะมาตานทำเนี่ยเขาจะได้เตะออกอากาศเฮ้อ เนาะแล้วก็บัดเต่าแต่นั้นเวลา8 โมงถึง10 โมงนั้นก็ตามมารยาศัยเนื่อจะตานทำไปหาบุพการีชนตานทำไปหาบรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เปิ้นได้มีอุปการคุณก่อแก่เฮาจะตานทำไปหาเขาเจ้าทั้งหลายญาติโยมก็เป็นการทยอยได้รับความเมตตาจากอาจารย์ท่านครูบาเจ้า40,000เนอเปิ้นถวายข้าวต้มนะข้าวต้มเขาแล้วก็เปิ้นมาถวายข้าวต้มแล้วเปิ้นเอาโฮงตาลมาด้วยก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการจำนันสุทธิโลหรือว่าครูบาเจ้า40,000เนอะซึ่งเปิ้นก็มาทุกครั้งวันนี้มาจำวัดลงทุนซื้อเต็นท์1 หลัง800 วันนี้มานอนด้วยกัน800 เพราะฉะนั้นก็อันนี้เปิ้นก็เป็นแม่งานใหญ่แถมท่านนึงเนอะที่มีความช่ำชองแล้วก็มีบารมีในการที่ว่าญาติโยมเปิ้นก็มากันหลายตัวบ้านสันกูทองนะแล้วก็เวลา8 โมงถึง10 โมงนี้เราก็จะมีการตานทำหาบุพบรรพล่วงลับดับขันไปสู่ปาลโลกไปหน้าแล้วก็ญาติโยมก็เฮาบัดใจกิจกรรมรวมกลุ่มนะทยอยกันถวายทายธรรมเนอะพระสงฆ์อนุโมทนานะเวลา9 โมงถึง9 โมง 39นะจะมีวิธียกเสาเอกปฐมฤกษ์นี่เทปูนรากฐานรากเจดีย์เนี่ยอันนี้พวกนี้กิจกรรมนะเพื่อจะปกเสามงคลเสาเอกเนอะโยมเนอะเพื่อจะปกเสามงคลโดยพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญชัยมงคลคาถาชยันโตนะนี่มีการยกเสาเอกโดยเนอะญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เวลา10 โมงถึง11 โมงฟังแสดงธรรมเปตพลีนี่นึ่งกันโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอาจารย์กัมปนาถกิติวิสุทโธหรือว่าตุปิโอแต่วัดบ้านท่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะได้เป็นองค์เทศนา
เปิ้นว่าเป็นนั้นหนอเนื้อเชื้อไข่พี่น้องเวียงป่าเป้าเฮานี่ออก เปิ้นไปเป็นตู้หลวงตังพุ่นตังในเมืองเชียงใหม่เนาะเป็นตู้ลูกตู้หลานเฮาเนี่ยยังหนุ่มเป็นวัยรุ่นอยู่เปิ้นเทศทุกวันศุกร์นะเวลาบ่าย3 โมงเด้อโยมเด้อฟังตู้ลุงก็ติดตามฟังแล้วก็เวลา11 โมงฉันภัตตาหารเพลนะแล้วก็เวลา12เรื่องเพลนี่ก็ญาติโยมพาจะมาถวายเพลก็เจิญเนอะมีข้าวน้ำโภชนะอาหารมาถวายเพลนะคนนั้นเอามาหม้อคนนี้เอามาหม้อก็เอามารวมกันแต่ช่วงเจ้าเดือดร้อนละมีข้าวต้ม พี่น้องสันกู่ทองโดยเมตตาบารมีธรรมครูบาเจ้า40,000เปิ้นรับภาระแล้วก็รับเมตตาทุกครั้งไปที่เฮามานอนที่นี่นะเวลาเที่ยงถึงปุ่นนะ12 โมงถึงงาน4 โมงนะ4 โมงครึ่งญาติโยมก็ทยอยกันมาถวายสังฆทานถวายทานธรรมสัพพทานังธรรมทานังชินาติการทำบุญเพื่อทำเป็นตามชนะการทำกู้สิ่งกู้อย่างเนอะไปจะต้านทำมาอย่างมาไล่โลดโผดสุมาเถอะมาไล่โผดโลกทำนิพพานสูตรทำมหาวิบากแล้วก็ทำเปตทพลีทำหมดเนี่ยเปิ้นตานหาปีแต่เก่านอกเมินเนอะโยมเนอะไปจะมาตานเนี่ยเปิ้นแบ่งสาธุเจ้าได้เทศเป็นจุดจุดไหนว่างก็เขาก็ไปประเคนแล้วก็ฟังเทศนะทุเจ้าเพื่อก็จะเทศไปปั่นปอนไปเขียนจะแรงมาโดยนึกเขียนจะแรงก็คือจดหมายก้อมเขียนว่าชื่อเจ้าภาพจัดการทำอุทิศบุญกุศลไปหาไผ่เนี่ยก็ทยอยกันมาจัดการทำวันพรุ่งนี้ก็อุทิศบุญกุศลญาติโยมทั้งหลายก็ญาติโยมก็จะทอดผ้าบางสกุลที่หน้ารูปถ่ายของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ที่เคยเปิ้นเป็นผู้ริเริ่มนะบุกเบิกมาตั้งแต่ปี220นะด้วยสมัยนั้นนี่ตังกรมป่าไม้เปิ้นบ่อนุญาตเปิ้นเลยก็ตึกหันก่อนนะแต่บัดนี้เปิ้นอนุญาตแล้วนะมันจะมาแล้วกับหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยดู นั้นสดาญาโยมวันพรุ่งนี้ก็เฮาก็จะมีการสร้างที่เคยริเริ่มมาสร้างพระศรี2 เมืองศาลาพระศรี2 เมืองนะแล้วก็เฮาก็จะได้นำของที่อีแม่เขาอีพ่อเขามาทานนะทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าจะเป็นปลากระป๋องมาม่ายำไวเล็กตาซอยนะตึงมดตึงเสื่องตึงของสดตึงของแห้งจะเอามอบเพื่อท่านในอำเภอเวียงป่าเป้านะเปิ้นจะเอาไปแจกให้ผู้ยากไร้บอกว่าจะเป็นอีป้อยแม่เขาที่ไปไหนมาไหนบ่ได้กาเนาะติดตั้งติดเตียงนะเปิ้นก็จะเอาไปให้ถึงมือเลยแล้วก็เอาให้ผู้ยากไร้กาแล้วก็จะเอาให้ไปตั้งเปิ้นจะด่านตรวจโควิดด้วยเนี่ยอีดูสดาได้บุญ2 ต่อเด้อได้บุญ2 ต่อบุญต่อแรกนั้นนะปัจจัยเงินทองเฮาก็หนีหายไปไหนเข้ามาแปลงพระธาตุเจ้า2 เมืองนี่หมดบุญต่อที่2นั้นเข้าของสัมปติบอกว่าจะเป็นสังฆทานนี่นะอันดิบอันแห้งเฮาก็จะเอามอบให้ท่านในอำเภอทางคณะกรรมการเฮาเนาะได้เอาไปแจกให้กับผู้ยากไร้กันต่อไปนะเพราะนั้นก็สดาญาติโยมทั้งหลายวันพวกนี้ก็มากินมาทานกันเน้อพระจัดทานน้ำตันทำตันไปหาญาติกาวงศาตั้งผีตายเก่านอกเมินก็ดีนะที่เขาเจ้าทั้งหลายล้มหายตายจากไปสู่โลกไปหน้ามาดเป็นว่าเขาเจ้าทั้งหลายนั้นฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีก็ขอเชิญพี่น้องสดาญาติโยมนะเนื่องด้วยเข้าสู่ประเพณีเดือน12เพราะว่าบ่เดี๋ยวนี้ทางงานจ่ายโยมพบาลเปิ้นปลดล็อกแล้วนะเปิ้นไขประตูหม้อนาฮก ตามในธรรมเปตพลีนะอีแม่
เปิ้นจานไขประตูมอดนรกเปิดโอกาสให้สัตว์นรกที่อยู่ห้องอบายนะเปิ้นก็จะมาวัดใจลูกหลานเนอะโยมเนอะว่าอีล่าเขาจะตาหรือเขาจ้าจะมาซ้อหาของกินของตาเนี่ยกะตามในธรรมเปตพลีนะเปิ้นก็จะมาซ้อหาของกินของตานเปิ้นว่าไผว่าผีเปิ้นเข้าวัดได้ในธรรมเปิ้นว่าไปซ้อหาแผ่วศาลาไปแผ่วลงโบสถ์กุฏิวิหารไปซ้อหาของกินของตานหมดว่ะเนี่ยบางเพจบางพ่องนี่ไปนิมิตฝันให้คนเฒ่าคนแก่ว่าอันลุกจากเมืองมอดนะฮกมาเป็นเวลาเหิงเมื่อนั้นพอจะหมดเขตแล้วอีกแก้วอีกคำก็ย่ำสุมาเนอะย่ำตานหายแม่นะเพื่อก็จะมาปากกดเนาะจากนั้นก็เพิ่นก็จะไปตานขันเข้ากันนะตานขันเข้าขันน้ำตานขันเข้าขันน้ำไปหาบรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติพี่น้องตีล่วงลับดับขันไปดังนั้นในวันที่19วันพวกนี้นึกตรงกับเดือนกันยายน2564เดือน12เหนือขึ้น13ค่ำตั้งแต่เวลา8โมงเกิงเป็นต้นไปจนถึง4โมงเกิงดูเปิดโอกาสปั่นโอกาสไผมาเมื่อเจ้าตอนไงบ่ได้ก็มาตอนบ่ายนะทยอยกันมาต่างคณะทำงานฝ่ายสงฆ์มีความหานว่าเพื่อมีการจัดทำบุญอุทิศแด่ภูมิเทวดาเนี่ยลุกขะเทวดารักษายังบริวงของเขตม่อนที่อันนี่นะที่ดอยนางแก้วเขานี่นะเพราะว่าเปิ้นปกปักรักษายังม่อนสี2เมืองพระศรี2เมืองหรือว่าวงเล็บดอยนางแก้วเขตอุทยานแห่งชาตินะขุนแจนะและก็ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของเฮาประชาชนญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนะที่ล่วงลับดับขันไปตลอดถึงผู้ที่ซึ่งเสียชีวิตในบนเส้นทางสายเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยทุกดวงวิญญาณเปิ้นปลดล็อกเนอะวันพวกนี้เปิ้นจะมาหาเอาของกินของทานเพื่อได้รับส่วนกุศลจากการประกอบพิธีในรูปแบบครั้งนี้ตัวนะเปิ้นมีข้อที่1นะโยมเนอะข้อที่1เชิญชวนญาติโยมลูกหลานได้ทยอยถวายขันเข้าและก็บูชาธรรมเทศนาเช่นเปตพลีธรรมลัยโพธิโลกธรรมมหาโมลนิพพานธรรมมหาวิบากเนี่ยนะถวายสังฆทานโดยพระสงฆ์จะได้เทศธรรมแต่ละผูกฮื้อพร้อมแล้วก็พร้อมกับฮื้อปอนอุทิศบุญกุศลแล้วก็ตามเจตนาเนอะญาติโยมทั้งหลายถ้าว่าภัยบ่มีสังนะภัยบ่มีสังกรรมชัดตังมาเตอะมีนี่มดครบวงจรเนี่ยทุกเจ้าก็ต้องไปปูจามันต้องไปนิมนต์ไก่เปิ้นมาจูนี่แล้วนะจะมาปูจาการเทศการทำมินิมดซองก็จะแผ่ขึ้นด้วยซองเป่าก็มีนะสำหรับซองนี่มันต้องปูจาเนอะเอาหื้มได้กันแน่มีสตางค์ใส่ เนาะข้อที่2โยมอุทิศบุญแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นลินโทอันนี้เปิ้นเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าคือแต่ก่อนนี่สมัยตุลุงเป็นละอ่อนเลี้ยงควายแล้วเมื่อละโยมนะตุลุงฟังเปิ้นออกสถานีวิทยุวปท2นะในรายการปาทีบทอง เปิ้นออกรายการดูเปิ้นจดหมายไปนะแล้วเปิ้นเอามาออกอากาศเนอะญาติโยมทั้งหลายบทเต้าแต่นั้นก็จะได้อุทิศถวายให้กับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะอดีตเจ้าคณะจังหวัดอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์สามเณรญาติโยมตั้งแต่ในอดีตที่ล่วงลับไปนะผู้ที่เคยเริ่มก่อสร้างพระศรี2เมืองศาลาพระศรี2เมืองจนมาถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้
สิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยม่อนพระศรีสองเมืองเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจในปัจจุบันเนอสดายาโยมทั้งหลายนะว่าวันพรุ่งนี้เปิ้นก็จะได้ทำบุญแล้วยังมีอยู่ ข้อที่สามญาติโยมทั้งหลายข้อที่สามปัจจัยในการทำบุญทั้งหมดสมทบทุนกองทุนพระศรีสองเมืองเพื่อถวายศาลาเพื่อสร้างศาลาพระศรีสองเมืองนะที่สำรุดทรุดโทรมลงไปลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็เพราะยังคงค้างการก่อสร้างแห่งมากมายหลายประการเช่นแทงน้ำเนอะปรับปรุงห้องน้ำเดิมตัวแล้วก็จะจำต้องจัดทำป้ายเนี่ยทำป้ายให้ความรู้แก่ประชาชนเนี่ยเพิ่นจะมีป้ายด้วยนะให้ความรู้แก่ประชาชนณศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาอันจะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลังได้สืบค้นประวัติการดำเนินการตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะเพราะว่าเขาก็จะต้องได้อธิบายเป็นอันนี้นะดังกล่าวมาแล้วก็ขอเชิญชวนญาติโยมเนอะประชาชนทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญอุทิศกุศลแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปในการละในเทศกาลวันเดือน12ของล้านนาเฮาในวันที่19วันพุธนี้นะโยมเนอะวันที่19วันพุธนี้ของเดือนกันยาตรงกับขึ้น13ค่ำนะแล้วก็ตั้งแต่เวลา9โมงถึงพุ่น4โมงนะ8โมงป่ายเมื่อเจ้าก็มาเลยกันตรงเนอะเมื่อเจ้าก็มาเลยหมู่ใกล้หมู่เฮมที่เพิ่นอยู่พี่น้องขุนลาวเนาะหมู่ใกล้นี่มาเลยมาตานขันข้าวก่อนแล้วก็ขอผลบุญอันเกิดจากการตั้งกุศลเจตนาครั้งนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นวิสัยตามส่งน้อมถึงดวงวิญญาณของพระมหาเถราจารย์และก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปหากท่านทราบด้วยญาณวิถีจงอำนวยพรให้ลูกหลานที่ได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีให้ประกอบด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติสวัสดิมงคลตามตลาบนานเท่านานด้วยเทินนี่เปิ้นหมายเหตุน้อยนะแม่เนอะแม่เปิ้นหมายเหตุว่าไม่เป็นกิจกรรมรวมกลุ่มนะคือทุกคนต่างทยอยกันไปมาเป็นครอบครัวไอ้กันเนาะเพราะทยอยกันไปทำบุญเป็นการทำบุญเสร็จแล้วก็ทยอยกันกลับบ้านบ่มีพิธีรวมกลุ่มแต่อย่างใดและก็ประกอบศาสนพิธีใดๆเพราะบ่มีรวมคนหมู่มากแต่อย่างใดเนอะไผมาถึงก่อนก็ถวายทำบุญก่อนไผมาก่อนก็ฟังธรรมก่อนตานธรรมก่อนทุกผูกจะเทศธรรมให้ทุกผูกประเคนจุดต่างๆห่างกันประมาณ2 เมตรอยู่ระยะห่างปอนพระสงฆ์ก็แยกกันตามที่ต่างๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนี่อันนี้นะสดาญาโยมทั้งหลายขอบคุณพี่น้องอำเภอฝางชัยปราการทำบุญหิน15 คิว 15,000 บาทโดยการนำของคุณแม่จงดีเชื้อกันทานี่อันนี้เป็นผู้นำบุญสายเมืองฝางก็มาแห้งนะ 15,000 บาทสดาญาติโยมทั้งหลายนะเข้าแล้วก็10,000 ปลายนะมาทุกครั้งก็10,000 ปลายปุ้นจะลองยอดชัดปุ้นนะยกยอดชัดนี่ต่ำกว่า2ขึ้นว่าเล่นมาได้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอฝางอำเภอชัยปราการแม่อายนะ15 คิวด้วยกันก็ตุลุงก็ประกาศไปถึงวันเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายมีงานทุกครั้งทุกคราตอนนี้ 17:03 นาทีนะ5 โมงป่ายอยู่ประเดี๋ยวนี้สดาญาติโยมทั้งหลาย
6 โมงเนอะ6 โมงเขาจะทำวัดสวดมนต์แต่ประเดี๋ยวนี้ยังบ่ถึงเวลาตุ้ลุงจะลองเช็คคลื่นดูนะญาติโยมจะโทรมาก็ลองโทรมาดูประเดี๋ยวนี้คนหลายกว่าตุ้ลุงก็พอเนาะพี่นันขมูลขอเปิดด้วยเอากล้องส่องเนี่ยแล้วมาส่องตัดหน้าผากตุ้ลุงเนี่ยโกนผมใหม่อ่ะ เอาโทรมาเช็คคลื่นว่าเราฟังกันอยู่ก่อนตั้งใดพ้องนี่นะ0899556506ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าตอนเย็นตอนแรงนี่ก็มีเนี่ยกะแม่ขจารมาโมเดิร์นเรดิโอของพ่อน้อยสุวรรณก็แล้วก็เฮาถ่ายไปทางเฟซบุ๊กด้วยใครจะโทรมาก็ลองโทรมาได้เนอะ0899556506ในวันพรุ่งนี้นี่ญาติโยมทั้งหลายวันพรุ่งนี้ก็จะมีตังผู้ที่มาร่วมทำบุญก็มีท่านนายอำเภอนะนายอำเภอเพิ่งก็จะมาร่วมบุญรวมกุศลโดยแล้วก็แต่บื้อก็ฟังละอ่อนเพื่อจะสวดธรรมจักรเน้อญาติโยมทั้งหลายสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าที่เปิ้นได้ตรัสรู้สายแรกมาเจริญปอนโยมเจ้าไอ้ข้าเจ้าโยมอยู่ทั้งใดตั้งกัดกอบเจ้าแม่บุญก็แม่บุญกาดกล่อมฟังอยู่เนอะได้ยินทีได้ยินคืนไหนเดี๋ยวนี้จะทีได้คืน104นะคะโอ้ขอบคุณอาจารย์วิสุวัฒน์เนอะปีนั้นข้ามมูลเขาเปิดมาถ่ายคนซื้อถ่ายทอถือเดี๋ยวนิมนต์อาจารย์มหาสมชาตินะครับเดี๋ยวนิมนต์อันนี้ฟังชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้าโอ้ดีกะขอบคุณแม่บุญหนักๆนึกบุญทักษาเจริญปอนแน่คุณยองเหมือนกัน0899556506โทรกันมาเช็คคืนนะลงเนอะโทรกันมาเช็คคืนเช็คสายได้นะพี่น้องต่างเมืองเป้าเมืองฝังเจงแสนเจงไฮพี่น้องต่างเวียงป่าเป้าลองโทรกันเข้ามาเช็คคืนเอามาแถมแล้ว7355เลขที่ออกเบอร์โทรศัพท์นะเจริญปอนไหว้ขาเจ้าทุลุงแม่ฟองกะไม่ใช่เจ้าตั้งใดฮะไม่ชัดเจนเลยเอาทำไมขอบ3แม่ขอบ3เป็นไปหุ้นเรื่องเลยอันนี้มันรหัสวแม่อยู่ที่ไหนก็บ้านขุนลาวเจ้าโอ้ขุนลาวนี่มันได้ใกล้นี่กันเนาะแม่เนาะเจ้าโอ้ใกล้นี่ดูให้ฟังเจ้าแล้วกะผูกจะไปอีกเจ้าพูกมาเนอะแม่พูกมาด้วยเอาเมงมาด้วยสุมาด้วยว่าเล่นเลยเจริญปอนขอบคุณแม่เนอะพี่น้องคุณฮะมักเลี้ยงแต่ค่ะมีแล้วสลีมอมจื้นท่านพระครูเอาฮื้อตะเกียท่านพระครูจุลทานเพิ่นลุกวัดมาเพิ่นเอามาฮื้อตุลุงว่ะสลีมอมจื้นขอบคุณแม่เนอะพี่น้องขุนลาวสายต่อไปมาแถมตังใดจ้าเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าทุลุงจากเวียงป่าเป้าเจ้าแม่การธนีกะเจ้าแม่และเจ้าต่างฟังอยู่เจ้าตุลุงเปิ้นมีนี่อยู่แล้วตุลุงดอยเจ้าก็หันอยู่เจ้าก็เดี๋ยวเปิ้นจะสวดมนต์เป็นเก้าเป็นกันนี่แล้วเจ้าโอ้ชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะแม่ฟังขึ้นไหนนี่อยู่บนดอยด้วยเจ้าสาธุเจริญปอนขอบคุณแม่เด้อแม่กันที่นี่เวียงป่าเป่าโทรเข้ามาแต่ตอนนี้เช็คขึ้นอยู่อาจารย์พระครูอภิวัตรว่าตุลุงค่าเวลาไปก่อนย้ำถึงเวลาตั้ง6 โมงพุ่นเปิ้นจะสวดมนต์0899556506วันนี้นี่ปลื้มอกปลื้มใจดีใจเนอะที่เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เปิ้นมาจำวัดมานอนบางเงียบเหงาเนอะวันนี้นะไม่เดียวดายหลายตนเจริญปอนโยมฮัลโหลจ้าไล่สาเจ้าก็เหลืองอันนี้หนองบัวชัยปราการแม่สีทรกะจ้าไม่
โอ้แม่ฟังขึ้นไหนนี่ เจ้าหลวง แม่ฟังขึ้นไหน ของอันนั้นอยากฟังทั้งเพศทั้งหลายนะ อ๋อตุลุงก่อนนึกว่าแม่ฟังขึ้นหัวใจไม่ใช่อันขึ้นดอยอัน ของพระบาทที่น้องคนออกกันเนี่ยก็อันจะได้เปิดฟังขนาดฟังเปิดอันโทรศัพท์เนี่ย แต้มบึดก็ฟังงานการสนทนาธรรมนึก จ้า โอเคเจริญปอน เจ้าหลวง เจ้าสาธุสาธุ สาไว้สาเจ้า วันผู้ก่อนตางานท่านพระอาจารย์เน้นรักเพิ่นจะมาเจริญปอน ไว้สาเจ้าชัดเจนดีเจ้า แม่อยู่ไหน อยู่กรุงเทพเจ้า โอ้อยู่กรุงเทพเพื่อเกิน เจ้า แม่สลินทิพย์กะแม่หยังอ๋อพี่น้องบ้านไก่ ขอบคุณโอ้พี่น้องบ้านไก่อยู่กรุงเทพโอ้สายไก่นั่นนี่นะสายไก่พี่น้องบ้านไก่กรุงเทพเจริญปอน ราชการครับอาจารย์ หลวงพ่อกฤษใช่ครับ โอ้ ยังไม่ได้เลย อันนี้ปางโม่เชียงดาว ผู้ช่วยรายการครับไม่ได้เป็นวัดเป็นที่พักสงฆ์แม่ ครับ อาจารย์จำแม่นโอ้โหแจ๋วจริง อ๋อ ๆราชการนะครับ โอ้ขอบคุณหลวงพ่อนะครับนมัสการครับ จำแม่น ครับ ราชการครับ ไวสาครับนมัสการครับครับผมอันนี้หลวงพ่อกฤษนะหลวงพ่อกฤษนี่ท่านก็ฟังทุกตนทุกองค์ทุกรูปไปกันเนาะ เจ็บเอวเฮ้ยเขาก็ฟังทุกรูปทุกตนทุกองค์นะหลวงพ่อกฤษเขาอยู่โน่นเขาอยู่ที่เชียงดาวนะเชียงดาวที่ปางโม่ก็ต้องขอบคุณหลวงพ่อกฤษนะครับเนาะเช็คขึ้นเช็คจ่ายเวลาขณะนี้5:10 นาทีเนอะ5:10เนี่ยก็ยังมีเวลาอยู่เนาะพี่น้องศรัทธาญาติโยมไผที่อยู่ทางใดก็ตามในวันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาบ่มีเวลาก็หมายความว่ามาฝากกันมาก็ได้นะฝากกันทำบุญได้ทำบุญออนไลน์แล้วก็มีทำบุญออนไลน์หลายคนเหมือนกันเนอะอาจารย์พระครูเอารายชื่อให้ตุลุงพวกเจ้าเด้อวันพวกเจ้าตุลุงจะประกาศนะรายชื่อมีในมือนี่แล้วเพราะว่าพวกเจ้ามันสงบดี พวกเจ้านี่จะได้ประกาศรายนามรายชื่อเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นทำบุญฝากออนไลน์มาก็ดีนะใครมาหันที่จะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์นี่นะญาติโยมถ้าว่าเปิ้นเมนักเปิ้นจะหอมหินนี่ก็คือเปิ้นเอาเทฐานพระธาตุเจ้าเจดีย์ถ้าว่าเฮาบ่มีปอเฮาก็เอาอันนี่กะเอาบดินกีอิฐนี่ก็ก้อนละ5 บาทนะตะกี้คุณพ่อบุญเย็นวิชาเถินคุณพ่อเปิ้นก็หอมมาอยู่100 ก้อนเป็นเงินอยู่500 บาทต้องขอบคุณพ่อบุญเย็นวิชาเถินเปิ้นมากับพ่อหลวงเล็กพ่อหลวงเล็กก็ทำบุญโดยต้องขอบคุณเนอะมาเรื่องบักเก่าบักหลังเนี่ยพ่อครูพ่อบุญเย็นเนี่ยเปิ้นมาแต่เมื่อปี2500ตุลุงยังบ่ได้เกิดด้วยนะ เปิ้นมานี่สมัยนั้นนี่พุทธหนตามใจอย่างอี้ดูดำดอยลอยห้อยมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็มาสร้างบารมีจนว่าก่อนนี้มีรถอยู่6 กันว่าดูเวียงป่าเป้า พ่อเปิ้นเรื่องบักเก่าม่วนดีตะกี้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นคนเก่าคนแก่87มานี่ก็พ่อบุญเย็นนะเปิ้นก็เป็นเก้าเป็นกันเนาะมาเป็นหูเป็นตาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับลูกหลานที่เปิ้นมาตะกี้ก็สลาก็มานะสลาก็ได้มาทำบุญทำกุศลไปก็มีศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมทำบุญตะกี้ก็มีหลายท่านพี่น้องตังหลายบ้านหลายจองตุลุงก็ประกาศไปแล้วตะกี้ก็เปิ้นมาตานเป็นคณะพี่น้องตังดอยสะเก็ดก็มาตังละปูนก็มาแผ่วบ้านห้งมวยดูมานะแล้วก็พี่น้องตังเวียงป่าเป้าตังงานอย่างก็นี่
อำเภอเนี่ยอำเภอก็มากันนักกันหลายอำเภอแม่สวยสุมาเด้อ อำเภอแม่สวยตัวเนาะแล้วก็ละชื่อที่เพิ่นมาทำบุญนี่ก็มีอยู่พ้องบุตรก็ก้อยให้พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาสมชาติได้ประกาศไปพ้องสลับซับเปลี่ยนกันไปเนาะช่วงนี้ก็ยังมีเวลาเช็คคืนอยู่นะโยมเนาะจะโทรมาก็ได้อยู่จะมาจะมาติดน้ำติดทำมันก็ลั่งก็เดี๋ยวมาทำตันจบ แล้วก็มีสถานที่เปิ้นเจ้าสมณศรัทธาเนาะประทางเจ้าสมณศรัทธาที่เปิ้นมีคุณูปการมาทุกครั้งทุกคราโดยเฉพาะก็ทางเครื่องเสียงนี่ เครื่องเสียงดังฟังชัดอันนี้ยังเอามาแบบครบนะเจ้าของเปิ้นปิกไปวัดก่อนบุตรเปิ้นจะมาแถม ก็ได้รับความเมตตาหลายฝ่ายด้วยกันที่เปิ้นได้มาเป็นการทำบุญแล้วก็เอาของตังวัดตังวาเพราะว่าที่นี่นะญาติโยมที่นี่นั้นบันใจวัดเด้อในการทำบุญในครั้งนี้กึศล่ำตามสร้างในครั้งนี้นะก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์นะกับครูบาอาจารย์หลายตนโดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีลสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะแล้วก็ตังรองท่านรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็มีท่านพระครูหลายตนหลายองค์พระครูปริยัติชัยวัฒน์พระครูปริยัติอาจารย์มหาเสาแก้วแล้วก็หลายตนหลายองค์แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครูบวรท่านพระครูบวรธรรมพิรามอันนี้นี่เจ้าคณะตำบลแล้วก็เปิ้นเป็นนั้นเจ้าของเครื่องเสียงโดยเจ้าของเครื่องเสียงโดยเนาะแล้วบัดเจ้าแต่นั้นในสดาญาโยมนะท่านพระครูอาดุลธรรมโมภาสเนาะอันนี้ก็เปิ้นก็มีส่วนร่วมในการได้นะมากมายอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเนี่ยแล้วก็พระครูปริยัติรัตนโชติเนี่ยตะกี้ลืมไปนะครับอันนี้ที่ลืมมาได้วัดแม่ห้องไคร้อันนี้ดึงมาทุกครั้งก็ปะทุกครั้งขนาดว่าเปิ้นอาพาธนะเปิ้นก็ยังมาอยู่นะเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงเนอะอันนี้เปิ้นก็ถึงบัลละบ่ลืมมาเป็นเก้าเป็นกันแล้วก็ตะกี้นำปัจจัยมาตานแถมจัดนักเด้อหลวงปู่ได้ฮื้อปอนไปแล้ว หลวงปู่ได้ฮื้อปอนไปตานหายาติกาวงศายมป้อเปิ้นเนี่ยป้ออุ้ยหมอนนวลติปปะละอีกอ่ะอายุ97สดาญาติโยมทั้งหลายทำบุญขนาดพ่อย่ำได้ประชุมเพลิงพระราชทานด้วยนะเปิ้นนิมนต์พระเจ้ามานี่เป็นร้อยมาเป็นชุดนะนี่เปิ้นเป็นเกียรติให้ป้อเปิ้นแต่ทำให้ป้อเปิ้นอย่างสมเกียรติแต่นะพระอุ้ยหม่อนเปิ้นมีลูกตุแล้วก็เปิ้นเข้าถึงประชาชนแบบว่าจะเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกกรรมอย่างการเนี่ยเปิ้นเข้าถึงเวลามีการมีงานวันนั้นตุลุงก็จะไปหอมเปิ้นนะตั้งใจจะไปหอมเปิ้นนายโยมนะเอาผ้าเอาไตปัจจัยไปหอมกำลังจะว้ายไปนั่งที่ปืนเก้าไม้สีสุกมันเย็นดีเนาะตุลุงนิมนต์ไปมาผมตานหมดแล้วบุตรเปิ้นใจดีแท้ไปมาผมตานหมดแล้วอันนี้ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์หลวงอาจารย์เปิ้นมีใจกว้างแล้วก็ทำมันบุญศพป้อเปิ้นเนสมเกียรติแต่นะด้วยความนับถือนะครับเนอะญาติโยมทั้งหลายใกล้เวลาแล้วเนอะพาจะโทรมาแถมก็โทรมาลองโทรมาดู0899556506ตอนเมื่อแรงนี่สายมันปอกกึนได้ สายมันปอกกึนก็ถ้าจะโทรมาก็ได้อยู่
ตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมพร้อมนะโอ้เปิ้นเอาผ้าเต็นท์มาตานเอาอย่ามาตานแถมตัวท่านครูบา40,000ไปนี่ตู้พี่ตู้น้องไอ้เจไปเอากองทัพ กองทัพงูเห่า ช่วยกันเนอะอยู่ทางลุ่มบนายอย่างมาหมูเนอะแต่เป็นน้ำเป็นแพ็กจ้าเข้าสารจ้า ช่วยกันเนอะเย็กการคนเดียวอิทหิมตายเย็กการลายก็เหมือนเปิ้นเล่น อันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเฮาได้ร่วมบุญกุศลในการญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วตะกี้ที่เก่านามมาตั้งแต่ตอนบ่ายมาถึงตอนเย็นนะต้องขอบคุณอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในครั้งนี้โดยก็ขออัญเชิญยังเทพปัทไทยมเหสิกขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจือจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตามาโมทนาใหม่อัปส่วนบุญกุศลนะที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบเท้ามัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาตั้นไทยจุนได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตหลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้เนาะตกน้ำอย่าได้ไหลไฟลามอย่าได้ไหม้เนอะมาดแม้นว่าเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ตามก็ขอเฮานะเกิดมานะพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาเนาะได้อยู่กินอยู่ทานไปใจเหลือเวลาทำ40 กว่านาทีนิมนต์พระอาจารย์สมชาตินะครับเนอะอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเดี๋ยวมาเปลี่ยนผมกรรมน้ำลายจางนะ มาอู้มาจ่าช่วยกันเนาะเพราะว่าตอนนี้องค์คาลงเชียงใหม่นะ104.50เปิ้นฮับสัญญาณทั้งภาพทั้งเสียงต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจวัดฝ่ายหินมาณโอกาสที่นี้ตัวเอาแล้วตอนนั้นเปิ้นแบกยามาเป็นพลุงพลัง เป็นเต็นท์จ้ะเนาะเป็นเต็นท์กรรมแต่การเนี่ยเพื่อจะมาตั้งเต็นท์แถมเอาทยอยกันมาเนยโยมเนยวันพุกนะเนาะโตแข็งแรงเนอะอันนี้นะโตเสาเต็นท์ถึงหมดแบกมาคนเดียว ใจเกินร้อยโอ้ตะกี้นี่บันนึกบอกฝันว่าจะหันโชเฟอร์สารถีคนขับรถของอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นะเพิ่นมาตานเตี้ยวขึ้นดอยเนี่ยเอา84แล้ววะดูเพิ่นมีความแข็งแรงมาตานเป็นไทยโดยวะนะเอาครูบา40,000ก็แบกเต็นท์ช่วยกันมาแล้วแข็งแรงเนอะแข็งแรงแข่งขันช่วยกันเนาะเด็กการคนเดียวอิทหิมตายนะเนาะ เด็กการลายก็เหมือนเปิ้นเล่นช่วยกันสาธุอนุโมทนาใหม่กับสายทานน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในค่ำคืนนี้ก็จะบัดนี้ลืมเนอะญาติโยมทั้งหลายค่ำคืนนี้ก็มาฟังการสนทนาธรรมนะการสนทนาธรรมแล้วก็ก่อนนั้นก่อนเขาจะสวดมนต์ก่อนสวดธรรมจักรตัวเนี่ยสวดธรรมจักรปวัตนสูตรธรรมจักรนี่เป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้านะหลังจากที่เพิ่นเทศน้ำเทศธรรมแล้วเพิ่นก็มาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะเทศธรรมกันแรกเนี่ยมีคนฟัง5 คนฟังแล้วก็มีคนห้วยคนเดียว นี่เป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าเนอะบุตรเพื่อจะสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็มาฟังกันในโอกาสนี้ตุลุงก่อนน้ำลายจางโอ้ขอบคุณเนอะในเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาตุลุงศิษย์นี่หรอกนี่ได้รับข้อมูลจากอาจารย์ท่านครูบา40,000เนาะเปิ้นครูบาศิษย์หรือว่าตุลุงดอยเฮาตานเต็นท์หลังใหญ่แถม1 หลังเนอะ
เต็นท์นี่กล้าเป็นหมื่นๆนะญาติโยมเต็นท์หลังใหญ่เลยกลางเลยว่ะครูบา40,000ว่ากลางเลย กลางเลยโอ้นี่เต็นท์หลังใหญ่เนี่ยของใหม่แกะกล่องเลยนี่ ต่อไปขอไวสานิมนต์จะเวลาที่เหลือนี้ก็มอบหมายถวายเวลาให้กับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินะครับเนาะได้ได้เอ่ยพบปะกับพี่น้องสถาต่างบ้านต่างจองทั้งภาพทั้งเสียงเนาะตุลุงจิ๊บน้ำสกรรมก่อนเจริญพรไวสาครับผมถวายความเคารพเด้อตุลุงยองเนาะตุลุงยองติครบ เจริญสุขเจริญธรรมกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดตามรายการเป็นปกิณกะธรรมอยู่กันตอนแรงนี่อาจารย์รายการธรรมะยำค่ำยำแรงเนาะซึ่งวันนี้ได้มาถ่ายทอดสดออกรายการออกอากาศตีดอยหม่อนพระ42เมืองเนอะหรือว่าดอยนางแก้วเดิมตีทุกคนหู้จักตอนนี้ก็หู้จักในชื่อใหม่หม่อนพระ42เมืองคือมันเป็นมงคลวันหน้าก็จะเป็นหม่อนพระธาตุ42เมืองเพิ่มเข้ามาแหมเนื่องจากว่าตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระมหาเถระพระเถรานุเถระตึงเจียงใหม่ตึงเจียงไฮ้แม่ขาจารย์เวียงปะเป่าเอาจิตเอาใจเป็นหนึ่งเดียวกันโดยความการสนับสนุนจากศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะพี่น้องสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีปออีแม่หมู่เฮาในคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาที่เฮาทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อันเป็นบุญเป็นกุศลกันมาโดยตลอดช่วงที่ผ่านมาเนาะก็ครูบาอาจารย์ก็ป้าเนี่ยปาสังทำปาสร้างปาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนวัตถุในพระพุทธศาสนาหลายตีหลายแห่งปากันไปช่วยครูบาอาจารย์พระเถระพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามวัดวาอารามต่างๆซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากอีปออีแม่มาโดยตลอดคราวครั้งนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้หันถึงสิ่งสำคัญที่ครูบาอาจารย์บุรพาจารย์ตั้งแต่อดีตเปิ่นเนี่ยเปิ่นสร้างไว้ก็คือที่พระหม่อนพระ42เมืองที่ดอยนางแก้วที่นี่ซึ่งครูบาอาจารย์ที่ตุลุงได้แนะนำได้กล่าวไปเนาะตั้งแต่ต้นรายการมาแล้วถึงครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์ท่านเจ้าคุณหลวงป่อเจ้าคณะอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สมัยก่อนเป็นเจ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอที่อำเภอดอยสะเก็ดเนาะพร้อมกับที่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่เวียงปะเป้าอยู่ที่แม่ขจารเท่านี้เปิ่นก็ได้ปากันเนี่ยกันสร้างสิ่งที่ดีนี่ไว้คนเฮาถ้าเขาจะปล่อยศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนไปหลุ่มหลงเกี่ยวกับผีเนาะผีปีศาจอะไรอย่างต่างๆไปเคารพนับถือสิ่งที่มีจริงหรือบ่มีจริงบ่ฮู้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือบางครั้งบางทีมันเป็นความลุ่มหลงไปครูบาอาจารย์เปิ่นก็เลยดึงสติให้เฮากลับมาว่าเจ้าพุทธของเฮาจริงๆแล้วเฮาควรจะนับถืออันหยังคือนักที่สุดเอาอย่างเป็นสารณะเนาะก็เลยได้มาสร้างพระเจ้าองค์ใหญ่องค์งามมีสง่าอยู่ที่พระ42เมืองม่อนพระ42เมืองซึ่งคณะนี้ก็เป็นพระประธานอยู่ในศาลาได้ยกได้ใหญ่มาก็เป็นตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สร้างศาลาเนาะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายศาลาก็เป็นศาลาหลังใหญ่หลังงามได้ใจงบประมาณไปก็หลายสตังค์อยู่เหมือนกันซึ่งงบประมาณทั้งหมดนั้นก็มาจากติศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลายได้ช่วยกันรวมบุญรวมกุศลกันมาตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยในการที่จะมาทำต่อเพื่อให้มันสำเร็จสมบูรณ์ตอนนี้ก็ใช้งานได้ละแต่ถามว่าสมบูรณ์ก็ยังบ่สมบูรณ์ยังที่จะต้องตกแต่งแหมอีกส่วนหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ยังมีศรัทธาพี่น้องเฒ่าแก่ตั้งหลายได้หายได้หอมมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันซึ่งพอศาลาเสร็จเรียบร้อยที่จะสร้างจะทำต่อไปก็คือเจดีย์หรือวัดพระธาตุเจดีย์42เมืองเนาะเป็นเจดีย์ที่ได้จำลองมาจาก
พระธาตุดอยสุเทพกับพระธาตุดอยตุงซึ่งเป็นพระธาตุกูบ้านกูเมืองของเมืองเชียงใหม่แล้วก็เมืองเชียงไฮ้ซึ่งตอนนี้เนาะได้วางศิลาฤกษ์ไปละเมื่อวันที่9ที่ผ่านมาก็กำลังได้ทำฐานทำอะไรอย่างต่างๆเพื่อจะได้ก่อได้ทำกันต่อไปซึ่งคณะนี้ก็ยังขาดปัจจัยอยู่หลายส่วนด้วยกันที่เขาจะมารวมกันยะกันสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่นี่อาตมาภาพได้ติดตามทางครูบาอาจารย์ที่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ทราบข่าวว่าครูบาอาจารย์จะมาบูรณะจะมาสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ที่ดอยนางแก้วพระธาตุสีสองเมืองหม่อนพระสีสองเมืองที่นี่เหมือนกับที่ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายได้ติดตามมาเนาะได้อนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ที่ได้เสียสละเวลาได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังปัญญาในการที่จะนำสร้างที่พระธาตุสีสองเมืองที่นี่บ่ใจความมณะพยายามสะเล็กสะหน่อยพี่น้องทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายเพราะสิ่งที่จะสร้างนี้เป็นสิ่งที่จะเป็นถาวรวัตถุเป็นศาสนวัตถุที่สักการะบูชาไปแห่เมื่อนานชั่วลูกชั่วหลานของเฮาฉะนั้นการจะสร้างอะไรอย่างก็แล้วแต่ต้องมีการวางแผนมีการอูจากันกว่าจะมีการตกลงกว่าจะมีความสมัครสมานสามัคคีกันประชุมหารือปรึกษากันบ่ฮู้กี่รอบเนาะซึ่งก่อนนับว่าเป็นบุญญาปารมีที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้สั่งสมมาจึงทำให้การทำงานทุกขั้นทุกตอนเป็นไปโดยความเรียบร้อยเป็นไปด้วยดีตลอดมาตั้งแต่ติมาลื้อศาลาตั้งแต่มาสร้างศาลาหลังใหม่นี่ก็บ่มีปัญหาอะไรอย่างสักอย่างทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตั้งราชการที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือตั้งอุทยานแห่งชาติขุนแจเปิ้นก็มาอำนวยการมาดูแลมาพอกอยตลอดถึงท่านในอำเภอถึง2อำเภอเวียงปะเป้าอำเภอแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดเนาะเปิ้นก็มาช่วยพอช่วยกอยตลอดเวลาอันนี้ก็นับว่าเป็นเพราะบุญญาปารมีของครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็หลายรูปหลายองค์เนาะในกลุ่มในคณะเครือข่ายที่ช่วยเหลือกันในครั้งนี้แต่ละรูปละองค์ก็มีความสมัครสมานสามัคคีที่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายได้หันแล้วก็มีความสุขอกสุขใจการทำบุญสุนทรทานการกินกันตานพี่น้องทั้งหลายเปิ้นบอกว่าถ้าเฮาทำบุญกับเนื้อนาบุญผู้ที่นำบุญนำกุศลของเฮาได้สร้างสิ่งที่ดีเฮาได้ร่วมบุญกับเปิ้นก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันใหญ่หลวงในครั้งนี้อาตมาเชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายที่ฟังอยู่ในรายการที่อาตมากำลังอูจาอยู่นี่ก็คงมีความรู้สึกเหมือนกันกับที่อาตมามีความรู้สึกอยู่ก็คือได้ปลื้มอกปลื้มใจได้มีความสุขอกสุขใจที่จะได้ช่วยครูบาอาจารย์จะได้ช่วยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมารวมบุญรวมกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลเป็นศาสนวัตถุที่มีค่าต่อจิตต่อใจของชาวพุทธโดยเฉพาะพี่น้องที่ผ่านต่างไปมาเนาะระหว่างเชียงใหม่มาเชียงรายระหว่างเชียงรายไปเชียงใหม่จะได้แวะได้สักการะบูชาพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองที่นี่ได้เป็นบุญเป็นกุศลที่จะต่อยอดไปสู่ภพภูมิตั้งหน้าที่เราจะได้ไปสู่สุคติในที่เราปรารถนาอายังพี่น้องทั้งหลายถ้าเราได้สร้างสิ่งที่ดีมันเป็นบุญเป็นกุศลความปรารถนาตั้งหน้าของเราก็จะเกิดผลตามที่เราปรารถนาก็ได้ทราบว่าศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ทั้งหลายจากหลายตีหลายแห่งวันพรุ่งนี้ก็จะมาร่วมบุญกันวันพุธก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะที่เราจะได้ระดมทุนกันช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นประเพณีที่มันมีอยู่แล้วที่เราทำกันอยู่แล้วเราย้ายมาทำที่พระธาตุสีสองเมืองหม่อนพระสีสองเมืองที่นี่
ก็จะเกิดบุญเกิดกุศลกับเทวาอารักษ์อย่างต่างๆที่เปิ้นปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนติดเตียวไปเตียวมาเดินต่างอยู่เปิ้นก็จะได้เดินต่างโดยปลอดภัยเขาก็แผ่บุญแผ่กุศลกันตลอดถึงสัมภเวสีต่างๆที่เปิ้นใจเส้นทางสายนี้แล้วก็มาเสียชีวิตไปที่เขาได้ฟังข่าวในอดีตที่ผ่านมาก็มีคนได้ล่มตายไปแถวบริเวณไกลๆแถวนี้ก็ดีตลอดเส้นทางสายนี้ก็มีนักมีหลายอีปอยอีแม่ตั้งหลายวันพรุ่งนี้หลายคนก็คงจะมาร่วมบุญร่วมกุศลจะตามไปหาญาติพี่น้องที่เป็นล่วงลับไปที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะมาตามไปหาคนที่เป็นใจเส้นทางนี้ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปก็จะเกิดบุญเกิดกุศลเช่นเดียวกันเนาะวันพรุ่งนี้ไผอยู่ไกลเนอะไปเฮือใดน้อยนาพี่น้องจากต่างเมืองไก่นะทราบข่าวว่าพี่น้องจากต่างเมืองฝางก็จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายกันลดอยู่เหมือนกันพี่น้องตั้งเวียงปะเป่าแม่ขาจานเฮาก็คงจะเตรียมตัวกันมานักมาหลายอยู่เนาะวันพรุ่งก็เป็นช่วงวันนี้วันเสาร์วันพุธเป็นวันอาทิตย์โดยเป็นวันหยุดพี่น้องที่ทำงานราชการอีปออีแม่ตั้งหลายก็จะมีลูกเต้าเหล่าหลานมาส่งในช่วงของตอนเจ้าจะได้บำเพ็ญบุญเป็นทักษิณานุปทานให้กับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีคุณุปการเนาะในการที่นำสร้างพัฒนาม่อนพระศรีสองเมืองตีนี้มาตั้งแต่อดีตเดิมเขาก็จะได้ทำบุญอุทิศไปฮือเปิ้นตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นได้ร่วมบุญร่วมกุศลในสมัยนั้นเนาะก็จะทำบุญอุทิศไปฮือเปิ้นโดยตลอดถึงที่อาตมาได้กล่าวไปก็คือคนที่เปิ้นเดินทางในเส้นทางสายนี้แล้วได้เสียชีวิตไปนั่นเขาก็จะได้ทำบุญไปหาเปิ้นโดยตอนเจ้านะคะว่าพี่น้องทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายก็จะมีรายการตั้งสถานีวิทยุเป็นปกติช่วงเจ้าตั้งแต่ตี 3 ถึงตี 5นั่นก็จะมีเรื่องของธรรมะในยามเจ้าเนาะสเปเหระปกิณกะไกแจงซึ่งคงจะดูแลรายการโดยท่านตุลุงยองติปีน้องหูจักเนาะเจ้าของรายการตัวจริงเสียงจริงคนที่มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาเนาะเป็นคนที่ตื่นเจ้าแล้วมีความสุขเนาะตื่นบ่เจ้ามาก็เปิ่นอูจากับศรัทธาญาติโยมเหมือนกับคนที่บัดต้องรับต้องนอนก็ได้นะตุลุงเปิ่นมีอารมณ์ดีอยู่ตลอดอาตมาก็เลยติดว่าเดี๋ยวนี้ตื่นเจ้ามาถ้าตื่นเจ้ามาเวลานั้นก็จะมาฟังรายการที่ตุลุงเปิ่นได้อูได้จ๋าทุกเจ้าเนาะหลังจาก5 โมงไปแล้วเนาะช่วงนั้นก็จะเป็นธรรมวัดเจ้าเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรสวดมัตติกาอภิธรรม7 กัมปีทอดผ้าไตรปังสกุลถวายอุทิศแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหรือว่าเจ้าคุณมหาทรัพย์ที่เฮาทั้งหลายได้หู้จักมักคุณเป็นอย่างดีอันนี้คือรายการในช่วงเจ้าตั้งแต่ตี 3 ถึง7 โมงเมื่อเจ้าเนาะแล้วก็หลังจาก7 โมงเมื่อเจ้าภัตตาหารเจ้าเรียบจังหันเจ้าเรียบร้อยแล้ว8 โมงถึง 10 โมงก็จะเป็นงานตานธรรมหาบรรพบุรุษเดือน 12นะตานเปตพีติญาติโยมตั้งหลายก็จะทยอยกันมาถวายทายธรรมพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาเวลาเนาะเวลาที่สำคัญก็คือเวลา 09.39 นาฬิกานั่นจะเป็นเวลาสำคัญที่จะมีพิธีในการยกเสาเอกปฐมฤกษ์เทปูนฐานรากของเจดีย์ตัวซึ่งช่วงนั้นก็ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนาะก็จะคงจะทยอยกันมาหมุนเวียนกันเพราะงานในครั้งนี้บ่มีวัตถุประสงค์ที่จะให้มาประชุมนุมกันรวมกันอยู่นักช่วงนี้ก็หลายคนก็หู้อยู่เนาะต้องระมัดระวังตัวในเรื่องของการระบาดในเรื่องของการป้องกันตัวเองป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19
มาตรการอย่างต่างๆก็คงจะเข้มข้นในวันพรุ่งนี้ก็ทยอยกันมากันไปจากการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่กันเมื่อวันที่9ที่ผ่านมาเนาะก็จะมีการเวียนกันเนาะเวียนกันคนที่เปิ่นมาแล้วเปิ่นก็ทำบุญทำกุศลแล้วเปิ่นก็กลับไปตานเต็นท์หนึ่งหลังเขาประจำวันนี้เลยด้วยตานเต็นท์ใหญ่หรือหนึ่งหลังเต้นใหญ่เนาะโอ้เปิ่นเอาเต้นมาตานแหมหนึ่งหลังดูตานไว้นี่เลยเนาะนายสายยันนางเพ็ญศรีบุญท้าเหมือนกันบุญท้าตานไปหาพอยืนสีจันเนอะอันนี้เปิ่นตานเต้นเนาะเอาตานเต้นหลังใหญ่6x8เนาะเขาอนุโมทนาบุญเนอะบุญกุศลที่ได้สร้างได้สร้างไว้ที่นี่กุฏิเวลาจะมีกิจกรรมอันอย่างต่างๆก็ไปขนเอาเต้นโต๊ะเก้าอี้อย่างจากที่อื่นมาต่อไปตั้งหน้าเนาะก็ก่อยสะสมไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมที่หันคุณค่าของการพัฒนาที่นี่เปิ้นก็จะได้นำเต้นนำโต๊ะนำเก้าอี้อย่างมาบริจาคเริ่มต้นละตอนนี้คุณสายันนางเพ็ญศรีบุญทาพร้อมกับครอบครัวเปิ้นเอาเต้นหลังใหญ่มา1หลังตานไปหาปอยืนสีจันทร์ซึ่งเป็นปิตาของเปิ้นที่ได้มรณาจุติตายไปสู่ปรโลกไปนานแล้วเนาะก็ได้จะได้เป็นปราสาทวิมานเป็นบ้านเป็นจองอยู่ในสวรรค์ในวิมานตานไปให้กับอีปออนุโมทนาบุญเนอะกับโยมสายันอีปีเพ็ญศรีบุญทาวันนี้เสียงตีญาติโยมทั้งหลายได้ฟังตะกี้ต่อจากตุลุงยองหลายคนก็อาจจะอันเป็นเสียงไผ่เนาะอาตมาสุมาเตะเข้าเลยกันมาบ่เคยได้แนะนำตัวอาตมาพระสมชาติพระมหาสมชาติชาตปัญโยซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องสุดท้องของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาที่เข้ามาช่วยครูบาอาจารย์ในการประชาสัมพันธ์ได้มาร่วมกิจกรรมที่ดอยนางแก้วหลายรอบแล้ววันก่อนวันที่9วันที่8ที่9ว่าจะมานอนตัวที่นี่ก็มีภารกิจเร่งด่วนที่บัสามารถจะมาได้ครั้งนี้ได้เตรียมตัวยาวหน่อยก็ได้บอกคนใกล้ชิดติดเคียงตลอดถึงปฏิเสธงานกิจนิมนต์ไปหลายงานอยู่เหมือนกันเลือกที่จะมาช่วยครูบาอาจารย์ถ้าเฮาบ่มานอนคืนนี้วันพุ่งบ่เจ้ากิจกรรมที่มีในตอนเจ้าก็บ่ได้ช่วยกันก็เลยแบกเต้นมาเนอะญาติโยมทั้งหลายจวนคนขับรถเปิ่นมาโดยคนขับรถของอาตมามีประสบการณ์ที่เฉียดตายที่ดอยนางแก้วนี่เหมือนกันคุณหมอชัยวิทย์สื่อจริงได้เดินทางผ่านเส้นทางนี้แต่บัจจัยบริเวณนี้เลยดอยสะเก็ดมาสักหน่อยเนี่ยเนาะก่อนเลยดอยสะเก็ดมาประมาณสัก10 กิโลอีกเป็นวันนะรถตอนสมัยนั้นมันก็ยังต่างยังบัจจัย4 เลนแบบสมัยนี้ต่างมันก็ถือว่าสมัยก่อนเนาะต่างมันก็ลำบากอยู่ก็เอารถแห่โก้งไปสถานทั้งหลายเอาแห่โก้งไปลงไปในเหวบ่มีไผหันเลยจุดที่เป็นแหกก้งลงไปนี่บ่มีไผหันแล้วก็บ่มีคนติดตามอย่างมาลงไปอยู่ในเหวรถลงไปอยู่เปิ้นสลบไปเป็นเวลาเกือบ2 คืนกะฮะพอหู้ซึกตัวขึ้นมาลูกพอตัวเก่าพอแข่งขากะฮักลองดินพอก็หู้ซึกว่ากระดูกซี่โครงก็จะฮักว่าจากนั้นก็นอนต่อไปแหมจนร่างกายมันสมานเนาะหรือว่ากระดูกอย่างมันต่อกันแล้วก็ถึงจะการขึ้นมาว่าจะก็เอาชีวิตหลอดมาได้ในครั้งนั้นเนาะหลอดตายมาหลังจากนั้นมาคุณหมอปีหมอทราบเปิ้นก็ได้ปฏิบัติธรรมอย่างต่างๆเพื่อจะได้หันคุณค่าเพราะได้หันคุณค่าของชีวิตที่มันเกือบจะเอาชีวิตมาทิ้งที่เส้นทางสายนี้อาตมาก่อนนึกถึงเรื่องที่เปิ้นเล่าก็เลยจวนกันมาว่าปีหมอไปดอยนางแก้วด้วยกันไปดอยบนดอยด้วยกันที่พระม่อนพระศรี2 เมืองจะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอย่างต่างๆให้กับเทวบุตรเทวดาที่เป็นจ่วยให้คุณหมอได้หลอดมาเนาะวันนี้ก็ตุลุง
ได้ข่าวว่าตุลุงยองจะนอนตั้งกลางนี่นะท่านอาจารย์40,000ครูบา40,000ก็จะนอนตั้งข้าง วันนี้มีเปื่อนละวันนั้น2 คนกับท่านพระครูอภิวัตรก็ลูกกันนอนตั้งกลางแล้วมี2 คนเนาะเลยบ่ได้นอนวันนี้ก็ถ้าจะสมใจอาตมาก็วันนี้พอดีบ่มีฝนพอท่าแล้วถ้าจะบ่มี ก็เลยเอาเต้นไปกลางอยู่ในป่าพุ่นในป่าก็ตอนนี้ก็กางเต้นเรียบร้อยละนะอยู่ในป่านอนในป่ากับคุณหมอก็มาบรรยากาศป่าอย่างเองได้ปฏิบัติธรรมได้สั่งนั่งสมาธิตอนกลางคืนมันสงบเงียบก็จะได้มีความสุขแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเทวบุตรเทวดาที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่ที่นี่เนาะญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็จะมีการสวดมนต์หลังจากนี้เวลา6 โมงเนาะอาจารย์เนาะ6 โมงก็จะสวดมนต์กันที่นี่เนาะไทยทอดด้วยก็ศรัทธาทั้งวันจะนิมนต์ตุลุงเนอะตุลุงมาต่อเนอะตุลุงนะครับตุลุงนิมนต์มาต่อเลยรายการของตุลุงละจะได้อูกับญาติโยมลาศรัทธาญาติโยมตะกี้เป็นว่าคอแห้งเนี่ยเมาเลยกะโอ้เมาบ่เสียงตังเนาะ ตุลุงเพิ่นบอกเมาไปเลยนะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆนี่บอกว่าตังเวียงป่าเป้านี่อันเปิ้นตอนนี้ออกอากาศมาที่เวียงป่าเป้าก็ที่แน่ๆก็คือที่คืนของวัดไฟหินเนาะเปิ้นออนไลน์ไปออกดึง Facebook ตัวแล้วก็ไปสถานีวิทยุตังเชียงใหม่ตัวพี่น้องตังเชียงใหม่เนอะเตรียมตัวเรียบร้อยละนอนนัดหมายกันเรียบร้อยวันพรุ่งก็จะเดินทางมาอนุโมทนาบุญเนอะกับอีแม่ตั้งหลายโยมพ่อโยมแม่ตั้งหลายตีเวลามีการมีงานโดยเฉพาะในช่วงนี้บัจจัยง่ายๆนะการที่เขาจะมาทำบุญทำกุศลกันในช่วงนี้ต้องเสี่ยงสปะสเปดเนาะเสี่ยงถือว่ายังเป็นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการจะเดินทางก็จะต้องมีการเตรียมตัวกันอย่างนักอย่างหนาตอนนี้พอดีว่าอาตมาจะต้องไปเตรียมตัวเพื่อจะเดี๋ยวจะมาสวดมนต์พอดีตั้งครูบาเปิ้นได้พักผ่อนละครูบา40,000เนาะเปิ้นจะมีเรื่องอะไรอย่างต่างๆมาแจ้งมามาจากับศรัทธาเพื่อจะเตรียมความพร้อมกันในวันพรุ่งนี้เนาะก็จะถือโอกาสกันตรงเนี้ยตั้งครูบาเปิ้นจะได้มามาจามาอนุโมทนาบุญกับสิ่งต่างๆที่โดยเฉพาะวันนี้มีคนมาร่วมบุญหลายหมู่หลายคณะด้วยกันอาตมาที่หลังบัดตันหู้ตันทราบจะนั่นจะตั้งครูบา40,000ในฐานะที่เปิ้นดูแลพอกอยอำนวยการตั้งแต่เจ้ามาเนาะได้บอกบุญอนุโมทนาบุญให้กับศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเพื่ออนุโมทนาต่อไปเด้อเจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายครูบาต่อก่อนน้อมไวสาปารมีธรรมประเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินประเดชพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์ประเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพัฒนวิกรมครูบาอาจารย์พระสงฆ์จุต้นจุองค์ตีเคารพอย่างสูงเจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายตนตัวอาตมาภาพครูบา40,000พระอธิการจำนันสุติโลเจ้าอาวาสวัดสันกูทองตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่ได้ร่วมกันเจริญรอยตามเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสุนทรปริยติวิกรมหรือว่าอาจารย์ทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านประเทศวิสุทธิคุณกุศลกันดาวโรอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดซึ่งพระเดชพระคุณ2 รูป 2 ตนท่านก็ได้มาก่อร่างสร้างแปลงได้มาเป็นคนที่ได้ดำเนินการในการก่อสร้างพระศรีสองเมืองตั้งแต่ปี 2520 ซึ่งตนนั้นตนตัวอาตมาภาพก็ยังเป็นนักเรียนอยู่
ส่วนตนอื่นๆเพิ่นก็ยังเป็นสามเณรอยู่จนมาถึงณปัจจุบันนี้เฮาก็ได้หันประจักษ์ต่อสายตาหลายอย่างหลายชิ้นหลายอันที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมหอมบุญหอมกุศลกันมาตั้งแต่เก้าจนถึงณปัจจุบันนี้ณที่อาตมาได้นั่งอูจากับครูบาอาจารย์หลายตนที่ได้ออกเสียงเรียงนามไปแล้วนั้นก็คือศาลาพระศรีสองเมืองซึ่งประดิษฐานตั้งอยู่บนม่อนพระศรีสองเมืองโดยนางแก้วซึ่งเฮาท่านทั้งหลายในส่วนของการจัดงานหรือว่าจัดสถานที่ตรงนี้นั้นเป็นการจัดสถานที่ในเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นสถานที่ที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นสามารถขึ้นมากราบไหว้สักการะบูชาพักผ่อนสถานที่นี้เป็นสถานที่ต้อนรับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายยามที่เฮาได้ไกลไปไกลมาบอกว่าพี่น้องศรัทธาญาติโยมจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายเชียงแสนจะไปแม่สายก็ดีจะไปพะเยาก็จะผ่านเส้นนี้ได้ก็สามารถขึ้นมาพักเลิศหรือว่าแวะพักผ่อนหย่อนใจมากราบไหว้สักการะบูชาสารูปปิมปาเจ้าพระศรีสองเมืองซึ่งในอดีตที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูปก็ได้ไปอาราธนาที่วัดแสนฝางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหลวงพ่อวัดแสนฝางเพิ่นก็มีเมตตาได้มอบถวายมาประจำที่ม่อนสีสองเมืองคำว่าม่อนสีสองเมืองท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจกันแล้วระหว่างเมืองเชียงรายกับเมืองเชียงใหม่เบียงป่าเป้าและดอยสะเก็ดเป็นเขตร้อยต่อซึ่งสองอำเภอนั้นเป็นบ้านปี่เมืองน้องอดีตการที่ผ่านมาผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองก็คือพญาเมงลายพญามังลายก็เป็นนอเนื้อเชื้อไข่กันฉะนั้นในวันนี้โดยการนำของท่านพระครูอภิวัตรพรหมนิกรมหรือที่เขารู้จักกันในนามท่านพระอาจารย์บรรยงท่านก็จะได้นำศรัทธานำญาติโยมนำพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายได้มาสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาเพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีงานบุญนั่นคืองานตานธรรมเปตพีในอดีตที่ผ่านมานั้นม่อนพระศรีสองเมืองนั้นได้มีครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ทรงสมณศักดิ์ครูบาอาจารย์ที่ได้มาช่วยกันก็สร้างหางแปลงแต่ยังบัดแล้วดียังบัดแล้วดีก็ยังบ่เป็นชิ้นเป็นอันที่เนื่องด้วยเหตุประการบางอย่างที่เราจะต้องให้ทำให้ถูกต้องบัดนี้เวลานี้ก็สถานที่นี้ก็สมควรที่จะเจริญรอยตามก็สร้างหางแปลงให้สำเร็จเสร็จสิ้นฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็จวนเจิญศรัทธาญาติโยมสาธุชนบอกว่าอยู่ตั้งเชียงใหม่เชียงรายเวียงป่าเป้าตั้งใดก็ตามที่ได้ยินเสียงคลื่นวิทยุ 94.50 เมกะจารโมเดิร์นเรดิโอก็ดีสถานีวิทยุวัดหัวฝ่ายมชก็ดีเชิญชวนทั้งหลายมาตานทำเนอะตานหาพี่ตายเก่าเน่าเมินตานหาพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษหรือว่าญาติพี่น้องท่านที่เคยได้สัญจรผ่านตรงนี้ไปในอดีตก็ตานกันเข้ากันนั้นตันธรรมจะมีพระสงฆ์ได้ฉลองศรัทธาญาติโยมจะได้เตะธรรมญาติโยมมาก็จะเอาสำรับจัดแต่งสำรับมาก็จะเป็นการดีอยู่เพราะว่าเขาได้ทำด้วยมือด้วยใจเขาหรือบัสะดวกจะมาบูชาที่นี่ทำก็มีฮือบูชาเรียบร้อยท่านจะตันทำเปตปีจะตันทำมหาวิบากจะทำมหามูลิปานสูตรมาลัยปลดโลกทำกรรมยังมีมดศรัทธาญาติโยมและส่วนตอนเจ้านั่นก็จะมีท่านตุปิโอเนาะอยู่วัดต่อเมืองลังคือเป็นลูกหลานอำเภอเวียงเป้าเนี่ยจะได้มาเตะทำเปตพีซึ่งตุปิโอนี่เพิ่นก็ได้เตะมหาทีมาก่อนเนาะจากนั้นก็วันพรุ่งนี้จวนเจิญในส่วนของค่ำคืนนี้ก็จะมี พิธีการในการที่จะได้สวดมนต์เจริญจิตตภาวนาสวดธรรมจักรปวัตสูตร
ซึ่งเป็นพระธรรมองค์กันแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ทรงได้แสดงโปรดเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ญาติโยมที่รับฟังเสียงทางวิทยุจะนั่งสวดมนต์ตัวไปก็ได้นะเวลาเจริญจิตตภาวนาครูบาอาจารย์ก็จะบอกนั่งภาวนาไปตัวก็ได้ทรงจิตน้อมใจนะทรงจิตน้อมใจไปฮือยังดวงวิญญาณหลายดวงวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกันทั้งค่ำคืนนี้ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นประมาณ 8-9 รูปนะจะได้เจริญจิตตภาวนาแผ่เมตตาให้กับลูกเทวดาเจ้าตีเจ้าตาลเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนเจ้าแห่งตีปกปักรักษาอย่างม่อนพระศรีสงฆ์เมืองที่นี่ตนตัวอาตมาภาพครูบา40,000และครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดจะได้จำวัดกันที่นี่วันนี้ได้จำวัดกันที่ม่อนพระศรีสงฆ์เมืองนะได้สัตตะกรณียะออกมาเนาะก็แค่คืนเดียวก็จะได้กลับไปทำภารกิจต่อวันพรุ่งนี้ในงานที่เราจะร่วมทำบุญตานทำตานขันเข้าก็ดีก็จะมีครูบาอาจารย์สลองศรัทธารอศรัทธาญาติโยมตรงนี้ส่วนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ขึ้นมาแล้วเบื้องหน้าหันสถานที่ตรงนี้ก็จะร่วมทำบุญอย่างใดก็อุจาแล้วก็บอกทางคณะสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์ได้ส่วนความเป็นมานั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็คงจะรับทราบกันพอสมควรนะเวลานี้ก็บ่ค่อยพอละเหลือ5 นาทีเนาะแต่สักครู่เราก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาสวดมนต์กันแล้วม่อนวัดศรีสองเมืองเกิดขึ้นมาได้จนถึงวันนี้ก็โดยเจตนาลุมของพระเดชพระคุณทั้ง2 รูปที่ได้เอ่ยนามไปแล้วฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบนม่อนวัดศรีสองเมืองนี้บ่ใจของไผ่คนใดคนหนึ่งบ่ใจของศรัทธาวัดอำเภอเบียงขะเป้าบ่ใจศรัทธาอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่บ่ใจแต่เป็นของมหาชนทั่วสารทิศทุกทิศทุกทางที่มานี่ท่านสามารถขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจมากราบไหว้บางครั้งบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจมานั่งสมาธิภาวนาตรงนี้ได้เพราะด้วยพุทธคุณเมตตาของพระศรีสองเมืองพระพุทธรูปองค์นี้จะได้ผ่อนคลายความทุกข์ในใจของเราบนสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่สัปยะมีห้องน้ำห้องท่าแยกส่วนเป็นชัดเป็นส่วนห้องน้ำคฤหัสถ์ห้องน้ำพระสงฆ์เรียบร้อยมีน้ำใช้โดยการรองน้ำจากน้ำฝนซึ่งพระเดชพระคุณท่านว่าครูปฏิภาณธรรมทินหรือที่เขาจักกันตุลุงดอยเนาะท่านก็ได้ทำในส่วนของล้างน้ำเก็บน้ำแล้วก็กำนันทั้งหลายตำบลก็ได้มาช่วยกันแปลงแทงน้ำจัดแทงน้ำไว้เพื่อวันหน้าวันตาหน้าแล้งจะได้ใจน้ำสอยในการผ่อนนักผ่อนเบาเข้าห้องน้ำกันอันนี้ก็เป็นมหาบุญมหากุศลราชดาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันได้ขนหินขนทรายขนดินกี้เนาะขนปูนมาช่วยกันในวันนี้หรือว่าทุกวันที่ผ่านมานั้นก็เป็นสถานที่ได้ประกอบพิธีกรรมต่างๆฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ขอเรียนเจริญพรเนอะทุกครั้งทุกคราวที่เราได้บอกบุญกันไปก็ได้รับสายทานศรัทธาแรงจิตแรงใจจากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบอกว่าจะเป็นในด้านทรัพย์สินเงินทองและกำลังกายกำลังใจมาช่วยเหลือจุนเจือกันซึ่งทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์ก็พร้อมที่จะได้รับความเมตตาจากศรัทธาญาติโยมในการที่เขาจะได้สืบสารและต่อยอดของพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่ท่านได้มีเจตนาที่ได้ขึ้นลำตำสร้างขึ้นมาและสถานที่นี้เป็นสถานที่เชิงอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์ป่าไม้ตัวเองก็ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านทางจองในช่วงเวลาที่เราจะได้ช่วยกันสืบสารและต่อยอดพุทธศาสนาเขานั้นล่วงเลยมาแล้ว 2,564 ปีแห่ม2,000 กว่าปีพุทธศาสนาเราก็จะบ่มีแล้วพระพุทธรูปพระเจ้าองค์นี้ก็จะอยู่กับเราในช่วงเวลาแห่ม 2,000 กว่าปีฉะนั้นบุญกุศลต่ออันที่จะนำปาเขาทั้งหลายขึ้นไปสู่ยังสวรรค์ชั้นฟ้าและนำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของ
ของเรานั้นอาจจะอยู่กับเราตลอดไปในช่วงนี้ก็คิดว่าคงจะสมควรกับเวลาเดี๋ยวอาตมาจะได้ยกยอดไม้ฮือกับค่ำ2 นาทีจะ6 โมงเนาะฮือกับครูบาอาจารย์คืออาจารย์บรรยงและส่วนของญาติโยมที่อยู่ทางบ้านจะไปฟังโทรอย่างเข้ามาตื่นนึกปนปิดโทรศัพท์อยู่บืดปุ่นกันมีการสนทนาธรรมแห่งรอบหนึ่งในช่วงที่ถ้าเปิดนั่งสมาธิดับปิ้งแสดงว่าเปิดนั่งสมาธิเปิดก็จะกล่าวจะบอกตอนนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดหัวฝ่ายหินออกอากาศออนแอร์ไปทั่วสารทิศก็นับว่าเป็นบุญกุศลเป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งที่ได้แผ่บุญกุศลแผ่ธรรมะไปสถาญาติโยมสาธุชนรับฟังกันอย่างบ้านอย่างจองตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็อยู่บนป่าบนดอยเนาะแต่คลื่นสัญญาณก็ยังดีแล้วก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระครูโจรทานพิทักษ์ท่านเจ้าวาดวัดแม่ของไคตินำลูกศิษย์ลูกหลานได้มาถวายหลอดไฟติดตั้งไฟส่องสว่างตอนนี้ค่ำมืดเข้ามาหน่อยละดิบนนี่แจ้งลึ่งอีนะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของตุลุงดอยตุลุงศิษย์ท่านพระครูปฏิภาณนำทินตะกี้ก็ได้ตานเต้นหลังบะเล่นสถาญาติโยมได้ตานเต้นกับผู้วายชนเอาใจประโยชน์ตอนนี้ช่วยกันกางตึงตู้เช่าตึงขยโยมคนขับรถกางกันเรียบร้อยไว้ตั้งหลังปกติวันหน้ามีงานก็จะได้จัดแจงสิ่งของตรงนั้นก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งในส่วนของงานบุญพรุ่งนี้จะไปลืมช่วยกันมาทันใดที่มาได้ก็เจริญพรทยอยกันมามันบ่ได้จัดได้แจงก็มาตัวเป่าเนาะมาปู่จาเอาสังฆทานที่นี่ได้เขียนปัญจักเนี่ย2ก็มีตั้งใจมาก็มาโดยตัวหรือว่าจะตั้งใจทำสังฆทานสำรับมาก็จะดีพรุ่งนี้พระสงฆ์พระเจ้าก็จะอยู่นี่ก็ท่านใดที่จะเอาเข้าป่าอาหารมาถวายเพลบนดอยนี่มีอย่างเยอะสักอย่างนะ ก็เจริญพรและช่วงตอนเจ้าโยมพ่อโยมแม่บุญธรรมของอาตมาภาพคือพ่อบุญตาลแม่มาลีคำมุงเมืองซึ่งเป็นพ่อแม่บุญธรรมของอาตมาภาพจะได้นำข้าวต้มอาตมาบอกทำข้าวต้มมา1 หม้อมาถวายแด่ครูบาอาจารย์ตอนฉันเจ้าในวันพรุ่งนี้เช้าเนาะก็ต้องนโมทนาสาธุกับโยมพ่อโยมแม่ตัวแล้วก็ชะตาญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกันมาโดยตลอดซึ่งบ่อนพระศรีสงฆ์เมืองนี้ก็ด้วยแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาแรงกำลังพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเขาทุกสารทิศได้มาช่วยกันถ้าบัติดเรื่องของโรคโควิดนี่ชะตาญาติโยมเหยจะข่าวเพือกคือเทวบุตรเทวดาใส่ชุดขาวมาเต็มบนลานนี้อย่างสมัยก่อนที่มีโควิดเนาะก่อนนี้ก็ต้องรอผ้าไปถ้าเกิดวันใดที่มันสร้างมันซาเฮาคลื่นสีขาวทุกสารทิศจะได้มารวมกันณตรงนี้ครั้งหนึ่งเพื่อเป็นประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่จารึกไว้กับพระพุทธศาสนาของเฮาว่าเฮาเป็นชาวพุทธเฮาได้ร่วมทำบุญกันแต่งานบุญนั้นบอกว่าทุกจังหวัดไหนเฮาก็ปากันไปในช่วงก่อนที่ผ่านมาทุกปีที่ผ่านมาช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังก่อนก็โชว์เชลดิสคินนิ่งพระสงฆ์ของเขาเจ้าก็นั่งห่างกันขนาดนะญาติโยมเดี๋ยวก็จะได้สวดมนต์เจริญติตะภาวนาเนี่ยก็เป็นส่วนที่กิจวัตรของพระสงฆ์เนาะอาจจะนั้นในเมื่อค่ำหัวค่ำนี้ก็คิดว่าตอนนี้6 โมง 2 นาทีก็คงจะได้เวลาเนาะเดี๋ยวจะฝากไมค์ไปให้กับท่านอาจารย์บรรยงก็เจริญพรวัตอีขอทุกท่านนั้นจะรับฟังต่อไปจนถึงเวลาที่ปนปิดสถานีขอเจริญพรขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านตอนนี้เวลา 18 นาฬิกากับ3 นาที6 โมงกับ3 นาทีก็แห่มสักกรรมหนึ่งซึ่ง
ในส่วนของพิธีก็จะได้ร่วมกันทำวัดเย็นเจริญพุทธมนต์ประมาณ1 ชั่วโมงไปจนถึงทุ่มเกิงทุ่มปลายก็ถ้าลูกหลานท่านพระครูปริยัติรัตนโชติมาก็ลูกหลานจะได้สวดธรรมจักรเกิงชั่วโมงครูบาอาจารย์ก็ถือโอกาสได้พักผ่อนเข้าห้องน้ำทำภาระธุระ2 ทุ่มก็นิมนต์มาร่วมกันตั้งวงสนทนาธรรมในค่ำคืนนี้ก็เอาจนทานมดเนอะเอาจนน้ำไหลไฟดับถ้าน้ำบ่ไหลไฟบ่ดับเขาก็ไปย่างกันเนาะคืนนี้ขอบคุณทางบ้านทุ่งเรดิโอโดยปดมได้รับสัญญาณตั้งแต่5 โมงครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดไปจนถึง4 ทุ่มคือการได้ออกวิทยุนี่ก็หมายถึงว่าคนฟังที่เปิ้นฟังอยู่ทางบ้านเปิ้นก็จะได้อนุโมทนาบุญตัวยอย่างน้อยคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ศรัทธาที่เปิ้นบ่ได้มาเปิ้นฟังครูบาอาจารย์สังฆะได้สวดมนต์ก็เป็นสิริมงคลเสมือนว่าได้นิมนต์ทุกเจ้าไปนั่งที่บ้านคนเฒ่าบางคนนี่นั่งไหววิทยุบางคนนี่เอาฝ้ายสายสิญจน์เขียนเสาวิทยุแล้วก็เอามาเขียนหัวตัวเก่าอันนี้เฮาไม่ได้มาแต่ว่าเฮาอยู่ที่บ้านเฮาก็ได้ฟังกันคืนนี้ก็ในส่วนทางในหัวในเวียงเชียงใหม่ก็ครอบคลุมดังอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสันทรายดอยสะเก็ดแม่ริมหางดงสำเมิงพื้นที่อำเภอเมืองครอบคลุมสถานี 104.50 ของวัดไฟหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเป็นแม่ข่ายนำสัญญาณถ่ายทอดไปสู่ญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านเวียงปะเป้าแมลงนี้แห่มสักกรรมหนึ่งตามเวลา6:12 นาทีประมาณ6:12 นาทีก็ 94.5 แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอวันนี้ดังป้าน้อยสุวรรณกับแม่อนงหรือว่าป้อทิติวัฒน์แม่ทิติรัตน์พรหมมินทร์ผู้บริหารเจ้าของสถานีแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอนี่เปิ้นจะถ่ายทอดต่อเนื่องตั้งแต่6:10 จนถึง4 ทุ่มวันนี้บ่มีการคั่นโฆษณาบ่มีการคั่นข่าวใดๆแต่อย่างหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สมานหรือว่าครูบาสมานวัดปะแงะความจริงแล้วคืนนี้เป็นเวลาที่ท่านจะจัดรายการสารธรรมกำข้าวท่านก็ถวายเวลาทำบุญด้วยกันสถานีวิทยุที่รับสัญญาณก็เอาบุญด้วยกันเปิ้นได้ยินข่าวว่าจะถ่ายทอดที่วัดไฟหินเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองแต่ละสถานีก็อยากจะเอาบุญตัวยกตัวอย่าง 89.5 บ้านทุ่งเรดิโอแม่ขจารโมเดิร์นตลอดจนถึงสถานีทีมงานของคุณดารุณีทุกคลื่นประมาณ19 สถานีออกอากาศในคืนนี้ไปถึงแม่สายเจียงแสนพะเยาแม่ใจลำปางเมืองน่าน19 สถานีบ่ต่อแต่นั้นก็มีที่คลื่นวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โดยการประสานงานของคุณอนุพงษ์ตาจินะและท่านสมชาติชาตปัญโยได้ประสานงานได้นำรายการไปออกที่สถานีวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวัดบุญยวาสวิหาร
ก็ครอบคลุมอำเภอเมืองอำเภอแม่ทะเกาะคาห้างชัดในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางแถมตุยตอนนี้ก็ใกล้เวลาแห่ม2-3 นาทีก็นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปอันมีหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อเป็นประธานเป็นต้นวันนี้นิมนต์ทุกรูปนะครับแล้วก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูเดี๋ยวนิมนต์นำสวดเอาตำราตึงเวียงเป่าเป้าตึงดอยสะเก็ดนั่นเนาะเอาเต็มที่เพราะว่าผมออกวิทยุในเสียงเขาเกยเสียงละเขาได้ยินเสียงใหม่ๆพ่อง ผมนี่กูเจ้ากูแรงศรัทธาคุ้นเคยดีแล้วก็นิมนต์นะครับหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินจะได้เป็นต้นเสียงเป็นประธาน บัดนี้ได้เวลาที่จะได้ร่วมกันทำวัดเย็นเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางสถานีวิทยุทางบ้านแล้วขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตุลุงยองมาเพ่มันเพ่หน้าเพ่อ๋อบ่ใครเท่ารู้ไหน ทุลุงยองอย่าโลนนั่งหลังติ๊กศรัทธาตั้งใจเนอปนมมืออยู่ทางบ้านก็วันนี้เปิ้นนอกจากจะถ่ายทอดทางเสียงแล้วก็ยังมีการถ่ายทอดทางภาพระบบ Facebook YouTube ของวัดฝ่ายหินเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์เพราะว่าเจ้าหน้าที่เปิ้นจะได้มีกำลังใจว่ามีคนติดตามอยู่เข้ามาตีคลื่นของวัดฝ่ายหินแล้วก็แชร์ให้ลูกให้หลานท่านก็จะได้อนุโมทนาบุญตัวตั้งแต่ได้ออกบาออกแหงออกสตางค์ปัจจัย10 บาท20 บาทเนาะตอนนี้ได้เวลาพอดีและนิมนต์เลยครับเชิญทุกท่านนิมนต์หลวงพ่อโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกกาเลหิยะทารังอโรปิเตอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุกขตาปันนากาลภูเตปฏิคันนาตุอามากังทิการตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคณามากาลันเจวะพุทธานุสตินายัญจะกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโธอะภุคโตเอเตปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคะวาติอันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเสทวารังตาวรตาเทคุณาปิโยโตสุตตาปิยานการุณาอิสมาคตโตโพเทสิโยสุชนะตังกามลังวสุโลวันธามหังตามหารังศิลาสาสิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังปัฏฐมานุสติทานังวันธามิตังนาหังพุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธสามิเกสโลพุทโธทุกขัสสะคาทาจะวิทาทาจะหิตัสสะเมพุทธนิยาเทมัตลิลันชีวิตันจิตังวันทานตัวหังจาริสามิพุทธานวสุโพธิตังทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังทุสาสเนพุทธังเมวันทมาเนนะยังปุญญังสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเอสุงสเตชะสากายเนวาจายะวาเจตสาวาปุเทกุกัมมังปะกตังมายายัง
พุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังสังวาลิตุงวาพุทเทอันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมะเสขาโตภะคะวะตาธัมโมวันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเกเตอันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมะเสคาตาตาทิคุณาโยคาวาเสนาไสโยโยมาคาปากาปริยาติวิโมคาเพโทธัมโมกุโลกัปปัตนาตถาทาลิทาลิวันธามหังตมังอารังวรธรรมเมตตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังนาหังธรรมันสังสมิทาโสวะธรรมโมเมสามิกิสโลธัมโมทุกขาสะคาทาจะวิทาทาจะหิตัสสะเมธัมมันสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันทานโตหังจาริสามิธรรมันเสวสุธรรมสารนังอัญญังธรรมโมเมสารนังวรังนาสัจจวัชเชนวัตสเนธรรมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเอสุงตัสสะเตชะสากาเยนะวาจายาวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังปัญญายังธัมโมปฏิคันนาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวาลิตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอันธรรมยังสังฆาปิกิติงกโรมาเส
สัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาภิยุตโตสุตาปิโตอริยปุคลาสังฆเสโตศีลาทิธรรมภวราสยกายจิตโตวันธามหังตมริยานะคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพานินังสารนังเขมมุตตมังตาติยานุ นุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาส สังโฆทุกขาสัคาทาจาวิตาทาจาหิตัสสะเมธรรมคัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตัน จิตัง วันทันโตหังจาริสามิสังขัส โส ปฏิปันนตัง นาทิเม สารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏ ทาย ยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุง ตัส ส สะ เต เต ชะ ชะ สา สาก ายนวาจายาวาเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังติขานาตัวจยันตังกาลันทะเลสังวริตุงวสังเค นันธรรมยังอาติตาปัจจเวกนาปาทังปนามาเส จามายาปัจจเวกิตาวายังจีวารังปาริปุตตังตังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสัมมากัสสวะตาตาปัสสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวาหิริโคปินาปฏิชาตนาตังปัจจิมยาปัจจเวกิตาวาโยปินทาปาโตปาริปุตโตโสเนวะทวายานามาทายานามันดานายานาวิภูชนายายาวะเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาปมัจจาริยานุขายาเยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตาราจเมภวิสติอานาวาจตาจะปัสสุวิหาโลจาเต อาชมายาปัจจเวกิตาวายังเสนาสนังปริปุตตังตังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายา ตังสัมมากัสสวะตาตาปัสสิ สิริงสัพพะสัมปัสสะนังปฏิฆาตายายาวะเทวาอุตุปาริสยาวิโนทานังปฏิสัลลานรามทัง
ปัจจมยาปัจจเวกิตาวาโยกิรานะปัจจยาเปตัสสะปาริกาโรปาริปุตโตโสยาวะเทวาอุปันนานังวายาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาปายาปัจจาปรมัตถายาติหันธรรมยังปฏิทานากาทายโยปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุโพจิตาโสติการุณเตตาวิหารมันทะเรเทราจมัจจานวากาจะภิกขโวสาลามิกาธานาปเทอุปัสสกาคามาจเตสานิกามาจอิสราสัพพันนพุทธสุขิตาภวันตุเตชาราปุจจเยปิจาอันตสัมภวาสังเสสชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจจเตสัพเพติโตกาสาการนตุสังขยังทาตุจิรังสัตตังธัมโมธัมมัทธาราชปุคาราสังโฆตัวสมาโกวาอัตตายาจาหิตายาจาอาเมราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนโวเทภาวังหุนายามาอริยปเวทิเตปัสสนาโหนโตสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสามิตังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจาอันตราจังนิจังราคันตุพุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจจังราคันตุสัพพทาสักเคกาเมจโลเปคิริสิกรัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรเทจกาเมจโรวนาคาหะเนอรัญเยวัตถุมิเขเตภูมมาจยันตุชละทละวิสเมยักขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนากาโลยัมพัทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมพัทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมพัทันตาญาติโยมต่อไปตั้งอกตั้งใจฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่และป่าไม้และขุนเขาตลอดจนถึงบ้านจองห้องหอของญาติโยมทุกคนเนอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสัมพุทเตอัตถวิสัญจทวัฏสัญจสังหัสสะเกปัญจสัตตสังหัสสะนินามาเมสิราสาหังเตสังธัมมัญจสังคัญจอาทาเรนะนามาเมหังนามากาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสะโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสังหัสสะเกทัสสะสัตตสังหัสสะนินามามิสิราสาหังเตสังธัมมัญจสังคัญจอาทาเรนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันยาปิเวนะสันโตอาเสสะโตสัมพุทเทนะวุตาราสเตอัตถจตานิสัสสหัสสะเกวิสติสัตตสังหัสสะนินามามิสิราสะอาหังเตสังธัมมัญจสังคัญจาทาเรนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตวสัพเพอุปัฏฐเวกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสะโตนะโมเมสะปาพุทธานังตวะติงสาวาลาลักขโนตานังกาโลมหาวิโลเมตังกาโลมหายาโสสาละนังกาโลโลกาหิโตติปังกาโลชุตินตาโลโกนทัญโยมงโคมังคาโลปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโรเรวะโตราติวัตโนโสปิโตโกนาสัมปันโนอโนมาทัสสิจานุตโมปะทุโมโลกาปะโจโตนาราโตวาราสาลาธิปะทุโมตาโลสัตตาสาโลสุเมโตอากาปุกาโลสุชาโตสัพพะโลกาโกปิยาทาสีนาลาสะโพอัฏฐทัสสิการุณธรรมาทัสสิตาโมโนโตสิตาโตอาสัมโมโลเกทาตังวาโลปุโสจะปาวาโรปุโตวิปัสสิจานุตโมสิกิสปาหิโตสัทธาเวสะโพสุกาตายาโกกาโกสันโตสัตตาวาโหโกนาคามโนลานัญจโหกาสะโพสิริสัมปันโนโกตโมสักกายาปุงกาโวอัตถวิสติอิเมพุทธามาอิติกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตา
ทัสสะปะละพุทธาอุตตมาอาคาปุกาลาเตปิสังฆาคุณาอาสุงปิติเยอามาตังปะตังเอเตพุทธังอาติตัญจมังคลายทวิสติเมตาอิเมพุทธามาหิทิกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตาเอเตทัสสะปะละพุทธาอุตตมาอาคาปุกาลาเตปิสังฆคุณาอาสุงปิติเยอามาตังปะตังเอเตอาติตาจะมิสัพพะทาเตสังญาเนนะสีเลนะขันติเมตตาภะเลนะจะเตปิโนอนุรักขันโตอโรกายเยนะสุเกนะจะอัตถวิสติเมปุเตโยนะโลสาละนังคาโตกัปปานิสัตตาสหัสสานิตุกาติงโสนาคาจติอัตถวิสติพุทธปาริตังเยสันตาสันตาจิตตติสารนาสารนาโลกันตาเรวะภุมมาภุมมาจาเทวะกุณาคาหานาปายาสัพพะเตอายันตุเทกานากามาเยเมลุลาเจวาสันโตสันโตสันโตสาเหตุงโมเนวาจานังโสตุมักขังสัพเพกาวาเลสุเทวตายนัมปติกันนันติยัญจเวสาริยัมปุเรโลกามนุสาทุมตันติพายังคิปามันตาลาทาเปสิปาริตันตัมปนัมมาเหอาเสวนาจะปาลานังปันติตานัญจะเสวนาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังคาลามุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจาภูเปจากาตาปุญญาตาตาสัมมาปณิติจาเอตัมมังคาลามุตตมังภาโอสัจจัญจาสิปัญจวินาโยจาสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคาลามุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธตาลัจจาสังฆาโหอนาคุราจากัมมันตาเอตัมมังคาลามุตตมังคานัญจาธรรมจาริยาจายากาตานัญจาสังฆาโหอนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคาลามุตตมังอาราติวิราติปาปามาจาปานาจาสัญญาโมอาปัมมาโตจะธรรมเมสุเอตัมมังคาลามุตตมังคาระโวจานิวาโตจะสันตุติจักกาตัญญูตากาเลนะธรรมสวานังเอตัมมังคาลามุตตมังคันติจะโสวะจะสัตตาสัมมานานัญจทัสสานังกาเลนะธรรมสากาจาเอตัมมังมุตตมังตาโปจะพัมมาจาลิยัญจาลิยาสัจจานังทัสสานังนิพพานาจันจิกิริยาจาเอตัมมังคาลามุตตมังพุทธนิกาตัวนาสัพพะทาปมาราจิตาสัพพะทาโสติงคันจันติตันเตสังมังคลามุตตมันติมหามังคลาสุตังยังกินจีวิตังอิตัมวาหุรังวาสักเขสุวายังรัตานังปานิตังนาโนสัมมังอติตาตาคาเตนะอิตัมปิพุทเทรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโตกยังวิราคังอามาตังปานิตังยาตาสักกาสักกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ กิ
กินจิธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโตปาริวันนาเยสุจิงสมาธิ มานันตาริกัญญาม า โห โหสมาธินาเตนะสมโมนาวิจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุกาลาอัฏฐสัตตังปั ปั ส จ ส จ ตั ตั ง งจตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขินายาสุขาตัสสะสาวกายเตสุทินนา นานิมหาปาลานิ อิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตตามานาสัตตันเนนะนิกามิโน โคตามาสาสนามิเตปฏิ ติปตามาตังวิกายหารตาพุทธานิพุติงปุญจมานาอิตัมปิสังเครัตนังวานิตังเอเตสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังนาติสัมภาวังวิรัตจิตายาติเกภวัสสมิ เต เต ตินาพิจา อาภิรุณิจันทานิพันติทิรายาทายัมปาติโปหิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเต สัจเจนะสุ สุวัติโหนตุ ญาณิทัพพุตานิสั สั ม ม มา มา คา ค ตา ตา นิ นิภูมานิวายานิวานตาลิเกตถาคตังเทวามนุสสะปุจิตังพุทธังนามาส สั ม ม มา มา สุ สุ วั วั ติ ติ โห โห น น ตุ ตุ ยาย า นิ นิทัพพุตานิ สั สั ม ม มา มา ค คา ตา ตา นิ นิ ภู ภู มา มา นิ นิ วายานิวาว าน น ตา ตา ลิ ลิ เก เก ต ต ถา ถา คา ค ตั ตั ง ง เท เท วาว าม า นุ นุ ส ส สะ สะ ปุ ปุ จิ จิ ตั ตั ง ง ธั ธั ม ม มั มั ง ง นามาสามา สุ สุ วั วั ติ ติ โห โห น น ตุ ตุ ยาย า นิ นิ ทั ทั พ พ พุ พุ ตา ตา นิ นิ สั สั ม ม มา มา คาตานิภูมานิ วานตาลิเกตถาคตังเท เท ว วามนุสสะปุจิตังสังฆังนามาสามา สุวัติโห โห น น ตุ ตุ รัต กาลนิย ย มั มั ต ต ตา ตา กุ กุ ส ส เล เล นะ นะ ยั ยั น น ตั ตั ง ง สั สั น น ตั ตั ง ง ปา ปา ตั ตั ง งอภิสาเมจั จั ส ส ส โก โก ชุจัสโสสุจัสโสวาโจจัสสมุตโตอนาติมานิสันตุจัสสุปาโลจาปากิโจจัสสันลาหุกาวุติสันตินทาริโย โยจานิปะโกจาปะกะโปกุเรสุอนานุกิโต นะจักกุทังสมาจาเล เลกิจิเยนะวิญโยปาเรอุปวัฏโยสุขิโนวะเขมิโนหนตุสัพเพสัตตาภ ภาวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาปุตตาติตาสาวาตาวาราวาน นาวาเสสาธิขาวะเยมหันตาวามัชชิมาลัสสกะอนุกาทุลาติตาวะเย ตุเลวาสันติอาวิตุเรปุตตาวาสัมภเวสีวาสพเปสัตตาภวันตุ สุขิตันตานะปะโล ปาลานิกุมเบตานาติมันเยตากาตาจินังกินจิพยาโลชนา ปาติคา สัญญานายามัญญาสาทุกขามิจยามาตายาธานิยังปุตตังอายุสายมโนลาเกเอวัมปีสัพพะปุเตสุมานาสัมภาวะเยอปาริ มานา เมตัญจาสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมานังอุตังอาโท ยะติริยันจา อาสัมปะทังอาเวรังอาสัมปะทังตินทันจารังนิสินโนวาสายาโนวายา วัตตัสสวิคาตามิโตเอตังสติงาทิทายาพัมมะ เมตังเวหารังอิตามาหุตินจินจานุปะคัมมาศีลาวาทัสสะ เนนะ สัมปันโนกาเมสุวินัยาเกตังนาหิจาตุสยังปุณณเรติติการณี ยาเมตังสุ สุ ต ตังวิรูปเกหิเมเมตังเมตังเอลาปาเตหิเมปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโกตมาเกหิจาอาปาทะเกหิเมเมตั ตั ง งเมตัง ทิปาทะเกหิเมจาตุปาเตหิเมเมตังเมตังปังอุปาเตหิเมมามังอปาตะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจาตุปาโตหิงสี
หิงสีพหุปาโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจักเกวาราธารานิปัสสันตุมากินจิปะปะมาคัมมาปะมะโนพุทโธปะมะโน ธัมโมปะ มโนสังโฆปมานาวันตานิสิริงสัปปานิอหิวิจิกา สัตตาปฏิอุณานาภิสาราภุ มุสิกากาตเมระกากาตเมปาริตาปฏิกามันตุปุตานิภะคะวะโตนะโมสัตตันังสัมมา สัมพุท ทา ธา นา นั มิกัน ง ทปาลิตังอุทเทตยัญจะคุมาเอกราชา ริสวรรณโน ปัตตวิปาปาโสตังตังนามาสามิอาริสาวันนังปัตตวิปาปาสัง ตยาจัก กุตาวิหาเรมุทิวาสังเยพระมานาเวทากุสปะธรรมเม เตเมนะโม เตจะมังปารายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโม วิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตตวโมโร จาราติ เอสนาเปตยัญจักอุมาเอกราชาลิสาวันโนปัทวิป พาโส ตังตังนามาสามิอาริสาวันนังปัทวิปาปะสังตยาจักกุตา วิอาเรปานาสัพสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลายันตุนา นา มา มา ตุ ตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังติยาอิมังโสปาริตังกัตตวโมโล วาสากัม กั ปา ปปะ ยิ เย ติ เตปาลิตังอัตถิโลเกศิลาโคโนสัจจังโสจยา โนตายา เตนะสัจเจนะกามิสัจจกิริยามนุตตารังอวาจิตวธรรมะสริตวปุปะเกสิเนสัจจพลามวัสยาสัจจกิริยา สหังสั สั น น ติ ติปะกาปัตตานาสันติปะทาวันจนามาตาปิตาจานิกันตาจตา เวทาปฏิ กามาสหัสเจกะเตมหามหาปัจจาลิโตสิกิวะเจสิโสรสะ การิสานิ อุ อุ ต ต กั กั ง มปะตัวยาธาสิกิสมิ สัจจปารมิติอิติปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธ จาจารณา สัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตเทวะ มนุสานังพุ พุ ท ท โธ โธ ภ ภะ คะ คะ ว วะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก อิปัสสิโก โอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต โอ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริ ปุริสะโยคานิยตาปุริสะบุคาลาย เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปะหุนโยทักขินโย จาลิการะ นิโยอนุตตรัง ปุญญเกตัง โลกัสสาติวิปัสสิสานามาโตจักกุมาตัสสะสิลิมาโต กิสาปิ นามาโตสัพพะพุทธานุกัมปิโนเวสาปุสานามาโตนาหาตกัสสะตปัสสิโนกากุสันทัสสะมาราเสนาปมาติโนโกนาคมานาสานามาตุปรมานาสาวุสิมาโตกัสสะปัสสานามาโตวิปามุตตัสสะสัพพะติอังกิลาสัสสะนามาโตสักกายาปุตตัสสะสิลิมาโตโยอิมังธัมมะมะเตสิสิ สัพพะ ทุกขาปโนทานังเยจาปินิพุตตาโลเกยถาปุตังวิปัสสิสุงเตชะนา ปิทุนาม หันตาวิตาสาลาตาวิ วาม นุสานังยังนามาสันติโคตมังวิจาจารณาสัมปันนังมหันตังตัสสาลตังวิจาจารณาสัมปันนังพุทธัง
มะโกตัมมันติสัทธาสุเขนารักขันตุพุทธาสันติการา ตุวังเตหิ ตวังลักขิโตสันโตมุตโตสัพพะปะเยนะจัสสัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะ สันตา สิโตสัพพะเวรามาติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะ โลโกวินาศ สัตตุมาเตภวะตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา วั ท ฒนาสิริสานิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังยะโตหังภกินเนอาริยายาชาติยาจาโตนาพิจานามิ สัจจินจา ปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะสุติเตโหนตุสุตโพชังโกสติสังกาโตธรรมานังวิจโยตตาวิริยัมปิติปัสสติโพชังกาจตตา ปาเรสัม มาตุเปกาโพชังคาสเตเตสัพพัทธสินามุนีนาสัมมาทักขตา ภาวิตาภา มุลิกาตาสังวัตันติอาปิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะ สัจจวัจ เจนะสุติเตโอนตุสัพพะทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโตโมคคารัง นัญจกัสสะปัง กิ คิ ลาเนทุกิเตติสวาปุสังเคสตาเตสยิเตจตังอาภินันติตวาโรคัง โอจิงโสตัง คเนเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตโอนตุสัพพะทาเอกตาธรรมาราชา เคลันเยนะ พิปิลิโตจุนดาเตเลนะตัญเยวาพนาเปตวานาสาทลังสัมโมทิตวา ธรรมมหาวุตสีฐานโส สัจจวัจเจนะสุติเตโอนตุสัพพะทาปะหินาเตจะอาปาทาตินันนัมปิ มาเอสีนัง มัตตาตากิเลสวาปตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจจวัจ เจนะ สุทิเตโอนตุสัพพะทายันตุนิมิตังอาวะมังคารัญจโย จามานาปุ สกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะ วินาสเมนโต ยันตุนิมิตังอาวะมังคลัญจโยจามานาปุสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุ สุปินังอา กันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอาวะมังคลัญจโย จามานาปุโทปะปะกะ โห โห ตุ ตุ สุปินังอากันตังสังฆา ปาเวนะ วินาสเมนตุมาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพะปานินัง โมเรตวปาร ระ มิ มิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะหุนตุเตขลังจายันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังต ต วั วิ ง จโยอิ จยสุจยามังคะเลอปาราชิตาปลังเกสิเตปัตตา วิโปกาเล อาภิเสกเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทัติสุนักขตัง สุมังคารัง สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตัง ตัง ปาทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทกินังปาทกินังมโนกัมมัง วานิติเตปัตตกินานิกาตั ตัว วลาลาปันตเทปาทกิเนนัตถิเมสร นั นั ง ง อั อั ญ ญ ญั ญั ง ง พุ พุ ท ท โธ โธ เม เม สารานังวรังเอเตนะสัจจวัจ เจนะโหนตุเตจยามังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเม เอเตนะสัจจวัจเจนะโหนตุเตจยามังคลังนัตถิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสา สาร ร นั นั ง ง ว ว รั รั ง ง เอเตนะสัจจวัตโหนตุเตจยามังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจาติ เวเวทังโบโต รั รั ต ต นังพุทธสมังนาติตัสสมาสุติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเก วิจาติเวเวทังโบโตรัตนังธรรมะสมัง นาติตัสสมาสุติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจาติวิเวทัง โบโตรัตนัง สังฆสมังนาติตัส
สสมาโสทิภวันตุเต ทุกขปัตตาจเนตุกาป ปยาปัตตาจนิปยาโสกาปัตตาจนิโสกาโอนตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจาอเมหิสัมปะทังปุญญาตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตตายาสีลังละขันตุสัพพะตาภาวนา ปิราตา โหนตุขจันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปราปตาปัญเจกานัญจะยังพลังอระหันตานัญจะ เตเจ นา นะ ละกังวันทามิสัพพะโส สุโขพุทธานังอุ อุ ป ปาโทสุขาสัทธมมเตสนาสุขาสังกัสสะสามัคคีสามัคกานังตาโพ สุ สุ โขกาติโย เจโตชะเนตัสสะมิงเยโคตปาติชายโนวิชาจารณาสัมปันโนโสเตโตเทวมนุเสติวา รติมา ปาติจันติมาสันนาโทคติโยตาปาติจายเยตาปาติพรหมโนอัตตาสัพพะมโหรตังพุทโธ ตปาติ เตชะสา โรคยาป ปรมาลาภาสันตุทีปรมัง ทนัง วิสาสาปรมังยาติปานังปรมังสุขัง บทสวดเจริญพระพุทธมนต์โดยสังเขปก็ได้จบลงไป ต่อไปจะได้เขาบอกวันตาเถอะเนาะบึกกันเนาะก็เป็นอันว่าจบเต่าอีก่อนเนอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เจริญพุทธมนต์จบลงไปแล้วสับเวสกรรมเขาก็จะได้เข้าสู่รายการของการสาธยายพระธรรมจักรกับปวัตนาสูตรของยุวชนวัดล่องกูห้างต่ำโรงเรียนบ้านป่าซักโรงเรียนบ้านห้างต่ำที่จะได้มาสาธยายให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันกาปาซักกะวันนี้มีกาปาซักอย่างเดียวนักเรียนโรงเรียนป่าซักเพื่อจะให้ความสมบูรณ์แบบเนาะเข้าสู่รายการของทางสถานีขอนิมนต์ท่านพระครูอภิวัตร ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาทำสมาธิเขาก็ทำบึดมาหนึ่งเนาะหลังจากที่จบสนทนาธรรมแล้วก่อนที่จะเข้ารับพักผ่อนครูบาอาจารย์ก่อนจะจำวัดก็จะได้นำญาติโยมเขาได้ปฏิบัติ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ไปพักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัยก็เดี๋ยวถ้าลูกหลานทั้งหลายได้สวดธรรมจักรจบก็ประมาณ2 ทุ่มก็นิมนต์มาสนทนาธรรมตนใดสนทนาแล้วจะกลับก็มีบางส่วนเพราะว่าอย่างกับหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่ก็วันพุธมีอยู่2-3 งานวัดสันมะเข็ดวัดพระธาตุกูเบี้ยตอนนี้ขอจัดเตรียมสถานที่เดี๋ยวให้ลูกหลานขึ้นมาสวดบนเนี่ยนะมีกี่คนกี่ชีวิตขอลูกหลานขึ้นมาก็เดี๋ยวศรัทธาเฮามาช่วยเก็บขวดเก็บอย่างตังบนนิสกรรมเดี๋ยวขยับขยายจัดสถานที่กำเดียวลูกหลานจะได้มาสวดมนต์จัดสถานที่เดี๋ยวขั้นรายการเฮอตุลุง
ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนเพิ่นได้อู้ขั้นรายการก่อนที่ลูกหลานจะสวดมนต์นี่ก่อนเนาะขยับขยายเดี๋ยวขึ้นมาสวดบนนี่เนาะขึ้นมาสวดบนนี้เลยนะก็ตอนนี้เวลา1 ทุ่มสถานีเปิ้นบ่มีการตัดข่าวก็จำเป็นต้องอู้ต่อเนื่องไปมีหลายคลื่นหลายสถานีตังเชียงใหม่เปิ้นก็มีที่104.50 สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ต่างสายใต้เพิ่นก็ที่ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโออำเภอสันปะตองดังเวียงปะเป้าเฮาก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ที่ 94.50 แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโออนุโมทนาได้รับสัญญาณตั้งแต่6:10 ไปจนถึงเวลา4 ทุ่มก็ขอบคุณท่านผู้บริหารสถานีตัวแล้วแหมสักกรรม2 ทุ่มรับฟังได้ที่ดอยหมอกเรดิโอ 103.50 ทีมงานของคุณดรุณีแหม19 สถานีตอนนี้ไม่ตัวปุ้นว่างก็นิมนต์ตุลุงขั้นรายการประมาณสัก10 กว่านาทีเดี๋ยวให้ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติได้จัดแจงลูกหลานเดี๋ยวลูกหลานจะได้ขึ้นมานั่งตังบนนี้เป็นแนวเป็นแถวจะได้เดี๋ยวท่านพระครูปริยัติรัตนโชติจะได้จัดตังบนหลังจากลูกหลานได้สวดธรรมจักรแล้วก็จะเป็นครูบาอาจารย์ทุกรูปเนาะก็เดี๋ยวเฮามานั่งแวดวง นั่งแวดที่พรมนี่นะตกวงกันอู้กันชั่วโมงปลายชั่วโมงมีอย่างก็สนทนาธรรมกันแลกเปลี่ยนกันอู้จากันเนาะตอนนี้นิมนต์ตุลุงก่อนครับนิมนต์ครับขอบคุณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมไวยสาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปริพานธรรมทินครูบาอาจารย์ทุกตรงทุกองค์ด้วยความเคารพแล้วก็เจริญในธรรมจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมเนาะโดยเฉพาะก็น้องๆโนยุวชนแต่เด็กละอ่อนตึงยิงตึงใจโอ้ขอให้ลูกหลานอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสเน้อให้อยู่ดีมีสุขละอ่อนนี่พยาเปิ้นดีสดาญาติโยมเฮียนอย่างก็ได้ง่ายอย่างสวดธรรมจักรปวัตนสูตรนี่นะสดาญาติโยมเป็นธรรมเป็นมันปิ้นไปปิ้นมาเหมือนกันเนอะถ้าว่าบัจจัยสติเอาบักกืดบักวอกแวกไปทางอื่นนี่นะ ก็จะได้สวดได้ดีต้องขอบคุณทางครูบา40,000โดยเพื่อนแจกหนังสืออันเกี่ยวกับสวดมนต์โดยเนาะญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองที่จบไปตะกี้ก็เป็นการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็สวดมนต์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นได้เป็นต้นประธานเสียงครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์เนาะซึ่งวันนี้เป็นวันเอาน้องๆโนเดี๋ยวขึ้นมา จะขึ้นมาทางบนไปเนาะเดี๋ยวเพราะว่าชุมกล้องมีทางเพะ ชุมกล้องทุกช่องนะมีหลายกล้องด้วยกันเดี๋ยวทางท่านอาจารย์พระครูเปิ้นกำลังชี้แจงเนาะพระครูปริยัติรัตนโชติเปิ้นได้ชี้แจงอยู่อันนี้ไผ่โทรมาเนื่อก็เดียวทุลุงลองฮับสายพอรู้ เจริญปอนครับลุงผมอันนี้ไอ้พลกันนี่ไอ้พลเนาะ
ฟังอยู่เนาะทำบุญได้ยินทีก็ไอ้ผลเพื่ออยู่ปูนอยู่แม่อ่อนเนี่ยนะอ่านสันกำแพงขอบคุณไอ้ผลด้วย หน้ากากโอ้อันที่จะโทรก็โทรติ๊กๆไอ้ผลนี่เปิ้นฟังตลอดนะมีอันคืนนึงตุลุงก็กำลังลาบนะโทรเข้ามาลุงตื่นแล้วลุงออกรายการนะเราก็นึกว่ามันสั่งเป็นว่าไอ้ผลเอาพอนาฬิกาโอ้กำลังเตี้ยงเนี่ยผล ตอนนี้ก็ลูกหลานกำลังจะเริ่มประกอบพิธีในการที่ว่าจะสวดมนต์ขึ้นมาได้โอ้ยังหลายอยู่รู้เนี่ยต้องขอชมเชยในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเพิ่นสอนลูกศิษย์ลูกหาละเด็กละอ่อนเนาะป .4 ป .5 ป .6 นี่เปิ้นนั้นสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรโดยไม่ดูหนังสือเนี่ยโดยประพรหนังสือเลยนะเพราะว่าเปิ้นมีความจำเป็นเลิศ มีความจำเป็นเลิศแล้วก็สวดได้หลายบทด้วยนะในการกราบการไหว้เรื่องศาสนพิธีนี่เปิ้นคล่องโมดลูกหลานเนาะเดี๋ยวรอสักกรรมเนอะตอนนี้กำลังจัดแถวอยู่ก็ประมาณสัก20ป่ายญาติโยมทั้งหลายเนาะตอนนี้กำลังจัดแจงอยู่ดูความเรียบร้อยนะระดับแถวระยะห่างทางสังคม ไม่ใกล้กันเกินไปแต่อย่าลืมแมสโอ้รุ่นจิ๋วก็มีนะอันนี้มนท่านอาจารย์พระครูเลยครับได้ได้เอ่ยแล้วก็ได้ดำเนินการนะครับอาจารย์ครับวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขาดกันก็บรรลัยทั้งสองทางขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมที่กำลังสดับรับฟังอยู่ณขณะนี้ทุกท่านบรรดาญาติโยมทั้งหลายช่วงต่อไปนี้จะเป็นการสาธยายมนต์บทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโดยกลุ่มยุพุทธสัมพันธ์วัดฮ่องกูตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าซักจะได้มาสาธยายมนต์บทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นบทพระธรรมเทศนากันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้แก่ฤาษีทั้ง5หรือปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวนกรุงพาราณสีผลของการแสดงธรรมปรากฏว่าอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วได้ขออุปสมบทถือว่าเป็นพระสงฆ์องค์แรกในวันที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้นซึ่งตรงกับวันอาสาฬหปูจาขึ้น15 ค่ำวันนั้นถือว่าเป็นวันที่ว่าพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรก2วันนั้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำแห่งเดือนอาสาฬหปูจา3เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกและก็4เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบทั้ง3คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะฉะนั้นบัดนี้ขอเจริญปอนท่านเจ้าตี้เจ้าตางแม่นางธรณีรุกขเทวดาก็ดีภูมิเทวดาก็ดีปภัตตเทวดาก็ดีเจ้าตี้เจ้าตางที่รักษายังขุนน้ำดอยนางแก้วคือขุนน้ำแม่ลาวก็ดีขุนน้ำแม่กวงก็ดีบัดนี้ขอเชิญท่านเหล่านั้น
ได้ลงจากวิมานขึ้นมาจากวิมานแล้วมาร่วมอนุโมทนาสดับรับฟังพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่ละอ่อนจะได้มาสาธยายมนต์ฮือแก่ท่านทั้งหลายครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3ที่ว่ากลุ่มยั่วพุทธสัมพันธ์ได้มาสาธยายมนต์ครั้งแรกคือแสดงที่ม่อนเจ้าแม่นางแก้วเมื่อปลายปี2553คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาสาธยายมนต์สมโพธิพระพุทธรูปครั้งที่2ได้มาสาธยายณบนแท่นแห่งนี้คือศาลาพระติบดิษฐ์พระ42เมืองซึ่งครั้งนั้นก็เฮายังบ่ได้สร้างเตื้อกำลังจะเริ่มลงลักปักฐานอยู่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3ที่กลุ่มโยพุทธสัมพันธ์ตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะได้มาสาธยายฉะนั้นขอเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพูดผีปีศาจเต็มบุตรเทวดาเจ้าตี้เจ้าตางแม่นางธรณีได้เวลาที่เด็กๆจะได้สาธยายมนต์แล้วเด้อเตรียมตัวนั่ง1 2 3 4เอากราบพระสิ่ง3พระพุทธโลกพระเจ้าสี2เมืองอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทผู้หญิงนั่งแบบเทพธิดาผู้ชายนั่งนั่งพับเพียบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะภารานาสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายตาระโคภะคะวะปัญจวัคคีย์ภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวอันตปะภาชิเตนะนะเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุถุชานิโกอานาลิโยอนาถาสันหิโตอัตตากิลามาธานุโยโคทุโคอานาลิโยอนาถาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมะชิมาป
ปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสัมมายาภิญญายาสัมพุทธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินาวิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสัมมายาภิญญายาสัมพุทธายานิพพานายาสังวัตติโคปนาภิกขเวทุอริยสัจจังติปิทุกขาชาราปิทุกขามารณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิเวปโยโคนาลภติตัมปิทุกขสังขิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวอริยสัจจังตัณหาปุโนภิวิกานันติขสหคตาตัตระวินันดินิสัยยาหิทาตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังคุปนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังสาเยวะตัณหายาเสสวิราคะนิโรธจาโคปฏินิสาโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสัจจังยายาเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยะทิทังตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวมินิปฏิปทาอริยสัจจังเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวะสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุรัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังยายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชอุทปปาทิโลโกอุทปปาทิตังโคปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาที่อาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาที่อาโลโกอุทปปาทิทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเตสุเอวันติตังทวาราสาการังยาถาภูตังญาณาทัสนังนาสุวิสุทักอาหูสิเนวาตาวาหังภิกขเวสเรวะเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสสมณพรามณียปชายสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงพุทโธปัจจัญญาสิงยาตุจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวารสาการังยาถาภูตังญาณาทั
สนังสุวิสุทังอโหสิยถาหังพีคเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสาสมณพรามณียาปชายสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนเมทัสนังอุทปาทิยกุปปาเมวิมุตติยมันติมาชาตินาทิธาเนปุนาภโวติมาโวจาภควาอัตตามนาปัญจวัคคียาภิกขุภวตุภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจาปนวัยยากาลนะสมิงพันยามาเนอายสมโตโกทัญโยวิราชังวิตามลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปาติวัตติยังสมเนนวะธรรมเนนวะเทเวนวะมาเลนวะธรรมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุมจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวาสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวาสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปาติวัตติยังสมเนนวะพรามเนนวะเทเวนวะมาเรนวะลามุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอะภูคชิอายัญจะทัสสะสหาสีโลกาทาสุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปามาโลจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิยติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตาภุโกณทัญโยอัญญาสิวตาภุโกณทัญโยติติหิทังอายะสมโตโกณทัญญาสะอัญญาโกณทัญโยตเววนามังอาโหสิติปานาสัตว์ไม่ฆ่า
ทินนาไม่ละของกาเมไม่หมายปองคุณละของใครๆมุสาไม่พูดปดไม่โกหกและเหลวไหลสุราและเมลัยไม่ดื่มเหล้าเมาเปเอ่ยพนันกัญชาสุราบุหรี่ยาบ้ายาอีเป็นผีกินคนทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหลทรัพย์สินเสียหายร่างกายเป็นภัยถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่เอ่ยถ้าเลิกเสียได้สบายใจเอ่ยคนจะงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยสินทานใช่บ้านโตคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้งคนจริงชอบทำคนไล่ยำชอบตีอันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมาขีดเขียนเขานินทาด่าเราเหมือนเขาเตือนจงแย้งเยือนยิ้มรับบังคับใจนักเรียนที่ดีไม่โยกเก้าอี้ไม่หนีโรงเรียนไม่เขียนข้างฝาไม่ด่าครูสอนไม่นอนตื่นสายไม่นายการเรียนไม่เพียงทำผิดไม่คิดหาเรื่องไม่เคืองโกรธกันไม่หันหาบายมุขไม่คุกกับเกมกะเสมแน่พ่อแม่ก็ชื่นใจคุณครูก็ชื่นใจอย่าซ้ำซ้อนควรนึกเสียวเดี๋ยวติดเอดหน้าสังเวชเอดระบาดขาดยาแก้ติดเข้าแล้วก็ต้องตายวายดวงแดงคิดให้แน่เดี๋ยวจะแย่แก้ไม่ทันถ้าค้านเรียนอะไรก็ต้องรู้ถ้าค้านดูอะไรก็ต้องเห็นถ้าค้านทำอะไรก็ต้องเป็นถ้าไม่เล่นมันแต่ทำจะจำเริญถ้ามันเรียนอะไรก็ต้องรู้ถ้ามันดูอะไรก็ต้องเห็นถ้ามันทำอะไรก็ต้องเป็นถ้าไม่เล่นมันแต่ทำจะจำเริญสร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่กลัวหายเป็นอยู่ตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองบรรดาญาติโยมทั้งหลายก็ได้สดับรับฟังการสาธยายมนต์ของกลุ่มโยพุทธสัมพันธ์วัดหลองโกตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจบลงไปเป็นจังไรพ่องบรรดาศรัทธาญาติโยมตอนนี้กำลังใจสัมผัสที่6ชักถามบรรดาท่านลูกขเทวดาทั้งหลายที่ลงจากวิมานมาฟังตะกี้เป็นอย่างไรพ่องการสาธยายมนต์ของเราอ่อนท่านลูกขเทวดาก็ดีโอ้ที่อยู่หันเนาะอยู่ข้างต้นไม้หันก็มีเฮ้ยหลายตนหลายองค์ที่เปิดมาสดับรับฟังปภัตตเทวดาก็มีเนาะโอ้หลายท่านที่มาอยู่ตรงนี้เนาะโอ้ที่นั่งอยู่แจงพ้นอ๋ออันนั้นจะมารอรับเอาส่วนบุญเนาะเพิ่นว่าผมนี่ตะกอนนี่ได้เกิดอุบัติเหตุณเส้นทางแห่งนี้แม่นก็แม่นแล้วเนาะคืนนี้มารับเอาส่วนบุญเนาะได้มาอนุโมทนาบุญเพิ่นว่าธรรมสวนะไมบุญอันเกิดจากการฟังเทศน์ฟังธรรมคืนนี้เราอ่อนมาสาธยายมนต์คือ
บทพระธรรมเทศนากันแรกของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นบรรดาลูกข้าเทวดาก็ดีภูมิเทวดาก็ดีปภัตตเทวดาก็ดีอากาสะเทวดาโอ้อยู่บนป่ายต้นไม้พวกนี้มาร่วมอนุโมทนาตัวแรกสาธุได้เด้อได้บุญได้กุศลได้กันเนาะท่านเหล่านั้นเปิ่นได้มาร่วมอนุโมทนาเปิ่นมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะบัจใจธรรมดานะพระอาจารย์ได้หันแล้วลูกตอนนี้เดียวพระอาจารย์บรรยงพระครูวัดพินิกรมจะได้มอบรางวัลน้ำใจให้เราน้องหนูเยาวชนเนาะครับผมทั้งหมดสาวกับคนละมันมีอยู่กี่คนเนี่ย24ก็24กันกะเด้อหลวงพ่อพระอาจารย์บรรยงพุทธจะถวายเนอะอาจารย์จะมอบเพิ่งอยู่เนาะเดี๋ยวกันเนอะเอาตัวแทนเอาปัจจัยนี่ถอยห่างนี่มาเพชรขยับเพชรนี่ขยับเพชรหันหลังกลับหันหน้าเนี่ยค่ะหันหน้าทางโน้นเด็กกล้องจะจับภาพตอนนี้ท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจะได้มอบเป็นทุนการศึกษาเนาะถือว่าเป็นทุนการศึกษาปนมมือสาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุสาธุสาธุตอนนี้อาจารย์จะมีอย่างต่อหันหลังกับกราบพระอันนี้คือพระเจ้าพระ42 เมืองนะวันหน้าเขาจะได้ไหว้พระธาตุอีกพระธาตุ42 เมืองประนมมืออัญชลีวันทาอาภิวาทอัญชลีวันทาอาภิวาทอัญชลีวันทาอาภิวาทหันหน้าไปทางพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมหรืออาจารย์บรรยงกราบพร้อมกัน3 ครั้งกราบ1กราบ2กราบ3ตอนนี้เรียบร้อยเนาะแถวสุดท้ายลุกขึ้น5 จังหวะ อย่าลืมนับเองกลับหลังหันละกลับซ้ายกลับขวาเดินเป็นแถวลงไปลูกแถวที่2เตรียมตัวลุกขึ้นก้าวกระผมในนามผู้จัดหลังหันดูแลพระม่อนพระ42 เมืองต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูปริยัติรณโชติแถวที่ท่านเจ้าวาดวัดร่องปูเตรียมตัวลุกขึ้นได้นำเยาวชนคนเข้าวัดยุวชนนักเรียนประถมโรงเรียนบ้านป่าซักตำบลปะงิ้วได้มาสวดธรรมจักรกับปวารณสูตรในค่ำคืนนี้เสร็จสิ้นบริบูรณ์สุดท้ายละไว้เนี่ยเนาะขอบพระคุณเตรียมตัวลุกขึ้นท่านพระอาจารย์บรรยงโดยที่ได้มอบรางวัลน้ำใจให้กับละอ่อนลูกศิษย์ลูกหาซึ่งค่ำคืนนี้เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอเวลานักเรียนเดี๋ยวฟังขึ้นมากับลูกนักเรียนขึ้นมากับรูปกับถ่ายรูปกับอาจารย์กับเนาะขอรอบรูปกำเฮาครูบาอาจารย์ยืนบันไดนี่บ่ได้ก่อนเอาละอ่อนเขาแถวนอกนั่งพระเพียบนี่ดีกว่าเดี๋ยวครูบาอาจารย์นั่งเก้าอี้เนาะแถวเดิมลากกลับหลังหันน้องหนูขึ้นมาทำกำลูกขึ้นมาทำกำเดี๋ยวขอเก็บภาพกำนอใครใส่เสื้อแดงถอดกำก่อนแถวเดิมนั่งลงลูกนั่งลงเลยเอาเดี๋ยวก่อนตัวเล็กอยู่ข้างหน้าตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
ตัวใหญ่ดูข้างหลัง ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมาหันเนาะนั่งตามแถวตะเกียแถวที่ หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่ครับอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นิมนต์ครับ แถวที่สองนั่งตามแถว ออกมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ ใหญ่อยู่ข้างหลังเอาอีกแถวหนึ่งเอาไม่ไหนแฮมกลุ่มหนึ่งไม่ไหนเอากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่นั่งขยับถอยหลังติดกันนี่เลยนั่งอันนี้ขยับให้หน่อยขยับอันนี้เยอะอันนี้นั่งกลางเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเอาครูบาอาจารย์3 ตนก็พอละเนาะท่านอาจารย์บรรยงท่านครูบริพารธรรมทินท่านครูชมทานรับพิทักษ์ ขยับแบบนี้นิมนต์นะครับเป็น อยู่ห้องกลางมาถ่ายรูปเป็นเกียรติบันทึกไว้เนาะพระสงฆ์นิมนต์นะครับทุกตนครับเนาะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปนิมนต์นะครับนิมนต์ครับตอนนี้กำลังจัดละอ่อนอยู่ถ่ายเป็นที่ระลึกเนาะเป็นกำลังใจวันหน้าจะได้ทำจดหมายเหตุในเรื่องการสืบสารต่อยอดสร้างมอนพระศรี2 เมืองเหลือชุดจันหมอมีไหนจันมัธยมอีกแถวหนึ่งเร็วฮะเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวรอแป๊บเนาะมีมัธยมด้วยเนาะขมูลมาถ่ายรูปกำเดี๋ยวจะได้เก็บรูปไว้เนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะท่านพระครูเข้าห้องน้ำอยู่นะนิมนต์มหาจันทร์หาครับนิมนต์ครับหายตุลุงนะตุลุงอยู่วะเริ่มหามาละผมก็ลืมคิงไปขยับเข้ามาครูบาอาจารย์ขยับหน่อยครับมันล้นเลยมาอาจารย์พระครูชมทานมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ลึกเนาะนิมนต์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์พระครูชมทานเตือนต่างๆนะครับเดี๋ยวกันรอสักครู่เนอะตอนนี้กำลังบันทึกภาพเนาะได้หมดแล้วครับเรียบร้อยเอาละตอนนี้เรียบร้อยเนาะเยาวชนคนเข้าวัด20 กว่าคนวันนี้น้องๆหนูได้มาสวดธรรมจักรธรรมวรสูตรเนาะเป็นที่เรียบร้อยบริมวลต่อไปนี้จะโอนไมค์ไปให้ตรุงยองกันเนอะประมาณ5 นาทีเนอะเราจะได้15 นาทีสุมาตัวเองก็ขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติน้อมนำเอาลูกศิษย์ลูกหามาสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร
เป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าผู้ลูกหลานนิ่มพรหนังสือเลยนะพญาหม้อได้กันคู่คนเนอะก็ขออนุโมทนา เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญก็ขอให้ลูกหลานเยาวชนยุวชนก็ขอให้มีสติปัญญาห้ำเพียรหนังสือเก่งๆเนอะอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสได้เป็นใหญ่เป็นโตปรนาเนอะจะไปหายจะไปลึกเปิ้นว่าอยู่เปิ้นว่าไป ตอนนี้ตำบลกำลังจัดสถานที่ก็กำเดียวกราบไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์นั่งวงนะเนาะ ท่านพระครูว่านั่งวงคณะญาติโยมได้อยู่ตามบ้านตามจองไปฟังรับกันเต้อเนอจะไปรับลาหัวกันเตื้อพูดหน่อถึง10 โมงป่ายว่าเนอะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่และก็เจ้าของสถานีทุกคืนโดยที่เปิ้นได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ในการลิงก์สัญญาณนำเสียงนี้สู่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทางจองทั้งภาพทั้งเสียงตัวตังคณะสัทธาตังคณะถ่ายทอดเสียงออกดังขึ้นโดยมีพี่หนานคำมูลตุปินหนุ่มเขาพร้อมด้วยสมณเณรตะวันพี่น้อยสมบูรณ์เขาเนาะก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจริญพรคุณโยมคุณแม่ศรีดาโดยเนอน้อมนำเอาน้ำปานะเรียกว่าน้ำชามาถวายครูบาอาจารย์โดยวันพุกเจ้าก็ตั้งแต่ตี3บรรยมเนอเพิ่นจะมีการสนทนาธรรมการสวดมนต์ทำวัดกันนะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเคยเขาก็จะได้ฟังครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้เมตตามาที่นี่สันละเวลาอย่างยิ่งเลยครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่มาตั้งเมื่อตอนเจ้าแล้วมาครั้งคราใดก็ปะทุกครั้งนี่เปิ้นบัดตอดทุละ แล้วก็ครูบาอาจารย์ทำร้ายตนแล้วก็อาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อันนี้โยมพ่อเปิ้นเสียไปใหม่ๆเปิ้นก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะฮะเปิ้นก็ได้ปิดศพไว้ก่อนนะปิดศพโยมพ่อไว้ก่อนปูนธันวาบ่มก ปลายปีบ่เนาะกุมภาเนาะโยมเนาะปีหน้าพุ่นนะกุมภาพุ่นนะ ปิดไว้ก่อนก็เต้าที่หันเปิ้นจัดงานศพโยมพ่อเปิ้นประทับใจเด้อเปิ้นว่าอันนี้สมเกียรติแท้ๆสมเกียรติเปิ้นแท้ๆเนาะครูบาอาจารย์นี่เป็น100 ป่ายเปิ้นไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็โปรดเมตตารับทายทานในครั้งนี้เนาะก้อยๆนะลูกเด้อก้อยๆลุงดอยเด้อ จะไปแล่นเดี๋ยวเต้านะตุลุงพาน ขอบคุณเนิ่มพวกก็มาแถมลูกหลานเด้อพวกก็มาสวดแถม วันพรุ่งนี้จะมีโฮงตาลด้วยตอนนี้ข้างบนนี้ก็ทางอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นได้จัดวงเป็นอย่างดีจะในรูปแบบไหนเดียวเปิ้นจะดำเนินรายการเนาะ ฉะนั้นก็วันนี้เป็นวันที่เราจะได้ชุมนุมฟังธรรม แล้วก็วันพรุ่งนี้ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมครูบา40,000ด้วยเนอเปิ้นได้น้อมนำเอาข้าวต้มมาถวายช่วงเจ้าด้วยพอจะมาตานขานเข้าก็มาเด้ออาจารย์พระครูชลทานว่าเอาหม้อใหญ่มาหน่อยนี่ อาจารย์พระครูบา40,000โยมพ่อเปิ้นเนาะพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมเปิ้นมาทุกครั้งนะฮะเข้าแล้วก็มาเต็มอกเต็มใจแต่เปิ้นก็เอาเปิ้นเอาอันโฮงตาลมาด้วยวันพรุ่งนี้ก็คนก็จะมานักตลอดทั้งวันคือทยอยกันมาเนอะบ่ใช่กิจกรรมรวมหมู่รวมกลุ่มบ่ใช่เนาะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็พากันมาวันนี้ไม่เดียวดายไม่เงียบเหงาเพราะว่ามีคนนอนหลาย ตัวเป็นหนุ่มก่อนในทีมงานฝ่ายหินก็พี่หนานคำมูลก็เหลือกินแล้ว เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เปิ้นจำวัดเปิ้นสัตตหกาลนิยังมาเนอะบางคนบ่เข้าใจกังวาสาได้ไปนอนที่อื่นได้ก็อาจารย์พระครูอภิวัตรได้เล่าให้ฟังแล้วเนาะได้กล่าวได้เทศน์ให้ฟังเนี่ยเปิ้นมียกเว้นเหมือนกันนะสถานเนาะ
นิมนต์แล้วนะครับนอกตอนนี้จะได้เวลาแล้วนะครับ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผู้ดำเนินรายการก็ได้มานั่งรอแล้วถ้าจะนั่งฟังทางรุ่มก็ได้เนอะ นั่งฟังทางรุ่มก็ได้กับไพศาลนิมนต์หลวงปู่ครับตอนนี้นะครูบาอาจารย์ทุกตนเลยนะครับเนาะเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วนะโอ้อันนี้เปิ้นได้สอนละอ่อนดีแต่ตอนนี้ก็ขอไหว้สาอาจารย์พระครูอภิวัตรจะได้ดำเนินรายการต่อไปนะครับเนาะก็เดียวนิมนต์นะครับเด้อท่านอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเป็นลูกศิษย์เปิ้นมาเนาะแล้วก็อาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินิมนต์นะครับไว้สารนิมนต์อาจารย์ครับผมเดี๋ยวรอเตียนก่อนเนาะถ้าได้เล่มใหญ่นี่ถ้าจะอยู่เมินเอาเตียนนี่หมดว่าเตียนเป็นอันนั้นห้องเป็นอย่างเนาะโฟมเดี๋ยวเอาเวลา2 ทุ่มตอนนี้ทุ่มกับ52 นาทีก็หลวงปู่ก็จะอยู่สักชั่วโมง3 ทุ่มปลายหน่อยหลวงปู่ก็จะเวลาท่านพระครูปริยัติก็จะปิกเลยก็ปิกเดียวเนี่ยไปส่งละอ่อนลูกหลานอยู่ครับนิมนต์ครับผมครับปิกไปวัดก็ไปเปิดฟังนอนฟังอยู่ที่วัดปุ่นเนาะเอาว่างแหมตำแหน่งว่างแหมตำแหน่งตุลุงยองอะกะมาเพ่กะตนเท่าตนแก่พอช่วงบนทั้งกัน นิมนต์เดี๋ยวนี้2 4 6ขึ้น6ลงจะเป็นได้6ตัววีมานั่งปะครบอาสนะเหกรรมนี่สักชั่วโมงเนาะคู่กันแล้วก็ตายแห่มชั่วโมงสุดท้ายกับนิมนต์ตุลุงยองปู่กับศรัทธาญาติโยมแล้วก็ลวดปิดรายการก็วันนี้เป็นวันโอกาสดีที่ครูบาอาจารย์ได้มาจุ่มนุมกันนี่เป็นตัวแทนหลายๆตนที่เปิ้นมาได้มาก็นิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินได้จุดเตียนเป็นเตียนส่องแจ้งนำทางของสติปัญญาของหมู่เฮาเป็นพิธีเห็นหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันกูเตื้อเขาอยู่สถานีเขาก็ไปได้ทำกันอย่างนี้ต่างคนต่างเข้ารายการต่างคนต่างอู้ก็ได้มีการทำกิจกรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะนี่เมินต่อไปก็ได้ทำกันเนาะตอนนี้แสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจณโอกาสบัดนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายจะได้ฟังการอูจาไม่ใช่เป็นการสนทนาธรรมแต่ว่าคืนนี้จะได้ถามความรู้สึกของครูบาอาจารย์มีแห้งจูงใจจะได้เหี่ยวก่อนจะเล่าเรื่องราวเก่าๆก็ได้เบื้องต้นนี้จะฮือแนะนำซึ่งครูบาอาจารย์ที่นั่งที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดแล้วแต่ว่าญาติโยมที่อยู่ที่บ้านที่ฟังสถานีนี้อาจจะบ่รู้จักอาจจะบ่คุ้นเคยเสียงก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้แนะนำตัวเองชื่อเสียงรังนามอยู่วัดไหนที่ไหนประมาณสักช่วงแรกนี้ตนไหนสัก5 นาทีก่อนแล้วก็รอบ2นี่ผมจะนิมนต์ทีละรูปได้ได้จาต่อไปขอนิมนต์ครับหลวงปู่เริ่มต้นนะครับนิมนต์ครับ
ก็ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมอภิวาทพระสัทธรรมเจ้าขอน้อมนมัสการพระอริยสงฆ์เจ้าก็ขอถวายความเคารพนับถือท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ที่วัดที่วาก็ดีอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ดีผมนั้นก็รู้จักกันในชื่อโดยทั่วๆไปก็ว่าพระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นผู้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าลูกจากนี้ไปทางทิศเหนือ43 กิโลเมตรก็ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณเกือบชั่วโมงอันนี้พูดถึงรถยนต์ไปปิกก็80 กว่ากิโลถ้าเป็นรถหมอกสมังเครื่องนี่ก็ประมาณ10 กิโลต่อน้ำมัน1 ลิตรเดี๋ยวนี้น้ำมันลิตรหนึ่ง30 บาทประมาณนั้น10 กิโลลิตรก็ไปปิกจากดอยนางแก้วนี่ไปวัดก็เที่ยวหนึ่งก็หลายบาทอยู่แล้วก็พยายามที่จะมาถึงวันมาเพื่อจะได้มาสืบสานต่อเจตนาของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พระเดชพระคุณทั้งสองท่านซึ่งผมอาตมาภาพมีความเคารพนับถือทั้งส่วนตัวก็รู้จักมักคุณท่านเป็นอย่างดีพระเดชพระคุณท่านทั้งสององค์คืออดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็จะได้มาสนองเจตนาคือท่านคิดใจว่าท่านใครจะสร้างพระธาตุเจดีย์ไว้เป็นปูชนียสถานก็โดยเกาะกลุ่มลุมลากันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นลูกศิษย์ลูกหามาสนองเจตนาของเพิ่นเริ่มมาก็เป็นเวลาหลายมื้อหลายวันมาถึงบัดนี้ได้รับความเมตตาศรัทธาญาติโยมอุปถัมภ์บำรุงมาก็มากหน้าหลายตาอันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณครับท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เพื่อจะได้รู้จักกันหลายรูปหลายตนเวียนไปทางใดดีเวียนไปทางซ้ายเนาะขอนิมนต์ท่านพระครูที่นั่งทัดไปครับเบื้องต้นต้องขออนุญาตเอาผ้าตึดหูดังออกก่อนมันหายใจบ่ม่วนขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ติปากันมาจุ่มนุมม่อนพระสี่สองเมืองศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอันที่อยู่ที่นี่ก็ดีฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ดีเข้ากับผมอาตมาภาพชื่อที่อีป้อคนที่หนึ่งตั้งฮือว่าอินจันติปปะละชื่อที่ป้อคนที่สองตั้งฮือว่าทิตายุโกชื่อที่ป้อคนที่สามตั้งฮือว่าชนลทานพิทักษ์ห้องกันทั่วไปว่าตุลุงแดงเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคร้หมู่ที่8ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์บ้านเปียนหมู่ที่2ตำบลเทพเสด็จเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์บ้านปะปานหมู่ที่3ตำบลเทพเสด็จเป็นผู้ดูแลวัดฟ้ามุ้ยหมู่ที่3ตำบลเทพเสด็จตนเดียวพอด 4-5 วัดด้วยกันก็อาศัยว่ามีบาแข่งแหงก้าวอยู่ก็จะสนองเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์มูลเหตุที่ปากันขึ้นมาม่อนพระสี่สองเมืองก็เพื่อว่าจักมาสืบสารปณิธานของอดีตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปจริงๆแล้ว
ขึ้นมากูปีเป็นเวลา19 ปีแล้วมาที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วมาที่ลายปุ้นมาหยั่งมาเพื่อสืบชะตาป่าไม้สายน้ำแม่กวงแม่ลาวทำทุกปีก็เพราะหันว่าเฮาเป็นคนอยู่ต้นน้ำก็จะต้องอนุรักษ์รักษาน้ำเนี่ยจะได้ฮือน้ำหล่อเลี้ยงคนทั้งหลายฮือมีกลิ่นมีใจก็จึงได้ปากันสืบสารปณิธานอันนั้นมาจนถึงวันนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9หันว่าขึ้นล่องเกี่ยวกับป่ากับน้ำก็จึงตั้งราชทินนามฮือว่าพระครูชนลทานพิทักษ์แปลว่าผู้อนุรักษ์พิทักษ์รักษาน้ำสายน้ำตึงแม่กวงแม่ลาวนี้อันนี้เป็นมูลเหตุที่ได้ปากันขึ้นมานี่ก็ขอขอบคุณอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่มาช่วยกันสืบสารปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปก็ขอแนะนำตัวเก่าไว้แต่เพียงตัวอี้ก่อนขอขอบคุณครับก็ขอแทบไตไว้สาพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์อันมีท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูอภิวัตรมิกรมท่านลุงดอยและครูบาอาจารย์นิต้นทุกองค์ที่เคารพอย่างสูงเจริญสุขเจริญธรรมเด้อศรัทธาญาติโยมตนตัวอาตมาภาพพระอธิการจำนันสุธีโลหรือที่ฮู้จักกันในนามครูบา40,000เก่าเดิมก็เป็นคนอำเภอดอยสะเก็ดตอนสมัยบวชก็อยู่ใต้โพธิสมภารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดคือพระครูมงคลศิลวงศ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดดอยเชียงใหม่ตัวเองแล้วก็ได้คดค้ายย้ายมาอยู่อำเภอเมียงบ่อเป้าได้มาเปิ่งใบบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิศิรสังวรนั้นมาเป็นคณะสงฆ์อำเภอเมียงบ่อเป้าซึ่งทางอาตมาภาพก็ได้มาร่วมงานปนห้องประเพณีส่งน้ำพระศรีสองเมืองเป็นประจำทุกปีอยู่เมียงบ่อเป้ามานี่12 ปีก็ได้มาทุกปีบ่เคยขาดแล้วก็ได้มาหูมาหันมาได้ยินประกรรมโอกรรมจ๋าจากครูบาอาจารย์ตีว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูปเจ้าพ่อหลวงพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและท่านพระครูสุนทรปิติวิกรมหรือว่าลุงอาจารย์เจ้าคุณทรัพย์ได้เริ่มก่อสร้างสมัยตั้งแต่ปี2520ก่อนหน้านั้นตัวเองแล้วก็ได้ทำการพิธีส่งน้ำพระสมัยนั้นมันมีพระธาตุอย่างสักอย่างมีกับพระศรีสองเมืองหลังเก่าที่เขาได้ย้ายมาณปัจจุบันนี้ก็ได้สืบสานมาตลอดก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะสนองงานคณะสงฆ์โดยเพราะว่าคณะสงฆ์ทั้งสองจังหวัด2 อำเภอก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นประจำทุกปีซึ่งในตำแหน่งหน้าที่แล้วก็เป็นในนามคณะสงฆ์ที่จะต้องสืบสานปฏิทานของครูบาอาจารย์ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีณโอกาสเวลานี้ก็ม่อนพระศรีสองเมืองก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาว่าการก่อสร้างที่เขาได้มาร่วมทำเป็นบุญกุศลสืบสานเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์นั้นได้ก้าวไก่มาเยอะศรัทธาญาติโยมฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งอำเภอดอยสะเก็ดทุกลูกตนอันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและพระสงฆ์ครูบาอาจารย์และพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ตั้งอำเภอเวียงบ่อเป้าตัวที่ได้ร่วมแรงร่วมใจพร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอก็ขอพระคุณเป็นอย่างสูงตนตัวตามภาพก็ขออูจ่าไว้เพียงตัวอีนเนาะก็นิมนต์ตนต่อไปนะครับถวายความเคารพต่อท่านพระมหาเถระตุลุงดอยหรือว่าพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุปีตัวอ่าวท่านครูบา40,000ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม
ตุลุงยองเนาะขอห้องจื่อนี่เพราะว่าได้หูจักตุลุงก็จื่อมันจำง่ายขนาดเป็นพระมหาเถระทุกรูปทุกองค์สำหรับกระผมซึ่งตนตัวของกระผมอัตมาภาพชื่อว่าพระสมชาติชาตปัญโยในครั้งนี้บวชมาครั้งใหม่พรรษาก็เพิ่งจะเข้ามาพรรษาที่สองได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นครูบาอาจารย์ที่บ่เคยได้หูจักมาก่อนเนาะท่านอาจารย์เปิ้นเมตตาอาตมาตอนที่ได้ทำโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาของลูกหลานโรงเรียนในชุมชนของอาตมาคือโรงเรียนบ้านตรงปงที่มีปัญหาว่าตั้งราชการเปิ่นจะยุบจะควบจะรวมแต่ว่าในชุมชนยังบ่พร้อมก็เลยได้ทำโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาจากที่หมู่บ้านของตัวเก่าไปยังสวนโมกขพารารามซึ่งเป็นสถานที่อาตมาตอนบวชครั้งก่อนได้ไปกราบรับใช้ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พุทธทาสอินทปัญโยหรือว่าท่านพุทธทาสเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ราชทินานามครั้งสุดท้ายของเปิ้นเนาะก็ไปอยู่ตัวท่านอาจารย์ติหันก็มานึกถึงว่าเปิ้นได้อู้ถึงเรื่องการศึกษาการศึกษาปัจจุบันเป็นเรื่องของการศึกษาที่มาห่างด้วนเข้าไปสู่ทางตันอยู่แล้วก็คนเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าจะแก้ไขปัญหาจะได้จนมาถึงเกิดวิกฤตขึ้นที่อาตมาได้เผชิญก็คือลูกหลานและคนในสังคมในชุมชนของอาตมาไปประสบกับปัญหาว่าเปิ้นจะใหญ่โรงเรียนเปิ้นจะยุบโรงเรียนเปิ้นจะบังคับให้ลูกหลานไปเรียนที่อื่นก็เลยเป็นฆราวาสญาติโยมอยู่ก็สู้เขาบ่ได้จำเป็นจะต้องมาใจธงชัยของพระอรหันต์ในการต่อสู้เพื่อลูกหลานในครั้งนั้นก็ต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวแม้กระทั่งในหมู่บ้านในชุมชนเขาก็กลัวกันหมดผู้ปกครองเขาก็กลัวแต่เขาคิดว่าถ้าเขากลัวแหมคนไผจะมาช่วยลูกหลานช่วยคนในชุมชนก็เลยได้ออกมาเคลื่อนไหวในวิธีการที่ถูกวิธีการที่ถูกต้องแบบอหิงสาบ่ไปทำลายไผ่แต่ทวงถามเอาความยุติธรรมจากตั้งราชการว่ามันมีวิธีเดียวกาที่จะช่วยได้เปิ้นก็ว่ามีกะแห่งวิธีหนึ่งคุณก็ไปจัดพระป่าเอากะหรือว่าไปเสาะตังมาจ้างครูให้ได้ 2-3 คนต่อปีถ้าคุณทำได้ก็ทำเก็บจากผู้ปกครองกันได้โลอันนี้คือสิ่งที่ตั้งการเปิ้นก็คิดว่ามันบ่มีวิธีทางอื่นละก็เลยมาปรึกษากับครูบาอาจารย์ก็ได้รับความเมตตาเนาะจากครูบาอาจารย์โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์สาธิตในเครือข่ายคลื่นสีขาวแล้วก็แนะนำให้อาตมาภาพได้มาขอความเมตตาจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะที่เป็นผอ.ของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็ต้องการว่าครูบาอาจารย์ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนาะแต่สิ่งที่อาตมาได้รับมันนักกว่านั้นอาตมาเดินไปสวนโมกขพารารามอย่างโดดเดี่ยวจริงๆแล้วก็เดินรูปเดียวเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์วีรพลมัทโวเปิ่นมีพรรษา10 กว่าพรรษา19 พรรษาเปิ่นมาเดินตัวเพื่อจะบังเอิญอาตมาได้พิษในเรื่องของการตีบมีพรรษาเดียวแล้วก็ออกเดินธุดงค์เปิ่นก็เมตตามาเดินตัวเป็นระยะก็การเดินข้างนั้นก็บ่ได้รับความสนใจจากคนทั่วไปบ่เหมือนกับหลวงตาบุญชื่น เพิ่นเดินไปมีคนติดตามแต่ว่าเขาเดินเพื่อการศึกษาบ่มีไผฮู้แจกเอกสารไปร่วม 3,000 กว่าฉบับแต่ว่าไม่มีไผที่จะตอบกลับมาว่าจะให้ความช่วยเหลือแต่ประการใดแต่บุญกุศลมีจริงญาติโยมทั้งหลายอาตมาเดินทางใจความภาคเพียรเดินทางไปเป็นระยะทาง 2,000 กว่ากิโลเดินทางไปนอนรอนแรมนอนต่างป่าเหี่ยวป่าจ้านอนตามข้างตางตามตรงนาเติมเป็นธรรมเอาเข้าออกแล้วมีตีวางตีพักก็ไปนอนตามตรงตามนาก็คิดว่าที่เฮามาหน้าภาคเพียรก็เพื่อจะช่วยโรงเรียนจะมีไผ่หันเฮาก็จะมีเทวบุตรเทวดาหันก็เดินไปจนถึงสวนโมกไปพักอยู่สวนโมกคืนหนึ่งตอนเจ้าแหมวันหนึ่งได้รับโทรศัพท์จาก
บุคคลท่านหนึ่งซึ่งอาตมาคิดว่าเปิ่นคงบ่สนใจอาตมาก็เปิ่นคงบ่ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรอย่างก้าอีเนาะแต่ว่าได้รับโทรศัพท์จากเปิ่นก็คือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบอกว่าท่านสมชาติท่านพอจะมีเวลาได้เข้ารายการอู้ตัวเล่าประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ครั้งนี้ก่อนเนาะก็ได้อู้กับหับปากกับพระอาจารย์ว่ายินดีครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกว่ามันตอนนั้นก็คิดว่าการได้อู้อย่างสักเล็กสักน้อยผ่านรายการก็คงจะสร้างความสนใจหรือว่าทำให้คนได้รับรู้ว่าอาตมาได้ทำอย่างพ่องในตอนนั้นเนาะก็พอได้อู้ไปในรายการวันนั้นพระอาจารย์ก็เมตตาว่าตอนเจ้าขอแฮมช่วงหนึ่งเนอะเนาะก็ได้อู้ได้จ่าไปในเครือข่ายของคลื่นสีขาวของเฮาที่นี่นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อาตมาก็รู้สึกว่าได้รับเมตตาจากเครือข่ายตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายติดตามเรื่องราวของอาตมาจนถึงสิ่งที่อาตมาบักขาดฝันมาก่อนก็คือได้มากลับมาสู่หมู่บ้านชุมชนของอาตมาตอนที่เดินทางกลับมาไปกักตัวอยู่ป่าจ้าอยู่1 เดือนแล้วก็จะเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก็บอกตั้งผู้ใหญ่ว่าบ่ต้องเตรียมการอย่างเนอะตุก็จะเดินกลับเข้าไปบ่ได้เนี่ยแต่ว่าก่อนจะเดินกลับทางเข้าหมู่บ้าน 2-3 วันพระอาจารย์ท่านพระครูได้ติดต่อไปว่าท่านสมชาติผมและคณะคลื่นสีขาวศรัทธาญาติโยมจะไปร่วมแสดงมุทิตาเนอะจะไปต้อนรับตัวเขาก็คิดว่าเปิ่นจะมาสัก10 คน20 คนนี่เนาะวัน2 วันเปิ่นแจ้งไปแต่ว่าวันสุดท้ายตกใจ50 กันรถเป็นรถตู้แล้วก็รถปิกอัพรถเก่งแฮมติดแจ้งไปโอ้เปิ่นไปต้อนรับไปคือความเมตตาต่ออาตมาวันนั้นที่อาตมาได้หันภาพเป็นภาพที่อาตมาคิดว่าคนเฮาจะมีภาพจำอยู่อย่างหนึ่งก่อนจะหมดลมหายใจเหือกสุดท้ายมันจะต้องจำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอาตมาคิดว่าอาตมาคงจะจำภาพวันนั้นอยู่ในลมหายใจสุดท้ายตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้คิดว่านับแต่นี้ไปครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวตลอดถึงศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวทุกๆคนถ้าอาตมาได้รับทราบรับรู้ว่าเปิ่นมีกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่เปิ่นทำอยู่ที่ไหนก็ตามอาตมาจะไปร่วมสนับสนุนดูแลช่วยกำลังทรัพย์บ่ได้ก็ช่วยกำลังกายแรงจิตแรงใจมาช่วยเปิ่นเนาะก็เลยได้เป็นเหตุเป็นผลที่ว่าตลอดเวลาที่ครูบาอาจารย์มีงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ก็พยายามจะมาช่วยตลอดตั้งแต่หลายครั้งมาแล้ววันก่อนก็วันที่9ก็มาวันนี้ก็ตั้งใจว่าต้องมาให้ได้ก็มีงานหลายอย่างอยู่เหมือนกันแต่ปฏิเสธแล้วก็มาที่นี่ด้วยต้องการที่จะร่วมกิจกรรมที่สำคัญที่ครูบาอาจารย์ได้ทำที่ญาติโยมทั้งหลายก็คงรับทราบอยู่เนาะก็ขออภัยที่ใจเวลาอาจจะนักกว่าหลายรูปไปหน่อยในการแนะนำเนื่องจากว่าเป็นน้องใหม่ที่หลายคนอาจจะบ่ฮู้จักว่ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานตรงนี้ได้จะใดฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็ขอใจเวลาเพียงเท่านี้ถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ทุกรูปครับอนุโมทนาเดี๋ยวขั้นรายการหน่อยเนาะเพราะหลวงโตเพิ่นได้นำน้ำปานะมาถวายพอดีพระเป็นตัวแทนได้ปั่นปอนไปแล้วก็ใครนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนี้ได้ปั่นปอนเป็นสงฆ์หมู่ลูกหลานครอบครัวของพ่อหลวงโตฮับปอนเสร็จแล้วก็ยกน้ำปานะขึ้นมาถวายได้เลยเนาะนิมนต์หลวงปู่ตั้งตนปั่นปอนให้โยมนะครับเอายาวก็เอาสั้นปอนน่ะ เอาปอนเนอสัพพโรกวินิโมตโตสัพพสันธาภวาสิโตปเวรมติกันโตเนพุตโตจตุวังภวาสัพติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศมาเตปวัตวันตรายโยสุขิติกาภวะพิวาตนาสีเลสเนจัง
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังภาลังเอาเจริญรุ่งเรืองเนอ อ้าวยกมาเลยโปรดหลวงโตตนได้บ่ได้อู้ก็ฉลองศรัทธาโยมถ้าอู้ตัวฉันตัวนั้นคงมาได้อะ เอามาจากพระสงฆ์ก็แจกให้โยมได้เนอะแจกให้ญาติโยมได้อู้กันไปเรื่อยๆรูปต่อไปก็นิมนต์ได้แนะนำตนเองรอบสองนี่จะตั้งคำถาม อันนี้ฟังคำถามดีๆเนาะคำถามว่ามีแห้งจูงใจอย่างถึงมาอยู่ที่นี่นั่นคำถามสั้นๆแล้วก็ต้องตอบประมาณเกิน5 นาทีเหมือนกันนะ ถ้าตนใดเกินก็เดี๋ยวปรับเวลารอบ3ถ้าสมมติว่าเกินเวลานั้นไปก็จะลดเวลาตัวนั้นไปเนาะนิมนต์ตุลุงได้แนะนำตัวเก่าก่อนเป็นไผ่ลูกที่ไหนมาลูกไผ่มีพี่น้องกี่คน เกิดวันหยัง อันนี้มนต์ครับก็กราบไว้สาในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินที่เคารพยิ่งแล้วก็ท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อาจารย์ครูบา40,000แล้วก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์สมชาติที่เคารพทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเด้อเจริญปอนศรัทธาญาติโยมโดยแล้วก็พอหลวงโตเขาเอาน้ำปานะมาพอดีตุลุงก็อู้สักเล็กสักน้อยแนะนำตัวว่าตุลุงนี้มีชื่อว่าท่านชัยวัฒนาคเสโนนะหรือว่าตุลุงฟ้าสนัน หรือว่าตุลุงยองมีหลายชื่อเนาะก็วันนี้ก็ดีอกดีใจที่ได้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นก็จวนมาทุกครั้งทุกคราที่ว่ามีการมีงานเพราะว่าณดินแดนแห่งนี้เป็นเขตรอยต่อเพราะว่าเราได้ร่วมกันกึศสร้างห้างแปลงหลายอย่างเพราะว่าจะเป็นศาลาแล้วก็พระธาตุเจ้าเจดีย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวนามมาเนาะที่เปิ้นได้แรกเริ่มต้นเริ่มทีเปิ้นได้ไปได้แปลงมาหลายปีละนะก็ยังบ่สำเร็จดีเตื้อก็จะมาสำเร็จกับหมู่เฮาเจ้าข้าต่างหลายเนี่ยเด้อเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ดีอกดีใจมาพบมาปะครูบาอาจารย์ญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะเพราะว่าตอนนี้น้ำปานะก็มาแล้วตุลุงก็อู้บันนักก็เดี๋ยวก็จะม่อมเจ้เอาทางปุ๊บทางท้ายรายการ ก็เดี๋ยวอาจารย์พระครูได้ถามที่เปิ้นว่าตะกี้เนาะเจริญปอนก่อนเนาะสาธุที่เมินนี่แสดงว่าหันน้ำปานะเนี่ย หันผู้หลวงโตเอานมสดมาเกณฑ์พอดีก็เลยลงโวยหน่อย ฮะ ยินดีกับผู้หลวงโตเนาะอันนี้มนต์นั่งคดถวายเนาะเพราะว่าคดถวายไงองค์ตีนนี่หรอคดถวายอู้กันหันท่านพระครูชลทานปีนไปปีนมากับอินดูเปิ่นเพราะว่าช่วงล่างมาไข้ไหว เตียวปอกกระแดกปอกกระแดกอู้กันประมาณแห่มชั่วโมงเก่งใจหลวงปู่แห่มประมาณ40 นาทีแกเดียวละผมเขาอู้กันนี่แล้วก็หลวงปู่เพิ่งก็จะได้ไปพักเบื้องต้นนี่เริ่มที่หลวงปู่ก่อนเนาะเหลือจากนั้นให้ยกมือหลวงปู่เป็นต้นชุดประกายเนาะถ้าเป็นจังซอกับห้องตรวจจอบ ตรวจจอบแล้วตนได้ฟังหลวงปู่แล้วมีแห้งจูงใจให้เติมประเด็นนี้ว่ามีแห้งจูงใจจะได้อย่างยังได้กึศใจยังได้อันแรกนี้นิมนต์หลวงปู่ก่อนครับขอบไว้สาครับนิมนต์ครับถามอะไรก็ มีแห้งจุงใจจะได้ครับถามว่าน้ำปานะพระหลวงโตนี่จางก็ว่า หวานก็ว่าจาง
พอดีนะครับนิมนต์ พอดีเลยอะบาวานประจางมันผูกมากมันเด้อ ญาติโยมที่ฟังรายการนี้อยู่บางท่านบางคนก็ได้ส่งไลน์เข้ามาบอกว่ากำลังฟังอยู่กำลังจะเข้าเข้าได้เข้าเข็มกำลังจะม่วนนี่นะก็จะไปม่วนมาได้ให้ได้สาระตัวเนี่ยเอานี่ออกอย่างเพิ่นกันคิดว่ามันใครเอาออกถ้าเบาออกนี่ค่อยน่ามันรอพองถ้าว่าออกแล้วหายรอหมดอ่ะมีแรงจูงใจอันใดที่ได้ปาศรัทธาญาติโยมมาช่วยกันต่อยอดต่อปารมีของครูบาอาจารย์ก็โดยความกึดใจว่าถ้าหากว่าเปิ่นได้ทำไว้แล้วมันหาดนี่นะมันหาดมันห้างก็ในฐานะที่เขาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดผู้ที่คุ้นเคยอยู่และแถมอย่างหนึ่งอายุอานามโดยเฉพาะยิ่งอย่างผมนี่อายุอานามบัดเดี๋ยวนี้ก็ย่างเข้ามา70 ปลายแล้ว74พ่อผมมีอายุ74ครับเปิ้นตายแล้วผมโมโหอยู่เต้าเปิ้นก็ก็มาคำนึงถึงอย่างเอี้ยว่าเขาพอที่จะมีบ่ามีแหงและแหมอย่างหนึ่งก็พอที่จะมีศักยภาพอันนี้มาได้ยกตัวโอดเนาะเพิ่นถามนี่ว่าแหงจุงใจจะได้ก็มาคิดถึงตัวเก่าเนี่ยว่าศักยภาพพอที่จะมีจักจุงพี่น้องเจ้าบ้านได้ทำความเข้าใจให้เปิ้นเขาไปจวนกันต่อยอดคือมันเล่ออกไปแห่บ่ก็ด้วยอาศัยพลังต่อของต่างคณะสงฆ์อำเภอเวียงปะเป้าเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นที่จักจวนอยากจะต่อยอดครูบาอาจารย์ให้เปิ้นสำเร็จไปเขามาทำพิธีปีหนึ่ง2 เตื้อที่ผ่านมานั่นนะเตื้อหนึ่งก็คือที่นี่เตื้อหนึ่งก็คือที่แม่นางแก้วอย่างที่ท่านพระครูชนว่าตะกี้ต้องได้มาร่วมกับเปิ้นเกือบทุกครั้งที่เปิ้นทำพิธีสืบโหราชาตาแล้วก็สืบชะตาต่ออายุแม่น้ำสืบชะตาเฮือต้นไม้ต้นตอกมันเนี่ยก็โดยมาคำนึงถึงว่าเปิ้นได้ฝากเอาไว้นะว่าที่นี่เป็นก่อเกิดกำเนิดของต้นทั้ง5นี่นะต้นทั้ง5นี่ท่านพระครูเอามาโดยก่อนเอาต้น5มาก่อนพระเจ้า5 พระองค์อันนั้นของท่านพระครูพระเจ้า5 พระองค์แต่ที่นี่มีต้น5มี5 ต้นครับถ้าครูบาอาจารย์เปิดได้ฝากเอาไว้ต้นที่1คือต้นไม้เป็นแหล่งก่อกำเนิดของต้นไม้ต้นที่2เป็นแหล่งก่อกำเนิดของต้นน้ำต้นที่3เป็นแหล่งก่อกำเนิดของต้นคิดต้นที่4เป็นแหล่งก่อกำเนิดของต้นแบบต้นที่5เป็นแหล่งก่อกำเนิดของต้นทุนครูบาอาจารย์เปิดฝากเอาไว้ตอนที่ทำพิธีนั่นนะเป็นว่าอันเนี้ยที่ครูบาอาจารย์เจ้าคณะอำเภอองค์ก่อนๆเป็นได้ฝากเอาไว้เจ้าคณะอำเภอองค์ปัจจุบันนี่ก็รับช่วงมาต่อแล้วเอามาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ยินได้ฟังแล้วก็ผมก็มาร่วมงานกับเปิ้นพอร่วมงานกับเปิ้นทีนี้จะปิกเขาก็ผ่านทางนี้เขาก็มาหันขอนี่โอ้ก่อนแต่พระครูชลทานเปิญญะกันใหญ่โตขลึกหนาทุกปีทุกครั้งประมาณเดือนวันที่5 มิถุนาท่านครูวันที่5 มิถุนาแต่ที่เขาที่นี่เขาจะมีส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำพระเจ้าสี่2 เมืองนี่นะมาทำพิธีส่งน้ำพระก็เมื่อวันเข้าพรรษาวันแรม1 ค่ำเดือน10มาส่งน้ำพระกับไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ศรัทธาญาติโยมประกอบปากันมาเหมือนกันแล้วก็มีถือโอกาสนั้นสืบชะตาต้นไม้ต้นน้ำคือมันครบ
กันไปมีบางเตือก็มีการบดต้นไม้เอาผ้าเอาอย่างมามัดต้นไม้ต้นตอกแต่กิจกรรมของทางพระครูชนเป็นใหญ่กว้างขวางหน่วยราชการอย่างต่างๆคือความร่วมมืออย่างดีเนี่ยก็มาคิดใจว่าปืนได้สร้างไว้แล้วตอนนั้นปืนบ่ได้ปืนทำบ่ได้มีอุปสรรคทางด้านงานราชการอย่างต่างๆก็เป็นตัวที่คัดอยู่แล้วจนมาถึงหมู่เฮาทั้งหลายนี่เฮามีหน่วยงานเฮามีองค์กรเฮามีสมาร์ทเฮามีตีนมีมือพอที่จะรุ่นกันไปได้ก็เลยไปจิทางหมู่ชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมบอกว่าเธอเขาร่างจดหมายแล้วไปหาท่านเจ้าคณะอำเภอปืนเซ็นแล้วไปเดินเรื่องไปทางเนี่ยทางกรมอุทยานเนี่ยเขาเข้าตามตอกตามประตูให้มันถูกแบบถูกแผนเนี่ยก่อนแล้วเขาก็ก่อยมาเนี่ยทางนี้นี่นะก็แล้วเราความร่วมมือจัดดีถึง2 เบื้องเฟื่องฝ่ายจากนั้นก็เลยมีการกระจายข่าวไปแล้วก็พระครูอภิวัฒนวิกรมได้ยินข่าวก็อยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างอันนี้ท่านพระครูชนก็มีได้มาร่วมกิจกรรมเกือบจะทุกครั้งเหมือนกันนะแต่ว่างานข้างนั้นก็ได้ประกาศไปที่เขามีการรวมตัวกันนักว่าเขาจะมีการสร้างเจดีย์สร้างอย่างขึ้นมาแต่ก่อนอย่างว่านั่นนะเขาก็ก่อยทำกันมาก็มาเดี๋ยวนี้มาถึงณวันนี้เวลานี้เจตนาและความตั้งใจนั่นก็ได้รับความร่วมมือถึง2 เบื้องเฟื่องฝ่ายทางภายในและภายนอกไปถึง2 ฝั่งเขาไอ้นะฝั่งทางใต้ฝั่งทางเหนือก็หันดีหันชอบพร้อมที่จะสนับสนุนหู้ได้อย่างไรก็พร้อมที่จะสนับสนุนสถานีมีการประกาศออกไปทางสถานีวิทยุเนี่ยมีผู้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดรับเป็นเจ้าภาพปูนพ่องหินพ่องทรายพ่องดินกีพ่องยังพ่องพวกนี้โดยเจตนาเขาไม่ได้เรียอะไรแต่เปิ่นแจ้งความประสงค์มาเนี่ยอันนี้ก็คือได้รับความร่วมมือบางคนฟังได้การโยมเดี๋ยวนี้ใครหอมได้เนอะบุหูจะหอมอย่างไรก็ได้ขอแจ้งมามีมาแจ้งกาเชียงรายเชียงใหม่ลำปางก็มีกรุงเทพก็มีที่เปิ่นให้เปิ่นหอมกันมาแต่ได้ว่าเปิ่นสนับสนุนทางด้านกำลังทรัพย์พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะมาเป็นเจ้าภาพเป็นเก้าเป็นลักในการสร้างเจดีย์เนี่ยเป็นทุ่มเต็มที่เลยนะโดยแรงศรัทธาของเปิ่นในเมื่อเป็นหู้ข่าวก็ด้วยความเคารพในฐานะที่พระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ได้สนองเจตนาของครูบาอาจารย์ของเราก็ขอขอบคุณครับมีแผงยกมือก็เลี้ยงไปตามเดิมท่านพระครูโชลทานเปิ้นเตหน้ากากแล้วก็ขยับแล้วก็แสดงว่าแม่นแล้วนี่มนเลยครับมีแห้งจูงใจอย่างคือใหม่ๆนี่ผมก็สวดท่านพระครูเหมือนกันนะสวดกันไปสวดกันมาป้ากันนอกหลวงปู่เนาะบ่ป้ากันสักปีสวดท่านพระครูมาปีนั้นผมมาถ้าผมมาท่านพระครูมา แล้วก็บอกได้จูนหากันระยะใกล้ครับขนาดว่าอยู่เนี่ยการอยู่เต้ๆน่ะขาปิกเนาะท่านพระครูขึ้นทั้งบุญผมก็ปิกทั้งเพ่อะศรัทธาว่ามันป้นก็หาไปเดียวนี่ท่านพระครูชนว่าป้ากันแล้วจาดนี้ อันนี้มนครับนิมนต์ขอแตบไตไวสาครูอาจารย์แถมคำรบหนึ่งนะครับ เหตุจูงใจที่ขึ้นมาช่วยกันพัฒนาสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะที่ห้องว่าม่อนพระ42 เมืองเนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปตะกี้หลายปีดีดักแล้ว
มาทำพิธีสืบชะตาป่าไม้สายน้ำโดยแยกเป็น2 พิธีกรรมพิธีกรรมที่1ก็จะปูชาเทวดารักษาขุนน้ำบ้านเฮาห้องว่าเลี้ยงผีขุนน้ำแต่ตังปุ้นห้องว่าปูชาเทวดารักษาขุนน้ำพอพิธีกรรมที่2ก็จะเริ่มต้นโดยการไหว้พระสมาทานเบญจศีลนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์7 ตนผ่อง5 ตนผ่อง9 ตนผ่อง50 ตนผ่อง99 ตนมีเตื้อหนึ่งปากันสูตรโยโกห้อง7 ตำนาน12 ตำนานก็เพราะว่าหันว่ามันจะเป็นประโยชนะกับคนและเทวดาทั้งหลายแต่ถ้ามาฟังเจียงไฮ้เพื่อเปิ้นจะทำพิธีส่งก่อนแล้วปูชาเทวดาเมื่อลูนนี่มันพิษกันยี่เฮ้ยไปคนลายแหมส่วนหนึ่งเนี่ย ได้มาทำเป็นเวลาอยู่19 ปีละที่หม่อนศาลเจ้าแม่นางแก้วเยื่องกันไปมานะบางเตื้อก็ทำเขตเชียงใหม่บางเตื้อก็ทำเขตเชียงไฮ้เขตเชียงใหม่กับเขตเชียงไฮ้เนี่ยครูบาอาจารย์แจงศาลเจ้าแม่นางแก้วเนี่ยแจงตังวันออกแจงใต้เนี่ยเยื้องมาถึงเก้าไม้ต้นเหลืองนี่อันนี้ตัดเขตเชียงใหม่เชียงไฮ้คนสมัยก่อนก็คิดว่าป้ายเนี่ยเฮ้ยแม่นละ ป้ายเนี่ยแม่นละที่จริงมาใจมันตัดเฉียงขึ้นตามถนนแหมอันหนึ่งเนี่ยได้มาพอกอยครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์ขออนุญาตห้องจื่อเมืองได้กึดล่ำตำสร้างอู้จากันกับหลวงพ่อเจ้าคุณวัดบุพาราม ว่าใครแปลงอันใดอันหนึ่งไว้ให้คนทั้งหลายไว้สาบ่ต้องไปงมงายกับสิ่งอื่นที่มันบ่เป็นประโยชนะกับตัวกับตนอู้จากันแล้วตกลงกันว่าเอาเวียงปะเป้าเจียงไฮ้แปลงศาลาเจียงใหม่บ้านข้าจะเสาะพระเจ้ากับเต้นแก้วไปตกลงกันหลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์พร้อมกับด้วยพระสงฆ์องค์เดนขนเล็กขนปูนขนดินกีขนน้ำกันขึ้นมาแปลงศาลาแล้วดีดักแล้วก็ไปบอกให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดสมัยนั้นวัดบุพารามว่าตุลุงศาลาข้าเขาแล้วละเนอะพระเจ้าว่าใดไปมาเปิ้นก็หันว่าพระครูวินัยทรถนอมทิตายุโกวัดแสนฝางเป็นสหายธรรมของหลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์ก็จึงไปอู้ว่าตู้หนอมคือตู้เอาพระเจ้าไปเนื้อข้าจะแปลงเต้นแก้วหลวงพ่อเจ้าคุณวัดบุพารามมาแปลงเต้นแก้วหลวงพ่อพระครูวินัยทรถนอมทิตายุโกสมัยนั้นพระครูประจักษ์พัฒนคุณเจ้าวาดวัดแสนฝางในสมัยนี้ก็เอาพระเจ้าลูกวัดแสนฝางมาถึงแล้วก็อบรมสมโพธิกันเมื่อปี2525ทีนี้มาตั้งชื่อเขาใส่ชื่อว่าพระมันอย่างนี้เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์กับพระเจ้านะคะพระอย่างไรหมอหลวงพ่อพ่อครูถนอมวินัยทรถนอมก็ว่าในเขาอยู่เมืองเชียงใหม่กับเมืองเชียงไฮ้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่พระ42เมืองอีดีกว่าเนาะก็จึงเป็นที่มาของพระ42เมืองในสมัยนั้นทีนี้ลำดับมาแถมก็เนี่ยจะใดจะจัดงานให้คนทั้งหลายมาจุ่มนุมกันเนี่ยก็จึงอู้จากันว่าวันเข้าพรรษาของทุกปีให้มีประเพณีส่งน้ำพระ42เมืองแรกนี่เอาน้ำเข้าหาเอาน้ำเข้าหดเอาน้ำเข้ารอสาลูกปิมปาเจ้าตัวนี้น้ำเลอะเรื่องศาลานั่งกันบ่ได้ทุเจ้าต้องลุกหนีหมดต่อมาก็มาอู้กันว่าต่อไปเนี้ยเอาน้ำเขามินส้มปล่อยพระผายตักพุทธปิมปาสาลูกเจ้าก็พอละก็อู้จากันมาแปลงหั่นแปลงนี้ทำเป็นประเพณีมาทุกปีมีปีหนึ่งเจิญปีนานเคินเดินเมืองลำปางมาเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์สมัยนั้น
อาตมาภาพกับผมก็เป็นพระน้อยอยู่ก็ปากันขึ้นมาพอเพิ่นโอ้หนานเคลื่อนมันอย่างมาอูดีแต่ว่านุ่งเสื้อลายบ่หอมเอาจนหอมอ่ะเตียวเพราะบ่จ้างมันอูน่ะมันบ่หอมเลยแหงซอเข้าใส่ซอบ่หอมจ้อยเข้าใส่เอาจนย่างบ่จ้างจกสตางค์หอมปีนั้นได้เงินอยู่ 38,900 บาทจำติดหูติดตาอยู่เท่าเดียวนะจำติดใจอยู่เท่าเดียว ได้เงินนักหนาป้าป้านถือว่านักสูงสุดในสมัยนั้นก็จึงทำต่อๆกันมาจนถึงในสมัยนี้ทุกปีก็ปากันมาตาตังเบียงป่าเป้าบอกว่าจะทำพิธีส่งน้ำพระเจ้าสี่สองเมืองเนอก็ปากันขึ้นมาบางเตื้อก็มาโดยคนขับรถเขาจะว่ามาคนเดียวก็ไม่ได้เนาะขับรถก็ไปจ้างตะเปิ้นเฮียมาโดยคนขับรถมาโดยศรัทธาพ่องกูปีปีที่ผ่านมานี่ปี2563นี่ได้มีโอกาสอู้จากับครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์ว่าเนี่ยจะใดจะช่วยปกสร้างห้างแปลงสืบสารปณิธานก็มานั่งอู้นั่งจากันแล้วก็กึดหากรรมที่หลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์อู้จาออกสถานีวิทยุวปท2ว่าม้าถ้าฝีเท้าดีแต่บ่โล่นบ่วิ่งน่าเสียดายคนมีศักยภาพแต่บ่ใจก็น่าเสียดายเข้ากับที่หลวงปู่ว่าตะกี้มีศักยภาพอยู่ก็มาช่วยกันทำเหี่ยแถมอันหนึ่งที่จำขึ้นใจจนกูวันเนี่ยที่หลวงปู่อู้ไปตะเกีย5 ต้นก้นมาได้เนี่ย1คือต้นไม้2 ต้นน้ำ3 ต้นแบบ4 ต้นคิด5 ต้นทุนเนี่ยอันนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณมหาทรัพย์อู้เอาไว้เมื่อ5 ต้นก้นมาได้หลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็บอกว่าถ้า5 ต้นก้นมาได้ต้องใจ5 ร่วมเขาช่วย5 ร่วมนั้นมีอย่างพ้อง1ร่วมกันคิด2ร่วมกันตัดสินใจ3ร่วมกันแก้ไขปัญหา4ร่วมกันพัฒนาตรวจสอบ5ร่วมกันรับผิดชอบสังคม5ร่วม5 ต้นที่อู้มาเนี่ยที่จ่ามาเนี่ยก็สืบสารปณิธานครูบาอาจารย์ว่าเฮาท่านทั้งหลายที่มีศักยภาพอยู่เนี่ยพอจะช่วยเหลือสังคมได้เนี่ยร่วมกันรับผิดชอบสังคมได้เนี่ยก็คือมาช่วยเหลือเฟื้อฟ้ายกันครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์อยู่วัดอยู่วาบ่มีโอกาสมาร่วมทำบุญสุนทานบ่มีโอกาสมาช่วยกันพัฒนาก็จึงช่วยในด้านประชาสัมพันธ์ช่วยในด้านบอกกล่าวศรัทธาเป็นที่มาของการหอมกลิ่นหอมตาลทั้งหลายเตืองมวลฝูงนี้บัดเดียวเนี้ย เขาช่วยกันปกสร้างห้างแปลงศาลาแปลงศาลาหลังนี้เสี่ยงไปตึงมดตึงมวล783,764 บาท50 สตางค์ถามว่าแล้วละกะบ่แล้วเตื้อยังคงค้างแถมจัดนักหนาปาปานที่จะเอามาใช้ประกอบกับศาลาหลังนี้หลายตนหลายองค์หลายผู้หลายต้านก็ให้หอมกันมาในช่วงที่ออกอากาศประเดี๋ยวนี้หลายคนก็ส่งสลิปที่โอนเงินกันขึ้นมาก็คืนแล้วตี 3เนาะตี 3มีคนให้หอมอยู่อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเฮาท่านทั้งหลายร่วมกันรับผิดชอบสังคมร่วมกันคิดร่วมกันตัดสินใจกว่าจะเป็นศาลาหลังนี้ได้กว่าจะมีวันนี้ได้ตุเจ้า6-7 ตนมานั่งคดถวายงายองค์ตีนจุ่มนุ่มบินหน้าเข้าหากันอู้จ่าเนี่ยมันใช้เวลาเมื่อปี2521มาละตกพึกบัดเดียวเนี่ย2564เนี่ยกว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยหลายผู้หลายท่านล้มลุกคุกคานมาบางตนก็ทอดใจหนีกลางหนก็มีบางตนก็หนีไปแล้วกึดจะได้ปิกมาแถมก็มีอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแรงจูงใจที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมถามว่าตะกี้ว่าเหตุใดมีแรงจูงใจใดถึงขึ้นมาช่วยกันที่นี่ก็ขอแจ้งให้รับทราบโดยตัวอีก่อนครับ
คือใจฮักเนาะท่านพระครูพูดถึงทวนที่หลวงปู่ก่อนแล้วก็มาทวนที่ท่านพระครูชลทานคือหลวงปู่นี่เปิ้นเกยห่วมก็เลยหันห่วมเลยหันอย่างรุ่นผมนี่ถึงบ่ได้ห่วมถึงบ่ได้หันตันทิ้งเมื่อเปิ้นยากกันเนาะยังเกิดเตะผมนะพูดถึงก็ในวงนี่นะผมนี่บ่เกิดเตื้อมูนี่บ่เกิดเปิ้นได้ห่วมหมดละผมเป็นพระน้อยยังมาช่วยเพิ่นคนนี่อันยังก็ศิลาแรงนั่นเอาตนเดียวบ่แป้สุมาตรเอาใส่ผ้าสบงผ้าอาบเนี่ยหามต้งก้งสองตนให้ดีตุ๊บหน้าแข่งยุบยับรู้ก็มีคือนึกถึงอันเก่าเนาะแล้วมันก็เลยมีแหงฮึดขึ้นมาก็เลยศรัทธาเวลาจัดรายการแล้วนะศรัทธาก็จังชอบพิมพ์มาแล้วผมก็จังถ่ายรูปเวลาเราทำงานเนี่ยครูบาอาจารย์ทำงานญาติโยมว่าถ้าหลวงปู่ถึง2หมายถึงว่าเปิ้นยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเปิ้นรับรู้นะเปิ้นคงอย่าม่วนใจเปิ้นนักที่หันครูบาอาจารย์หันศรัทธาญาติโยมเฮาเนี่ยเฮาทำกันนี้เนาะหลวงปู่จะเพิ่มถ้าจะนั่งคอแล้วก็ไข่หัวยุ่มยุ่ยเนาะก็ต้องหลายอย่างอะผมว่านะจะม่วนเลยยังม่วนเลยหมู่เฮานักครับก็จะมีการตามสไตล์ของเปิ้นน่ะเนาะตามเอกลักษณ์ของเปิ้นครูบาอาจารย์อย่างท่านพระครูชลทานนี่ห่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผมว่าเปิ้นใจแน่นปอนะคือที่เฮายากการนี่เปิ้นก็กับผมหลายครั้งว่าป่อผมก็ยังได้หมู่เน้ออาจารย์บรรยงนะก็เดียวแล้วการนี่ก็จะได้ปิกไปพอป่อแน่ผมก็วันพุกเปิ้นก็ยังมาอยู่นะแล้วก็มีหั่นวันบอกว่าแล้วนี่แล้วเดียวคนเท่านั้นใครฟังธรรมท่านพระครูก็ถ้าอย่าไปเตะธรรมคือป่อเตะมหาวิบากแห่งตัวครับโอ้ป่อเพิ่นอายุ97ดอกครับหน้าบุญเนาะหน้าบุญครับแล้วก็ท่านพระครูได้ยินท่านพระครูชลทานว่าที่เปิ้นยังแทนที่เพิ่นจะตายเสมอเลยนะครับแต่เพิ่นก็อยู่ได้ยื้อไปครับโดยท่านพระครูชลทานบอกว่าถ้าจะเป็นเพราะบุญกุศลที่เฮามาเนี่ยมาทำนี่มีส่วนนักช่วยยื้ออายุของเพิ่นเพื่อได้ฮู้ได้หันก็ไปย่าไม่ได้ท่านพระครูไปบอกป่อตู้ไปย่าอันนี้มาเลยก็ต้องไปเขาเพิ่นอันนี้ครับเป็นตัวนี้ตัวรอเลี้ยงใจตัวรอเลี้ยงใจเปิ้นอยู่ได้ก็2ท่านผ่านไปหลวงปู่จะยังได้พอนาฬิกาติ๊กๆก็เติงหาวัดกะใจครับอ่านไลน์โยมก็ส่งไลน์เข้ามานี่ว่าไม่ไผจะหอมพงอีกครับนั้นพวกกการนักเนาะวันนี้ก็ซ้ำทั้งวันแต่ว่าสาระได้ผมว่าก็สุดยอดขยับมาถึงครูบาสีหมื่นไปได้อยู่ด้วยสเก็ตไม่อยู่แถวเวียงกว่าเป้าให้ไม่อยู่อย่างพุทธมีแห้งจุงใจ3 กำเด้อครับนะสืบเนื่องจากอาจารย์มยงถามว่าเป็นจะได้อยู่ด้วยสเก็ตมาอยู่เวียงเป้าผมว่าเป็นบุญนะเป็นบุญของผมเป็นบุญของพ่อของแม่ผมตัวเองและเป็นบุญของศรัทธาญาติโยมการที่ได้เข้ามาอยู่ภายใต้ร่มผ้ากาสาภักดิ์เนี่ยทำรอบหนึ่งเนี่ยคือผมบวชมาแล้วตั้งแต่สมัยปี2500ประมาณ24-25ผมก็ไปห้ำเฮียนศึกษาที่นี่อย่างว่าแหละนะเป็นรุ่นตอนสมัยก่อนมันขยะใครลองก็เลยศึกษาลาเพศเป็นเนนไปท่องยุทธจักรพุ่นว่ะไปท่องยุทธจักรไปแอวไปทำการทำงานสุดท้ายก็ทำงานกับใจธรรมดานะออกอากาศเนี่ยเป็นกุ๊กกันนะเอ็กซ์ซีฟเชฟนะผมเป็นเชฟปาร์ตี้นะเป็นเชฟปาร์ตี้ดูแลด้านอาหารด้านงานเลี้ยงต่างๆทำอาหารตัวเองทีนี้มันท่องในยุทธจักรเนี่ยมันก็เจ้าสำราญนะ
กับเปิ่นกับฝูงเกิดความเบื่อความก่ายมันได้อย่างะเงินเดือนหมูกี่หมื่นมันก็ไม่ได้ยังแต่ก็บอกเคยไปทำความเดือดร้อนไผ่ก็เลยตัดสินใจขอบวชบวชกับพ่อก็ว่าถ้าจะบวชแต่ก็ยั่งมดเราโมลียั่งแอวมดตัวอย่างตั้งหันมากระบวชมาปุ๊บก็ได้อยู่ที่วัดบ้านเกิดคือบ้านเมืองหลวงใต้โดยสะเก็ดอำเภอโดยสะเก็ดสุดท้ายมีญาติโยมป่นอยากจะให้มาอยู่ตังเวียงกับเป้าป่นก็เลยว่าขอนิมนต์ไปดูแลวัดวางกรรมก็บ่ได้กึดอย่างตัดสินใจฮับเลยบ่ได้ถามไผสักคนฮับเลยมาด้วยใจแล้วทีนี้มาอยู่เวียงกับเป้านี่ก็บอกว่ามาเป็นถือว่าเป็นคณะสงฆ์ของเวียงเป้ามาหันครูบาอาจารย์ในฐานะที่เขาตำแหน่งเจ้าวาดประเพณีบุญประเพณีพระศรีสองเมืองเนี่ยสมัยก่อนจะข้ามไปมาตอนเป็นขโยมน้ำเอวันอุ้ยนี่จะนั่งรถคอกหมูไปอำเภอพานบ้านอุ้ยอยู่เมืองพานก็จะกายเนี่ยถนนหนทางนี่ลำบากเหลือนี่เป็น100 เท่า100 เท่าตัวผมเองอาตมาภาพเองก็นั่งรถคอกหมูไปถึงเมืองพานนั่นนะก็หันกระโดดให้แก้วปกติแกก็ได้กึศอย่างพอมาเปลี่ยนพระสงฆ์องค์เจ้าปุ๊บก็เลยมาได้ทำเฮียนจากครูบาอาจารย์และได้หู้ถึงว่าสิ่งที่เราได้ศึกษาล่ำเรียนมานั้นจะต้องเผยแพร่ให้ได้เป็นประโยชน์แก่คนทั้งหลายได้สร้างบทกลอนหนึ่งไว้ว่าเกิดเป็นคนในชาตินี้เพราะมีบุญเป็นต้นทุนอันดีเลิศประเสริฐหลายจะล้อกินบุญเก่าจนเฮาตายก็บอกได้ขนขวายสร้างบุญใหม่ให้เพิ่มพูนหากมันสร้างบุญใหม่กำไรเพิ่มบุญใหม่เสริมบุญใหม่เสริมนำบุญเก่าเฝ้าอุดหนุนบ่สร้างบุญใหม่มัวประมาทก็จะขาดทุนเมื่อมดบุญมดกรรมก็ไปตามจะถาตัวเองนี่นะก็เป็นคนที่อู้กรบ่เก่งเนาะด้วยเจตนาที่ตั้งใจเนี่ยครั้งแรกที่เคยเอ่ยไปแล้วว่ามาทำบุญส่งน้ำพระศรีสองเมืองเนี่ยผมก็มานั่งพอพระศรีสองเมืองสารุปิมปาเจ้าเปิ้นนั่งด้วยอาการที่สงบนิ่งและคิดสิ่งต่างๆในบวรศาสนาเขาเนี่ยว่าพระศรัทธาญาติโยมที่กายไปกายมาเนี่ยคงจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนไปสิ่งที่เขาได้ตอบแทนมานั้นคือบุญที่หันพระสงฆ์องค์เจ้าญาติโยมทั้งหลายได้มาช่วยกันสร้างห้างแปลงนี้เพราะนี่คือกำไรชีวิตและเป็นสิ่งที่เขาจะตอบแทนผ้าเหลืองตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพุทธศาสนางานส่งน้ำพระศรีสองเมืองตั้งหั่นมาผมมาอยู่ปี2552ครับอย่างเปล่านะเริ่มตั้งแต่หั่นมาเลยอยู่นี่ก็10 กว่าปีได้ละก็บ่เคยทิ้งงานต่างๆบอกว่าเป็นงานคณะสงฆ์งานอย่างทุกอย่างงานพระศรีสองเมืองนี้บางครั้งเฮาหันว่าญาติโยมแม้กระทั่งเพิ่นอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดอย่างอำเภอฝางเพิ่นก็มาร่วมบุญเฮาก็เนี่ยโดยศักยภาพและบุญญาธิการไปไหนเฮาก็อาศัยบุญไปเพราะฉะนั้นเฮากินบุญเก่ามาถึงวันผมเกิดอื้อเสมอนะจะสร้างบุญใหม่ได้จะเพิ่มพูนบุญใหม่ขึ้นมาได้ก็ต้องหมั่นทำและทีนี้การทำเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์อย่างประโยชน์ทั้งทุกภาคส่วนที่นี่ก็เป็นที่อุทยานป่าไม้ก็เป็นการอนุรักษ์ดูแลในเชิงอนุรักษ์2ศรัทธาญาติโยมสาธุชนขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจมากราบไหว้สักการะบูชาก็มีความสะดวกสบายหลายอย่างที่เราหันว่าบริเวณที่เขานั่งชุมนุมกันอยู่เนี่ยแต่ก่อนนี่เพิ่นจะคิดแปลงพระธาตุแล้วก็บ่ได้บ่แจ่มบ่ลุกมันบ่ได้เนี่ยก็เลยตั้งอกตั้งใจจวนกันมาทำตรงนี้เป็นศาลาพระศรีสองเมืองโดยมีครูบาอาจารย์มีพระมหาเถระผู้ใหญ่ได้เป็นผู้นำมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการสร้างบุญเนี่ยนะบ่ต้องรอ
คือมันแต่ถึงกับตัวเก่าเขาต้องทำก่อนนะต้องปนมาจวนนั้นสิ่งตั้งความตั้งใจที่ได้มาสร้างมาช่วยเอาแรงกายแรงใจมาทุกเมื่อเจอวันนะจากวัดสันกูทองนะก็ด้วยความตั้งใจที่ว่าหันเปิ้นหันครูบาอาจารย์หันพระสงฆ์หันเจ้าบ้านมาช่วยกันเฮากันในฐานะเป็นพระสงฆ์ขนาดพระสามเณรก็มาช่วยกันก็มาช่วยได้เท่าที่เฮาช่วยนะสิ่งต่างๆที่เฮาทำไปแล้วก็ถวายไว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแต่ส่วนตัวผมแล้วนี่บอกเลยว่าบ่โรคนักบอกใครได้นะเป็นโรคคนที่แอวจะเสื่อมนะเพราะฟังเข็มมาแล้วรอบละก็มาช่วยในด้านต่างๆนะทุกครั้งจะหันมาครับพ่อรองมาครับญาติโยมก็ด้วยบุญที่ตั้งใจทำเพราะเป็นการสืบสารของเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอทั้งสองอำเภอจะฮือสำเร็จในรุ่นเราในปี2564นี้ครับผมเนาะสาธุครับคือภาพที่ครูบาอาจารย์เขานั่งอู้กันนี่ยังเป็นแรกเริ่มครับความตั้งใจนี่ผมใครให้คนที่เคยห่วมครับอาจารย์เจ้าคุณทั้งสองมานั่งเล่านั่งอู้เพราะว่าผมเกิดว่าเราอ่อนหรือว่าคนที่ฟังวิทยุเนี่ยครับเขาฟังไปจับใจความได้เขาก็จะไปเล่าต่อครับคือคนนี่มันอยู่เมินไปมันก็ตายไปหรอกถูกต้องตะกี้ก็มีโยมคนขับรถเจ้าขุนทรัพย์มาแต่เจ้าเจ้าขุนเลือดทหารโอ้สมัยนั้นเนาะครับเป็นคนไทยอายุ80กว่าปีนะมาขึ้นมาบนนี่มาตานแต่เจ้าตัวนี่เมื่อก่อนผมขับรถจิ๊บมาแถวนี้มากับอาจารย์ซับก็คงจะก้อนผมกันแหละเพราะว่าผมสมัยนั้นผมเป็นละอ่อนเป็นนี่ก็มากับอาจารย์ซับขับไม่เปิงใจก็ด่าสุดตังแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นั่นแหละเนาะเพราะว่ามันจะหาคนที่รุ่นเก่ามานั่งอู้มันจะยากนะอย่างตะกี้ก็80 ป่ายละครับพ่อนั่นนะก็นั่นแหละแต่ในยุคนี้ก็คือผมคิดว่าครูบาอาจารย์เขาเนี่ยอย่างเช่นหลวงปู่พ่องอาจารย์ทุนมาทานพิทักษ์หลวงพ่อรองตำบลเจ้าหน้าตำบลผู้ที่ดูแลคนที่มาคุกคีเนี่ยจะได้สืบสานเล่าคือถ้าว่าผมมานั่งฟังวันนี้ผมก็บอกครับเนาะครับเอามานั่งฟังวันนี้เขาก็บันทึกไปเรื่อยๆครับอาจารย์คิดดูว่าตะกอนถนนเนี่ยมันเปียงบนให้เลยนะครับครับก็จะขึ้นโดยนะแก้วมันต้องหลักกันหนึ่งนะขึ้นมามันรู้ตัวนี้พอดีเนี่ยถนนสังเกตดูความร้อนมันขึ้นเนาะครับแล้วบ่เดี๋ยวนี้ถนนอยู่ลุ่มม่อนพระศรีสองเมืองอยู่บนสูงขึ้นเลยน้อมเดชสูงขึ้นเลยครับเหมือนใจคนเนาะนะมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นใจครับนะเลาะตรงในอ้อมตรงในมันกำครับโอ้ปี2014ตัดปี2014ผมกำลังอายุได้3 ขวบผมเกิด11สาธุกับครูบาสีมื่นเนาะครับก็ช่องสุดท้ายนี่แหม2 ตนเดี๋ยวท่านมหาสมชาติปิดท้ายกับตุลุงยองเนาะเดี๋ยวหลวงปู่จะกลับวัดก่อนนิมนต์หลวงปู่ก่อนนิมนต์หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่จะกลับวัดก่อน3 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวท่านมหาสมชาติก็หานเกิงกับตุลุงยองผมเขาจะแปลงที่นอนหานเกินกันอยู่นี่นะเจ้าแม่ก็ถ้าฟังอยู่แล้วก็พูดผีปีศาจวันนี้เปิ่นได้ยินเจริญพุทธมนต์เปิ่นดีอกดีใจขนาดนักก็เป็นจะอุปถัมภ์นะก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่จังหวัดลำปางเนอะภายในนางจินสิริจันสิริก็เนาะจันสิริดวงกำเนินดวงคำปันอันนี้เป็นหอมมานี่ 1,500 บาทแล้วก็คุณโยมแม่สนัยผู้เมืองเชียงใหม่หอมมา300 บาทคำว่า7 ยอดคุณโยมบุญมาวงตุลหอมมาไปข้างที่2
500ฮะฟังแล้วใจขึ้น วงตุนฟังแล้วใจขึ้นมันเดี๋ยวนี้ก็ฟังอยู่ ก็ขอหอมก็เปิดแถมสัก500นะก่อยทยอยมาเลยวงตุนเนอะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะที่ได้ที่อ่านนี่ไม่ใช่มันในซองนะในซองมันนักขนาดนักอ่ะอันนี้ที่เปิ่นส่งตั้งไลน์มา แล้วก็ที่ไม่ได้อ่านไลน์ก็ขอสุมาด้วยเนอะเดี๋ยวจะลงไปจะไปอ่านแล้วก็จะเอาตุลุงจะไปอ่านวันจันทร์บุญเนอะคืนวันจันทร์คือวันนี้ก็ต้องขออนุญาตครับท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่มีเมตตาต่อศรัทธาญาติโยมต่อลูกค้าเทวดาภูมิเทวดาได้มานอนแผ่เมตตาที่ในค่ำคืนวันนี้ผมจะขออนุญาตกลับก่อน เพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องทำวันพรุ่งนี้2 ตีปลายทำซ้ำคือมาง่ายก็จะได้ไปวัดสมณเขตไปทำพิธีบรรจุกระดูกของธรรมพระคุณเจ้าท่านพระธรรมราชานุวัตรเปิ่นแปลงหุ่นปั้นไฟเบิกกัดและที่นี่ก็กระดูกของเปิ่นนั่นอยู่ที่วัดม่อนจมพอแล้วเปิ่นจะได้นิมนต์กระดูกก็ไปจากว่าม่อนจมพอจะเอาไปที่วัดสมณเขตแล้วจะเอาไปบรรจุไว้ในหุ่นปั้นของเปิ่นมีการทำพิธีทางศาสนาให้น้อย แล้วก็เสร็จจากนั้นก็จะได้ไปที่วัดกูเบียงานเหนือเนาะงานอย่างงานเปิดป้ายวัดฉลองการตั้งเจ้าอาวาสแล้วก็ที่วัดกูเบียนั่นก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้วพรุ่งนี้ก็ทีเนี้ยแล้วผมจะพระคุณเจ้าหลายรูปหลายองค์ที่เป็นตนสำคัญในอำเภอเมียงเป้าเนาะก็มีตั้งแต่ท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลที่แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสอย่างผมนี่จะได้ไปร่วมงานถึง2 งานนี่จะมาที่นี่จ้าน้อยแล้วกูเบียแล้วก็จะมาที่นี่แล้วก็ที่แรกก็จะมีแห่งงานนะวันพรุ่งเนี่ยแต่เป็นยุดไปเหียคืองานสถาปนกิจเผาศพทุเจ้าครับจะประชุมเพลิงก็ขอเลื่อนไปเป็นวันฮื้อนี่นะก็ทุเจ้าจะบ่ได้อยู่กันนั่นน่ะบ่ได้ไปร่วมแล้วก็ผมนี่มันมีต่อท้ายแหมน้อยเมื่อคืนที่แรกเขาจะสวดสังฆะทุเจ้าอาวาสกำหนดเอาเป็นเวลา9 โมงบอก9 โมงมันยังบ่ได้นะทุเจ้าบ่ว่างถ้าอ่านบ่ายโมงซ้ำให้ทุเจ้าทิศพุ่นถ้าอ่านบ่ายสองผมอยู่ด้วยนังแก้วพุ่นไปถึง4 โมงพุ่นถ้าอ่านก่อนนิมนต์เมื่อคืนเด้อเอาเมื่อคืนเรียกจากด้วยนังแก้วแล้วก็ไปก็ขอฝากท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ในโปรดเมตตาศรัทธาญาติโยมวันพรุ่งนี้ก็แต่ทรงทุกเจ้ามาเป็นตัวแทนพระลูกวัดมานิมนต์ปังสุกุลกาปันปอนกาอันนี้ก็ได้อยู่โปรดเมตตาญาติโยมที่จะมาร่วมวันพรุ่งนี้จะมาทานน้ำทานธรรมจะมาทานสังฆทานอะไรอย่างก็ได้เนอะก็ตั้งแต่9 โมงไปจนถึงเวลาบ่าย 4 โมงครับผมก็คงจะต้องลามีงานแหมอันหนึ่งก็คือตุลุงแก้วก็ไม่ค่อยสบายแต่ตอนนี้ก็ตะวามาแล้วมาได้ฉันเข้าที่มาได้ฉันเข้านั่นไม่ใช่ว่าบ่มีอย่างให้กินมีแต่เอาอย่างไปกินอย่างไปกินเปิ่งกับฉันมาได้แล้วบอกว่าตุลุงบ่หิวกาบอกว่ามันเป็นอย่างครับตุลุงผมอิ่มทิพย์ผมกินอาหารที่ผมบ่อยากแล้วก็น่าเป็นห่วงเปิ้นอยู่ครับก็คงจะต้องกลับก่อนครับขอลาครับสาธุญาติโยมทั้งหลายเด้อปิกไปวัดก่อนเด้อกามิพันเตสัพพังอปะลาทังขมะทะเมพันเตมยากาตังปุญญัง
อนุโมทิตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อายุวันโนสุขังปลัง สาธุสาธุสาธุคำว่าตุกหลวงเนาะ หัวอกตุกหลวงแท้ๆนอกจากจะเป็นคนของประชาชนแล้วก็ต้องเป็นคนของพระลูกวัดตัวต่อไปเขาก็จะอู้กันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะถวายเวลาให้ท่านตุลุงกับท่านสมชาติก็หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินจะเดินทางกับโชเฟอร์เกียมเนอร์เกิดว่าหลวงปู่ปิกถึงวัดคงบ่นอนอะหลวงปู่ต้องเปิดวิทยุฟังหน่อย เป็นบรรลับแน่ เอาหมู่เฮาโอ้จบมาได้หลวงปู่ถึงจะหลับดีบ่ดีก็จะฟังในรถกับโหนี่เนาะมาที่ท่านพระครูชลทานแต่กี้ว่ามีแหงจูงใจอะไรอย่างคำถามต่อไปคือว่าปัญหาอุปสรรคเนาะปัญหาอุปสรรคตั้งแต่ท่านพระครูมาคิดมาทำเนี่ยแล้ววิธีแก้ปัญหาของท่านพระครูโดยวิธีใดเนาะนิมนต์ครับปัญหาอุปสรรคเบื้องต้นต้องธรรมชาติลมเวลาจะทำพิธีปูชาพระเจ้าเนี่ยตามไฟบัดได้ก่อยลมปัดอันที่สองคือหนาวละผ้าตึงบัดได้กำแล้วหนาวอันที่สามคือฝนที่หนาวกะหนาวเอาผ้านวมมาว่ายืมตุ้มพนวมยืมของตุลุง อันนี้ก็ลืมฝนเนี่ยอุปสรรคใหญ่หลวงบางเตื้อนี่ปาพระเนนมาเนี่ย4 ครั้งใหญ่ๆนะที่ผมเพียงขออนุเคราะห์เจ้าวาดวัดต่างๆเนี่ยมีวัดแมกะไตวัดป่าป่องวัดป่าคาวัดห้วยบอนวัดดอยจอมแจ้งวัดตัวเก่าวัดแม่หองไข่แล้วก็วัดแม่ห้อยเงินไตวัดมงโตน8 วัดเนี่ยคืออู้กันลงทรงกันปอขออันยังกันก็ได้ขอกำลังไปช่วยหั่นช่วยนี่อันที่จะปกสร้างห้างแปลงนี้ได้4 เตื้อมา4 เตื้อนี่ฝนถึง4 เตื้อก่อยปัทโทธโมสังโฆเตอะมีหั่นเตื้อได้ขนทรายแห่น้อยเดียวฝนตกชั่วโมงยกที่1นะฮะชั่วโมงยกที่2แห่งชั่วโมงวันที่2 กรกฎาเนี่ยท่านอาจารย์บรรยงปาพระเนนดอยสะเก็ด31 ตนเวียงปะเป้ามาช่วยแห่ม17เป็น48มาลังงวดหน้ากัน48 ตนเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาทำความสะอาดบริเวณทั่วไปตึงมดตึงบนเนี่ยเพราะวันที่3 กรกฎาเปิ้นจะเตศาลาละวันที่2ต้องมาช่วยกันพัฒนาแห่มฝนก็ตกวันที่17 กรกฎาปากันมาย้ายกระเบื้องจากตีนขั้นใดผักดังใต้ว่าถ้ามีพระเนรนี่ตายละวันนั้นย้ายกระเบื้องบ่ฮู้สักกี่กองที่ปู่ถึงบนถึงลุ่มเนี่ยเอาพระเนรจากอำเภอดอยสะเก็ดมา46 ตนเวียงปะเป้ามาช่วยแห่ม26 ตน72 ตนเปิ้นมือรวมกันนักเขากดใจวิธีอยู่ปุ้นพ่องอยู่เพ่พ่องหามขึ้นมาหมอนี่ย่างหมอนั่นเจ้ายกที่3 วันที่2 สิงหาเอาดอยสะเก็ดมา38 ตนเวียงปะเป้ามาช่วยแถม9 ตนเป็น47 ตนย้ายต่อที่เปิ้นบริจาค30 แก่นเนี่ยเอาพระเนนเอาเนนขนขึ้นมาแล้วครบถึง30 แก่นตุเจ้าอวดดีกิ้งเอาไปยุบเหี่ยแก่นได้ทรายเปิ้นกะได้ทรายเปิ้นตุเจ้านี่นักแก่ขี่ตั้งในตัวก้าวท่านพระครูนั่งตั้งในแว่นหล่นมันม่วนหรอ โอ้
โอ้กิ้งขึ้นว่ะเสาหาตีเนี่ยวันท่วนสองจะขอกำนันผู้ใหญ่บ้านย้ายมาเข้าตีเข้าตางอ่ะปหลวงบ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ป้ากันหามมาพดอยู่นะกำนันลูกไหนหู้มากิ้งบ่กิ้งไอ้หรอไปมีเอาไปแล้วแฮมแก่นอ่ะ30-2อ่ะเหลือ28ต้องเซาะมาทรายเปิ่นเซาะมาทรายสมบัติเต้าเดียวกันแฮมอ่ะแก่นหนึ่งสูงแก่นหนึ่งต่ำที่เปิ่นอวตารสูง40กว้างเม็ดที่เขามาทรายสูง50กับสูง30อ่ะกว้างหาเต้าเดียวกันปัดเต้าพอต่ำสูงยังคนขา ให้เอาหมอกครูบา40,000กับท่านบาครูได้ อันนี้ร้านโดยสเก็ตอันนี้ร้านเมียงบ่เป้า ทุกได้ไปหาเจ้าศรัทธาแถมไม่ว่าแค่ได้แถมซอก2แก่นล้านกิจประสงค์ก็ฮือมาบ่ได้เนี่ย2แก่นก็เลยเอาแหงเน้นช่วยกันยกขึ้นมายกที่4วันที่4กันยาอาจารย์บรรยงเอาลูกดอยสเก็ตมา58เบียงป่าเป้ามาช่วยแหมเก้าเป็น67พระเนนทั้งนั้นมาช่วยกันโคนทรายแตะทรายวันนั้นน่ะเอาท่านนายกอย่างก็เสริมหรือดีใจนายกตำบลแม่จีดีใหม่เนี่ยเอาทรายมาฮือ2พ่วงแม่ลูกอ่ะคือครูบา40,000ไปพอลองไปพอเหรอทรายมาแล้วยังมาแล้วลำเดียวเหรอเป็นว่าเปิ้นว่าเข้าใจเปิ้นต้องเอาถอดลูกออกก่อนเอาแม่มาถอกแล้วไปต่อพ่วงลูกเอาลูกมาถอกแฮมหาว่าลำเดียวเถียงกันอยู่ฮะไปมากล่องพระเนนขนวันค่ำฝนตกต้องแหมบัดแล้วต้องอาศัยเวียงปะเป้ามาช่วยแถมวันหนึ่งก่อนอันนี้เป็นที่ไปที่มาว่าเฮาแก้ไขปัญหาเนี่ยแก้ไขอย่างไรก็ใช้วิธีเนี่ยปัญหาอุปสรรคก็คือฝนเป็นส่วนใหญ่มันวันต่อวันวันต่อวันณตรงนั้นเลยตรงนั้นอาหารก็เหมือนกันอาหารเคยมีว่ะเรื่องอาหารมีแบบว่าห่อมาตรงกันจนเต็มโต๊ะเลยห่อมาก็ปัดต้มมีหมูบาเนี่ยเพิ่นบักขาดหรอวันละปิ่นโตมีหั่นวันทุกได้กินข้าวก็บักขนัดอ่ะไม่ลองเล่ามาฟังหน่อยลืมห่อข้าวอาจารย์เอาบอกให้คนขับรถแฮมบึดบ่ไงจะไปบนดอยเนอะหลวงปู่ก็ห่อแล้วไผก็บ่ห่อสักโตนน่ะครูบา40,000ก็บ่ห่อสักเปิ้นโดนใจสงสัยทดสอบขันธิบารมีอันนี้ปั่มเป่งทุกขละกิริยาถ้ามันมีข้าวศาลานี่บ่ได้กลับบักขนัดเอาวันนั้นน่ะหน้าบุญเป็นข้าวเย็นนะครับโอ้บารมีกว่าจะแล้วนะแก้ไขปัญหาจะใดฝนตกก็เข้าโฮมให้กำแก้ไขปัญหาฝนตกเข้าโฮมให้กำบางครั้งปลากระป๋องแม่เป็นเจ้าเตอะเอากระเทียมมาเป็นหัวตุ๊บต่ำเข้าใจบางเตื้อเฮาบ่ได้ห่อมาบ่มีไผห่อสักโตนบางเตื้อห่อมาโจนกันวันนั้นผมแก้ไขปัญหาวันเอาพระเนรมานักๆนั่นวันที่4กันยาเนี่ย58ตนเนี่ยขออนุเคราะห์ท่านกำนันองค์อาจขันใจกำนันแม่เจดีย์ใหม่กำนันแม่เจดีย์ใหม่ขอห่อเข้า50กล่องเป็นข้าวกล่องมาข้าวกล่องจะเอาไปเลี้ยงทุกเจ้าข้าวพัดอย่างเดียวห้ามเอาหลายอย่างเหมือนกันเนาะเหมือนกันครับเดียวตัวหนึ่งได้ข้าวพัดตัวหนึ่งได้ข้าวมันไก่ไม่จะไปอวดมานี่ขอเขาได้เนี่ยมันจะบัดตาลากันก็เลยขอข้าวพัดขอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมจิดีใหม่5050ข้าวพัดเหมือนกันแต่ตั้งในเนี่ยอันหนึ่งมีไข่ดาวเฮ้ยเจ้าหนึ่งมีไข่ดาวเจ้าหนึ่งบ่มีไข่ดาวยุงหำเหมาะเนาะยุงตุลุงหำเหมาะยุงตุลุงหำเหมาะเลยเข้าแถวแจกว่านั้นยังบ่แจกทานเนี่ยตามโจกตามโจกครับเบียอันปุ้นพ่องอันนี้พ่องแหมวันเดือดร้อนครูบา40,000บ่น้ำวิทย์หาว่าเอาไปแต่ว่านี่3แพ็คไผมากินบ่ล่ำบ่เหลือว่ะเขาก็เลยใจขึ้นเนาะมันบ่ใจเลี้ยงผีเลยกะคนกินคนเป็น50กินน้ำมันก็เสี่ยงได้เนาะโอ้แก้ไขปัญหากันว่าครูบาถ้าวันผูกมากับเปียมาด้วยมันสักแพ็ค2แพ็คเถอะ
โอวันตีนพ่องกาแฟพ่องเนี่ยเอาเขาก็คิดว่าบนนี่มีไปกินกาแฟ หรือว่าทรัพยากรเรื่องอันกินนี่เขาขนขึ้นมาถ้าจะต่างไป10 ล้อมันเนาะ สงสัยอะ เนาะพูดถึงว่า อู้ถึงอาหารการกินเนี่ยแก้ไขปัญหาด้วยการช่วยกัน ส่วน เนี่ย โยมแล้วครับ โยมเนี่ยจะได้ตัวนี้ที่เลี้ยงพระ ที่เลี้ แต่ ยงพระ โยมนี่เปิ้นเนี่ยได้ครับที่ โยมนี่ส่วนมากก็ห่อมาเหมือนกัน ห่อมาเอง ห่อมาเอง อืม ห่อมาเอง แต่แมลงนี่มาห่อเนอะ ครับ แมลงนี่ อืม ยังเอาเป็นก๊อกเป็นแก้วไปเลย ตามภาษาของ ครับ โยม อืม แต่สลานี่ห่อมาโดย อ๋อ มีฮั่นวันน่ะตุเจ้าห้องสลา ครับ มาเนอสลาอ่ะ อืม แล้วตุเจ้าบรรลุอ่ะ แต่ลาก็บ่เข้า อยู่ฮะสลาก็บอกเข้า อืม เมื่อบอกเข้าแล้วม้าวเข้าอ่ะ อืม เตะกินเห็ดทั้งเหนือสลาได้แม่เอ้ยจมด้วยสลาวันนั้นห่อเหมือนกันหมดอ่ะน้ำพริกกับนอนไล่ว่ะปะโทธัมโมสังโฆเถอะสลา5 คนห่อน้ำพริกกับนอนไล่เหมือนกันหมดอ่ะอันยังจะเกิดขึ้นวันนั้นนะปะโทธัมโมสังโฆก็พยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยการบ่ฮือคนที่มาช่วยเนี่ยการในเครียดอูเล่นอูจ๋าไปพ่องปกตินี่ผมไปไหนนี่จะเอาตึงสัญญาบัตรจะเอาตึงพัดละในตู้ไปกระตัวบได้โคกโลกนะมันจะห้องตู้ก็จ้างวันเด้อพระครูก็จ้างตู้ปี้ก็จ้างตู้ลุงก็จ้างตู้อ้าวก็จ้างแล้วเป็นเรื่องของคนที่จะห้องบาติดใจสงสัยในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยบอกว่าจะอย่างทั้งสิ้นเนี่ยอย่างบนเนี่ยกว่ามันจะเลื่อมมามาบอย่างนี้นะอาจารย์โหมันเถียงกันกี่คนหมดเนี่ยนะ ป้องก็ว่าเอาน้ำมันสนเนาะ เออ ป้องก็ว่าทินเนอร์ เออ กันทินเนอร์กับน้ำมันสนกับท่าน40,000นี่ ได้เห็ด3 แผ่นน่ะสวะเลย หมอหนึ่งก็บอกคือเอาอันอย่างก็ที่มันกัดปูนน่ะโซดาเอกอะ ครับ โซดาไฟกัดปูนโอ้เอาเข้ามาลงใต้กับปูจานนานมูลน่ะ มาลงตีห วั นั ด ง ท่อก้านเป็ดปาบอ่ะเอาเป็ดเขาถูใส่ว่างก่อยโอ้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อลงA100เคลือบไปเซ็ตแยงเงาตัวเก่าได้อยู่ก่อยเนี่ยแก้ไขปัญหา พัฒนาตรวจสอบตะกี้ก็ช่วยพอช่วยก้อยกันยังประเดี๋ยวเนี่ยไผจะนอนห้อมใดจอกใดเนี่ยทั้งใดก็เป็นลมบางพ่องก็ลืมผ้านวมเนี่ย ผมตีแน่ๆผมลุ้นว่าเขาจะติ้วถุงตุ้ลุงไปเปาะครุงขยะเปิ้นน่ะลงห้วยเครื่องนอน เครื่องนอนใส่ถุงปุ๋ยเอา ถ่ายหัวไปน่ะตราหงคู่อันนี้กาแฟน่ะครับอ๋อเรื่องกาแฟน้ำดื่ม กาแฟน้ำดื่ม ครับ ในช่วงสลาญาการไปเนี่ยตุเจ้าขึ้นมาเฮือกำลังใจมาช่วยญาการเนี่ยไผมีเจตนาก็เปี่ยมาสักคนถุง2 ถุงก็ได้ถึงกาแฟถึงน้ำดื่มอย่างนี้ก็ได้ มาอยู่นี่ได้ถ้าพระคุณนับเวลาได้กี่เดือนครับ ตั้งแต่เริ่มเตะ มิถุนามาก่อนเตละมิถุนากรกฎาสิงหากันยา4 เดือนป่ายเนี่ย4 เดือนป่ายนี่ได้อยู่วัดเต็ม นับวันที่ว่าบ่ได้มานี่นับออกนะ นับออกบ่ถึง10 บ่ถึง10 วันนะ บ่ถึง10 เนาะ อย่างที่ว่าตะเกียอีป้อป่วยอาการจัดนัก ทำใจอย่างใดอะ ทำใจ ทำใจด้วยว่าเป็นรัก อาศัยว่าอาศัยแห่งบุญกุศลที่มาช่วยขึ้นลำดำสร้าง มันจะเป็นบุญเป็นกุศลทรงยู่ยื้อเฮ้ยอีป้อมีอายุมั่นยืนยาวขึ้น เคยเกิดว่ากูมาเนี่ยการนี่อิดก็อิดเที่ยวไปเที่ยวมาพ่อกูก็ว่าสบายอ่ะถ้าโมคูกึดจะทอดใจว่ามีวะ มีหั่นวันหนึ่ง เอ้า ตีน้องสาวโทรหาเนี่ยว่าอีป้อถ้าบ่ไหวแล้วเนอะนะวันนั้นมากึดใจ แล้วมันได้มันอย่างพวกนี้ น่ะ พ่อกูก็กระแงบปุ่นแล้วมันเนี่ยการนี่มาแล้วก็เดี๋ยวกำบะเข้าหูครับโอ้มันจึงมีส บะม่วน ปะ แถม บะม่วนแถมก็อดเอาเป็นส่วนใหญ่หนีไปอยู่ไอ้ติ่งทำใจ
ฟังตุลุงยองตุลุงดอยที่ออกวิทยุว่ามันต้องเป็นไปตามรูปการนี้อันนั้นเขาก็มีคนพอละฮือน้องพอแต่วันที่12เนี่ยมานี่วันค่ำนะมานี่วันค่ำก็ทำใจว่าอีป้อก็ถ้าจะบ่โป้นวันนี้ละปิกไปนี่บ่แวะวัดบ่ส่งน้ำบ่อาบน้ำเพราะปกติต้องไปส่งน้ำอาบน้ำก่อนแล้วไปอยู่ตัวป้อจนถึงพวก3 ทุ่ม4 ทุ่มบ่ปิกวัดเขาว่าอย่างมาอดได้อดดีไม่วันก็ยะการวันค่ำพอดึกอยู่ตัวนี้แหมก็ว่าโอ้เอาบุญเอากุศลว่าเถอะได้ทั้งพูนมาปกทั้งเพยังขี้พายว่านะกินขาหนึ่งไปใช้ขาหนึ่งอันนี้ก็อย่างเดียวกันเอาบุญกุศลไปปกห่มอีป้อแต่ผมดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่าอีป้อเนี่ยตายกับใกล้ชิดผมก่อนที่เปิ้นจะทอดหายใจเนี่ยผมก็บอกว่าอีป้อถ้าบ่ไหวก็เป็นอย่างนอก็ช่วยฟังธรรมกับเน้อเปิ้นก็ยกมือไหวก็เลยเตศ7 กำปีตั้งแต่กุศลธรรมมาจนถึงเหตุปัจจโยเปิ้นก็ก่อยอ่อนลงพอละก็หันหนังหน้าผากเข่งเอ็นคอปือแล้วก็เลยบอกไว้ป้อถ้าจะไปเฮาก็จะไปส่งเน้อก็เลยกำมือเปิ้นสวาดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนบกองภควาติเปิ้นก็ออกปากดังออกก็ดีใจในส่วนนั้นว่าเปิ้นเป็นบุญเป็นกุศลละลูกตุลูกพระลูกหลานตานเต้าก็มาพระสุมจุ่มนุ่มกันหลายตนหลายองค์ไปช่วยกันเมื่อคืนนั้นงานก็อาศัยพระเนนเป็นส่วนใหญ่อย่างที่ครูบาอาจารย์หันนะแต่ดีใจว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอถึง2 อำเภอเวียงปะเป้าโดยสเก็ตเมตตาไปนายอำเภอ2 นายอำเภอก่อนไปช่วยไปร่วมงานไปฮือเกียรติในวันนั้นก็ดีอกดีใจก็ฝากขอบคุณทั้งสถานีวิทยุทุกแห่งทุกโหนที่ให้กำลังใจและไปช่วยงานก็ต่อไปก็นิมนต์ตัวอื่นก่อนครับสาธุท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็จะได้ไปจองที่พักไผ่จองก่อนได้เปรียบนะไผ่มารูนก็ได้จันลุ่ม ก็เดี๋ยวครูบาจะเติมก่อนวันพุธมีแหมนาวันค่ำนะเดี๋ยวจะมอบเวลาให้ท่านสมชาติตอนนี้18ก็หอมคนเช้าเนาะเข้า14เปิ้น4 ทุ่มกะ4 ทุ่มครับเดี๋ยวนี้3 ทุ่ม 18ก็แหมคนเช้านาทีท่านสมชาติก่อนแล้วก็ตุลุงปิดท้ายลวดลารายการสถานีนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับก็เป็นเกียรติเนาะเป็นความเมตตาของครูบาอาจารย์ได้มารวมฟังสิ่งที่เป็นมงคลฟังแล้วมันก็ปลื้มอกปลื้มใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็คงจะเหมือนกันเนาะสิ่งอย่างก็แล้วแต่สิ่งสำคัญสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกนั้นบ่มีอย่างเกิดขึ้นใหญ่สักง่ายสักอย่างศรัทธาเลยสิ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ้นสร้างมาเนาะเปิ้นก็สร้างมาล่างลามาเป็นเวลาเป็น30-40 ปีแล้วก็เกิดการมารวมคิดรวมสร้างกันแห่งใหม่สิ่งที่อาตมาได้ฟังครูบาอาจารย์มาตั้งแต่แรงจูงใจของการทำงานที่นี่ของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อาตมาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในยุคนี้ในสมัยนี้ในยุคนี้ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ซึ่งหลายๆคนก็แทบจะบ่ฮู้จักครูบาอาจารย์ที่เปิ้นสร้างมาก่อนอย่างท่านพระครูอภิวัตรเนาะก็บ่เคยฮู้จักแล้วก็บ่เคยร่วมงานกับท่านอาจารย์เจ้าคุณท่านมหาทรัพย์นรินทร์โทอาตมานี่มีโอกาสได้ฮู้จักชื่อเปิ้นได้ฟังสมัยนั้นก็เป็นเทพเนาะเทพของท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์อาตมาภาพเฮียนบาลีหลวงปู่พระราชจินดานายกก็เล่าให้ฟังว่ารู้อาจารย์สอนบาลีนี่บ่มีไผ่เต่ามหาทรัพย์สักคนสอนม่วนแล้วก็สอนจริงจังลูกศิษย์ลูกหาสอบปรริญญาธรรมได้นักที่วัดป่างิ้วฮู้จักตั้งแต่เป็นสามเณรเฮียนบาลีก็ประทับใจแล้วก็มาได้ฟังเทศฟังอย่างของเปิ้นจริงๆแล้วท่านเจ้าคุณเป็นคนอูติเป็นคนอูแบบตรงๆเนาะขวัญภาษาอูตรงไปตรงมา
ถ้าอู้ทั่วไปแล้วก็บ่ใจน่าฟังสักเท่าใดแต่ว่าเนื้อหาสาระกำอูกำจ่าของเปิ้นเนี่ยฟังแล้วทำให้คนได้ชุกคิดหลายอย่างอย่างที่ท่านหลวงปู่ตุลุงดอยหลวงปู่ของเฮาเนี่ยได้อูได้จ่าเล่าให้ฟังตะกี้เปิ้นบอกว่าอู้ติความตั้งใจของเปิ้นที่มาเนี่ยนี่เปิ้นต้องการอะไรหยังจริงๆแล้วสิ่งที่เปิ้นต้องการนักที่สุดเนี่ยก็คือการดึงประชาชนเจ้าพุทธทั้งหลายออกมาจากความงมงายเนาะในความเชื่อต่างๆบางทีก็เชื่อเรื่องหมดเรื่องหมอเรื่องผีพูดผีปีศาจนี่นะดอยนางแก้วสมัยก่อนมันก็จริงเพราะคนตายก็ไปโทษใส่พูดผีปีศาจอะไรอย่างพ่องบางครั้งบางทีมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนาะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของชะตาชีวิตของเราเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนส่วนใหญ่ก็ไปโทษเรื่องผีเรื่องสางจริงๆเปิ่นก็บอกหูเรื่องหูราวด้วยซ้ำไปแล้วก็เปิ่นจะถ้ามีจริงเปิ่นก็คงไปเป็นเทวดาแล้วเปิ่นคงบอกมาเป็นพูดผีปีศาจอะไรอย่างต่างๆแต่ความเชื่อของคนมันห้ามบ่ได้ครูบาอาจารย์เปิ่นก็เลยมีกุศโลบายในเรื่องที่จะทำให้หม่อนดอยแม่นางแก้วที่ว่าโอ้มันเคยน่ากว่าเคยเฮี้ยนเคยไอ้หยังเนี่ยก็มาเป็นตีเวลาคนอูถึงแล้วมันอาจจะมากราบไหว้สาสักการะบูชาก็เลยมีพระธาตุสีสองเมืองแล้วก็มีพระเจ้าสีสองเมืองที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้เล่าให้ไปตอนนั้นเปิ่นก็จะสร้างพระธาตุเหมือนกันแต่โดยเหตุผลทางเศรษฐกิจสมัยก่อนเนาะทำให้การก่อร่างสร้างแปลงมันบ่สำเร็จพอมาคนรุ่นหลังที่เปิ่นมาหันว่าโอ้ครูบาอาจารย์เปิ่นคิดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีแต่บ่สำเร็จเนี่ยจะใดก็มาอูมาจากันสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาตมาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยครูบาอาจารย์ที่เปิ่นละสังขารไปแล้วนั่นเปิ่นก็ไปอยู่ตังบนเนาะไปอยู่ที่เฮาบ่ฮู้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีเพราะว่าเปิ่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้นักความที่เปิ่นเป็นเทวดาสตาทั้งหลายเป็นบุญบารมีเปิ่นมีอยู่เปิ่นก็แผ่มาฮือลูกฮือหลานมาดลจิตดลใจฮือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่ของอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่คือมีความคิดเนาะมีความคิดความหันที่ตรงกันก็เลยมาปรึกษาหารือกันจะสร้างจะทำบูรณะแต่เริ่มตั้งแต่บูรณะศาลามาแล้วก็ย้ายศาลามาไว้ตีศาลาตีใหม่ตีนี้ย้ายพระเจ้าสี่สองเมืองมาไว้ที่นี่ซึ่งก็ดีกว่าเดิมแหมนักหนาเนาะดีกว่าเดิมแหมนักหนาลึงก็อาศัยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยกันสิ่งหนึ่งที่อาตมาคิดว่าทำให้เกิดการตื่นตัวเกิดการช่วยเหลือการอย่างที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อาตมาคิดอย่างอันตนตัวของอาตมาเองจริงๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะมาสนองคุณครูบาอาจารย์แต่อันนะเปิ่นมีการมีงานอย่างไปช่วยเปิ่นแต่สิ่งที่มาหันครูบาอาจารย์เปิ่นเนี่ยนี่มันมากมายกว่าที่เขาจะใจคำว่าสนองคุณแค่ครูบาอาจารย์เนาะอาตมาเองตอนที่เป็นฆราวาสญาติโยมอยู่นั่นก็ทำเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติอย่างต่างๆบวชป่าสืบจัตตาป่าใจงบของตั้งรัฐก็มีใจงบของภาคประชาชนก็มีบางครั้งบางทีก็ใจงบส่วนตัวของตัวเก่ากับหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดลำปางในสมัยนั้นพระราชจินดานายกเนี่ยกันจึงสัมผัสได้เนาะกับคนที่เปิ่นหักน้ำหักป่าหักต้นไม้ใบหญ้าอย่างท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนี่ยราชทินนามก็ออกชัดเจนเลยเป็นคนที่พิทักษ์รักษาป่าแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจในการนำศรัทธาสาธุชนมาร่วมบุญกันที่หม่อนสีสองเมืองที่นี่พลังบุญมันเกิดขึ้นมันมีสิ่งหนึ่งเป็นห้องว่าที่สำคัญที่สุดคือแรงดึงดูดคนที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันมันจะดึงดูดมาหากันโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ถึงสองฝ่ายเนี้ยถึงเชียงใหม่ถึงเชียงรายอาตมามาหันการทำงานที่เปิ่นเล่าให้ฟังตะกี้ศรัทธาญาติโยมมันสุดที่จะใจคำว่าจะบรรยายเนาะบรรยายว่าเหลื่อมใสในปฏิปทาของเปิ่นขนาดไหนนะ
ท่านพระครูชนประธานตุลุงแดงของเรานี่ขนาดอีพอบ่สบายนะแต่ความรับผิดชอบตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วบ่ได้มีไขแต่งตั้งเป็นขันอาสามาเพื่อจะทำงานสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพระศาสนาสร้างที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายป้าพระภิกษุสามเณรมาบ่ฮู้กี่รอบเนาะมาบ่ใจงานเบาๆนะเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ละพระมหาเถระก็ปกครองวัดวาอารามก็นักหนาแต่ยกเวลาเหล่านั้นมาใจในการพัฒนาสถานที่นี่ซึ่งวัดก็บ่ใจเนาะวัดวาอารามก็บ่ใจเป็นตีในพื้นที่ของเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจเนาะขุนแจเนาะหันได้ยินตุลุงว่าแจตะกี้ว่าแจก็แจขุนแจที่นี้ก็เป็นตีของบ่ใจตีธรณีสงฆ์ตีอย่างทั้งสิ้นญาติโยมทั้งหลายการพัฒนาสถานที่อย่างอีนั้นยากมันบ่เหมือนพัฒนาวัดวาอารามต่างๆการจะบอกบุญก็ดีการจะจัดอย่างต่างๆมันบ่มีดีกาบ่มีอย่างที่จะรับรองแต่ว่าโดยบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์เนาะอย่างตีเป็นลักฮือตั้งฝ่ายเวียงป่าเป่าของเฮาโดยตีบ่มีตำแหน่งอย่างต่างๆที่จะรับผิดชอบก็คือตุลุงดอยหลวงปู่ของเฮาแล้วก็ตั้งฝั่งดอยสะเก็ดนี่ก็คงจะตัวตนชัดเจนก็คือตุลุงแดงเนี่ยแล้วก็ตีเสริมหนุนเสริมแล้วก็มีพลังที่สุดเนาะเนื่องจากว่าบารมีของครูบาอาจารย์ติจัดในการตั้งสถานีวิทยุมาเมินศรัทธาญาติโยมต่างๆตีรวมบุญรวมกุศลกับครูบาอาจารย์เปิ่นอย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยบอกเคยผิดหวังเนื่องจากครูบาอาจารย์เปิ่นมีความโปร่งใสในการสร้างบารมีจะสร้างอะไรยังเปิ่นก็มีความชัดเจนมีบัญชีเนาะมีบัญชีควบคุมอย่างชัดเจนทุกอย่างศรัทธาญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายก็เลยโปร่งอกวางใจไว้ใจเวลาจะทำบุญอย่างก็แล้วแต่เวลาบอกไปประกาศไปญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยกันอย่างตีงานที่ครูบาอาจารย์เปิ่นไปสนับสนุนอาตมาภาพที่เดินทางกลับมาในโครงการธรรมยตราเพื่อการศึกษาเฉพาะวันเดียววันนั้นที่เปิ่นไปร่วมบุญด้วยกันไปสนับสนุนเมตตาไปช่วยอาตมาญาติโยมทั้งหลายโดยการนำบุญของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ตังเข้าวัดได้ตังเข้าโรงเรียนเป็นแสนป่ายแสนกว่าบาทวันเดียวเป็นสิ่งที่อาตมาบอกโอ้บารมีของครูบาอาจารย์เปิ่นนักหนาจากการที่เปิ่นสั่งสมสร้างมาเนาะและในคราวครั้งนี้ที่อาตมามาหันกิจกรรมต่างๆที่เริ่มทำตั้งแต่แรกมาได้รับทราบจากครูบาอาจารย์แต่แรกแล้วว่าที่แรกจะมีการเดินธรรมยาตรามาจากเวียงป่าเป้าชุดหนึ่งพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งเจียงไฮ้เขาจะเดินมาจากเวียงป่าเป้าพี่น้องตั้งเชียงใหม่จะเดินมาจากตั้งเชียงใหม่จากอ่างเก็บน้ำอย่างก็อาจารย์เขื่อนแม่กวางอีนออูกันว่าอย่างนั้นโอ้ก่อนนัดหมายกันเรียบร้อยแล้วเอาไปเอามาโควิดระบาดขยับมาอย่างบ่ได้เลยก็รอจังหวะกันมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็สู้โควิดบ่ได้มันตึงบ่ยั่งจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่แต่กว่าสิ่งที่หมู่เฮาทำกันทุกวันนี้ก็บ่ได้อยู่ในความประมาททำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบตามกติกาของสังคมมดญาติโยมทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายการที่จะมาขึ้นมาหม่อนพระ42เมืองที่นี่ก็ต้องผ่านคัดกรองอย่างโดยเฉพาะวันที่มีงานนี่จะมีอสม.มาตรวจอุณหภูมิมาตรวจอาตมาคิดว่าศรัทธาญาติโยมก็คงมีพลังเหมือนกันที่จะช่วยโดยเฉพาะในช่วงนี้ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดช่วงของโควิดจะหาคนที่หายหอมกินต้านอย่างนี้ก็ยากอยู่
แม้กระทั่งกฐินปีนี้นะญาติโยมตั้งหลายวัดวาอารามต่างๆต้องกลายเป็นกฐินสามัคคีพ่องอย่างพ่องต่างๆไปบางวัดก็บ่มีกฐินก็เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่ทุกคนก็ต้องอดออมไว้กฐินปีนี้นะญาติโยมตั้งหลายวัดวาอารามต่างๆมันจะอยู่ต้องกลายเป็นกฐินสามัคคีพ่องอย่างพ่องต่างๆไปบางวัดก็บ่มีกฐินก็เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่ทุกคนก็ต้องอดออมไว้ก็บอกว่าสถานการณ์ยังเศรษฐกิจแบบนี้มันจะอยู่ไปยาวก็แต่ก็ยังหันว่าศรัทธาญาติโยมตั้งหลายเนาะช่วยกันหายกันหอมแม้กระทั่งเจ้าภาพรักเจ้าภาพใหญ่ๆเพิ่นก็หอมกันมาจนชนิดที่ว่าบรรณาเชื่อว่าจะมีการร่วมบุญร่วมกุศลกันนักขนาดนี้เจ้าภาพพระธาตุ3 องค์มีเจ้าภาพตัวส่วนหนึ่งละแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ศรัทธาญาติโยมเขาช่วยกันวันก่อนทราบว่าเพิ่นประกาศว่าใครจะเป็นเจ้าภาพหินคิ้วเต่าอันเต่าอีตอนนี้ครบไปหมดแล้วปิดประกาศไปเรียบร้อยแล้วว่าได้ครบละสำหรับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพหินที่จะเอามาใจผสมกับปูนกับทรายอย่างต่างๆในการรอฐานในการเทฐานอย่างต่างๆตอนนี้ครบไปหมดประกาศแค่บักกี่วันศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นจากอันหยังอาตมาคิดว่ามันเกิดขึ้นจากบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นสร้างไว้ก่อนแล้วท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็ท่านเจ้าคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นรวมขึ้นรวมสร้างด้วยกันมาเปิ่นก็ยังแผ่บารมีมาฮือลูกฮือหลานอยู่อย่างตุลุงแดงนี่ก็จะหันความตั้งอกตั้งใจเปิ่นโดยความที่เปิ่นเสียสละเปิ่นขวะเสียสละตั้งอกตั้งใจทำแต่ญาติโยมตั้งหลายก็หันซึ่งถึงว่าหันก็สัมผัสได้อาตมาคิดว่าทุกคนสัมผัสได้ถึงบุญญาบารมีที่ครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งอกตั้งใจทำเนี่ยมันแผ่ไปถึงหมู่เฮาแม้กระทั่งตนตัวของอาตมาเองก็ติดตามไปอยู่ที่เมืองลำปางที่ผ่านมาอาตมาอยู่ที่วัดตรงโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานก็บอกไก่จากที่นี้ต่อใดถ้าลุกเมืองปานมานี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงก็ถึงแล้วแต่บัดเดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ในเวียงอุทยานสุนทรมุนีติดตามข่าวสารต่างๆใจในเวลาครูบาอาจารย์เปิ่นมีกิจกรรมที่เพศก็อยากจะมาช่วยเปิ่นเอาบ่าเอาแหงมาช่วยเปิ่นแต่ก็เนื่องจากว่าเวลาเดินทางเนาะมันจะต้องเตรียมตัวต้องมีคนขับรถต้องมีอะไรอย่างหลายๆอย่างแล้วก็ที่อาตมาอยู่ก็อยู่ตนเดียวรูปเดียวอยู่ในป่าเหียมันก็ไกลที่จะเดินทางมาก็เลยบอกค่อยได้มาถ้ามาวันเดียวมันก็บ่คุ้มอย่างวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมานอนเนาะวันพุธจะมีกิจกรรมวันนี้ก็มานอนจะนอนในศาลาโดยครูบาอาจารย์ก็วันนี้เปิ่นนอนกันหลายรูปเปิ่นจำวัดกันที่นี่หลายรูปด้วยกันก็เลยกับคนขับรถเนาะคนขับรถกิติมาศักดิ์คุณหมอชัยวิทย์สื่อจริงเป็นอดีตคุณหมอเป็นเกษียณไปละคุณหมอที่อยู่สาธารณสุขของอำเภอเมืองปานของเขาก็อยู่หลายที่หลายแห่งแม้กระทั่งตั้งแม่ขจารย์ก็เคยมาอยู่แล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตของคุณหมอที่เลือกป้าเปิ่นมานี่ก็พอเล่าให้เปิ่นฟังว่าเปิ่นจะทำบุญตานคือคนที่เปิ่นผ่านตังไปแถวนี้แล้วก็ประสบอุบัติเหตุโดยนะแล้วก็อุทิศเป็นทักษิณาคือกับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมาขึ้นลำตำสร้างที่ดอยนางแก้วก็จวนเปิ่นมาคุณหมอเคยมีประสบการณ์ที่โหดร้ายเกือบจะเอาชีวิตบรรอดออกจากดอยสะเก็ดมาบอกไก่เปิ่นเอามาลดมาลุดโค้งลงไปในเหวศรัทธาทั้งหลายใช้เวลาถึง3 คืนด้วยกันนะกว่าจะการขึ้นมาถึงตีบนตังตีคนเปิ่นเดินเตียวผ่านไปผ่านมาหันใส่ปลาส่งโรงพยาบาลกระดูกซี่โครงหักแข้งขาหัก จนปัจจุบันนี้ก็ยังมีผลอยู่จากการตีขาหักในครั้งนั้นแต่เป็นหลอดชีวิตมาได้ก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนาะบุญเปิ่นเทวบุตรเทวดาที่อยู่ข้างตังหันความที่เปิ่นเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยเป็นคนที่ใจดีด้วยอย่างเงี้ยก็เลยบอกให้เปิ่นไปเถอะคือสร้างบุญสร้างกุศลอยู่วันนี้เปิ่นก็เลยมาโดยอัตมาภาพก็ได้มาหันเนาะก็คิดว่าภาพที่เปิ่นได้มาหันมานี่หันครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งอกตั้งใจมาร่วมกันเนี่ยกันสร้างมาทำสิ่งที่ดีตีหม่อนพระศรีสองเมืองนี่ก็คงจะเป็นภาพจำในใจของ
นักบุญอีกท่านหนึ่งเนาะปีหมอชัยวิทย์หรือว่าปีหมอทรัพย์ที่มากับอาตมาในวันนี้ได้มาหันสิ่งต่างๆที่ครูบาอาจารย์เปิ่นเนี่ยเปิ่นทำวันนี้อาตมาก็เลยได้มาฟังพร้อมกับสถาญาติโยมว่าที่มาที่ไปของการสร้างหม่อนพระศรีสองเมืองหรือว่าพระเจ้าศรีสองเมืองที่นี่เนี่ยที่อดีตที่ผ่านมามีความเป็นมาอย่างใดตั้งแต่ปีอย่าง40-50 ปีที่ผ่านมาสถาญาติโยมก็บรรจัยเวลาตีน้อยๆเนาะที่เป็นสร้างกันมาจนมาถึงณปัจจุบันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีบุญญาปารมีขึ้นมาอย่างเช่นตุลุงแดงก็ดีตุลุงดอยก็ดีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ถือว่าเป็นผู้ที่มากปารมีจากการที่เปิดปฏิบัติธรรมแล้วก็นำการพัฒนาต่างๆอย่างอาตมานี่รู้สึกชื่นชมขนาดที่ตุลุงแดงเนี่ยมีเป็นพลังอย่างยิ่งใหญ่ที่ทำให้ญาติโยมทั้งหลายตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตึงฝั่งดอยสะเก็ดตึงฝั่งแม่ขจานเวียงป่าเป้าของเฮาเนี่ยได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะช่วยกันพัฒนาจะทำที่นี่คือสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาตึงครูบาอาจารย์ที่เปิดสร้างมาก่อนแล้วก็ปีน้องหมู่เฮาตึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตึงฝ่ายราชการยาตังในอำเภอเนี่ยตึงสองอำเภอเนี่ยก็เอาใจใส่ดูแลตลอดถึงกำนันนายกเนาะที่มีพื้นที่ใกล้ชิดติดเคียงตังดอยสะเก็ดตังเวียงป่าเป้านี่ก็เอาใจใส่มาดูแลมาช่วยกันปอกกำนัน2-3 กำนันตลอดถึงจังตังท่านผู้ช่วยสารวัตรก็มาเป็นศาลามาช่วยกันที่นี่เป็นศาลาตัวมาหอมแหงตัวมาหอมสตังตัวช่วยกันพัฒนาที่นี่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาตมาคิดว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะศรัทธาญาติโยมการที่เขาจะทำบุญสุนทรทานการกินการทานสร้างอะไรอย่างสักอย่างนี่มันต้องอาศัยพลังบุญพลังปารมีตัวถ้าปารมีของครูบาอาจารย์ที่น้ำกินน้ำตาลน้ำบุญน้ำกุศลมีบ่นักศรัทธาที่ญาติโยมที่จะมามันก็บ่มีพลังก็มากันบ่นักเนาะครั้งนี้มันเป็นการรวมปารมีนะรวมกันปารมีของครูบาอาจารย์ที่เป็นสร้างสมมาตะกี้อาตมาได้ยินกรรมหนึ่งที่ครูบาอาจารย์เป็นจดจำมาจากครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าที่เป็นเล่าไว้ว่าเอาไว้เป็นบอกว่ามาที่มีกำลังดีมีแหงดีมาสินทบมาที่เป็นฝึกดีแล้วแต่ว่าไปฝึกดีแล้วอย่างต่างๆแต่บัดใจประโยชน์เป็นมาที่มีฝีเท้าดีแต่บ่เอามาวิ่งบ่เอามาวิ่งเอามาใจประโยชน์มันก็บ่มีประโยชน์บ่มีความหมายอย่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบวชในมาในพระพุทธศาสนามาเป็นปั่มเป็นปุญญาปารมีมาเป็นผู้นำกินน้ำตาลนำการพัฒนาตึงวัตถุและจิตใจเป็นคนที่มีบุญญาปารมีแก่กล้าแต่ว่าบ่เพื่อแผ่ไปที่อื่นพัฒนากาวัดว้าของตัวเก่าเหียพัฒนาก็ตีใกล้ตีเคียงของตัวเก่าเหียของส่วนรวมอย่างต่างๆนี่บ่มีไผสนใจมาร่วมพัฒนาอันนี้ก็เท่ากับว่าเสียประโยชน์ไปซึ่งสิ่งที่อาตมาหันในครั้งนี้ก็คือการรวมพลังในบุญญาปารมีรวมจิตรวมใจกันครูบาอาจารย์อย่างที่พระครูอภิวัตรก็ดีตุลุงดอยก็ดีครูบา40,000ก็ดีพระสงฆ์เขาเจ้าแต่ละรูปละองค์เปิ่นก็สร้างบุญญาปารมีมาน้ำกินน้ำตาลพัฒนาวัดวาอารามของเปิ่นประสบความสำเร็จตอนนี้เอาความสำเร็จเอาบุญญาปารมีนั่นมาเผื่อแผ่มาช่วยกันพัฒนาที่นี่แห่มบะเมินศรัทธาทั้งหลายอาตมาคิดว่าพลังบุญอย่างต่างๆที่เขารวมกันเนี่ยจะทำให้ดอยนางแก้วเป็นที่ปรากฏดอยนางแก้วหม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยเป็นที่ปรากฏจดจำของคนทั้งหลายที่เดินทางผ่านไปผ่านมาวันนางานประเพณีก็ดีงานบ่ว่าจะเป็นงานขึ้นมาสักการะพระธาตุที่นี่มาไหว้สาพระเจ้าศรีสองเมืองที่นี่การปฏิบัติทำการทำบุญสุนทรทานกินตานที่นี้จะเป็นที่คลึกคลื่นของคนทั้งหลายที่จะมากันถ้าหากเป็นช่วงตีป้นโควิดไว้ซ้ำให้งานตีแต่ละครั้งตีเขามาทำบุญมาทำพิธีกันทีนี้จะมีคนมากันนักกันหลายขนาดช่วงนี้ห้ามกันไว้โอ้กัน
เบาๆว่าบ่ต้องมากันนักเน้ออีน่ะก็ยังแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยอย่างวางศิลาฤกษ์เนี่ยคนมาถ้าแบบเวียนหมุนเวียนกันกลับไปสถานทั้งหลายหม่อนพระสี่สองเมืองนี่จะบ่มีติอยู่เลยก็อาศัยว่าทุกคนก็เข้าใจซึ่งกันและกันมาทำบุญกินทานแล้วก็กลับกันไปบางคนอยากจะหารวิธีที่เป็นวางศิลาฤกษ์จะหารเจ้าภาพลักที่เป็นมาจ่วยครั้งนี้อยากจะหารพิธีอย่างเป็นก็บ่ได้อยู่หารสักกรรมเพราะว่ามาตอนเจ้าถ้าจะอยู่เมินก็คนที่มาตั้งหลังเปิ้นบ่มีที่อยู่ก็เดินทางกลับกันไปเนาะอันนี้สิ่งที่อาตมาหันยิ่งมาหันวันนี้ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้เล่าศรัทธาที่ได้รับฟังไปก็คงจะกึดอย่างอาตมามีต่อใดก็อยากจะหอมอยากจะจ่วยเปิ้นติ๊กๆอาตมาภาพก็มาทุกครั้งก็หอมทุกครั้งญาติโยมโยมแม่ตั้งหลายที่เปิ้นฟังรายการตั้งวิทยุก็โทรมาหาว่าจะหอมจะได้ท่านอาจารย์อาตมาก็จะฮือเลขที่บัญชีของดอยนางแก้วไปพัฒนาพระธาตุสี่สองเมืองนี้ไปเลขที่บัญชีของตุลุงดอยว่องเนาะพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ่นก็อาจจะรวบรวมกันมาอย่างวันนี้โยมแม่จันทร์ศิริโยมอาจารย์จรวยโยมเข็มเป็นรวมกันมาได้ปัน5แต่เจ้าเพราะว่าบ่ได้บอกไผไว้เยอะส่วนคนอื่นๆที่อาตมาจัดรายการอยู่ที่ลำปางวันนี้ก็คงจะฟังรายการกันอยู่เนาะ 106.50 ที่ลำปางก็ให้หอมมาหลายพี่น้องตีบ้านตกหัวจ้างบ้านสีหมดเก้าเนาะเปิ่นก็หอมมาฝากซองมาก็มีโอนเข้ามาในบัญชีของครูบาอาจารย์มาเรื่อยๆศรัทธาตั้งหลายทั้งที่เปิ่นบ่หันนะบ่หันว่าร้อยน้องแก้วเปิ่นจะได้เปิ่นเนี่ยอย่างพ่องแต่วันนี้หลายคนคงได้ฟังจากครูบาอาจารย์ตะกี้ก็ชัดเจนแล้วเนาะความเป็นมาเป็นไปเป็นจะใดแล้วเขาจะจ่วยกันจะใดไปตั้งหน้าแหมก็ฝากบอกพี่น้องตั้งลำปางเนอะถ้าอยากรวมบุญรวมกุศลก็โทรมาหาอาตมาก็ได้08088444173ไม่ใช่โทรมาตอนนี้เตือนนะก็โทรมาหาเนาะที่อาตมาจัดรายการก็โทรมาบอกก็ได้หลังที่ออกรายการไปแล้วก็โทรมาบอกจะให้จะหอมจะใดหอมตีไผ่จะใดจะมาหาที่อาตมาที่อุทยานสุนทรมุนีก็ได้หอมมาที่ดอยนางแก้วก็รวบรวมมาโอนมาตลอดญาติโยมทั้งหลายเขาต้องช่วยกันเนาะซึ่งอยู่ลำปางอาจจะบอกเกี่ยวข้องก็เขาก็ได้เป็นพระธาตุที่เป็นเนี้ยเป็นพระธาตุสี่สองเมืองเจียงใหม่ก็เจียงไฮ้คนลำปางนี่บอกเกี่ยวก้าอีเนาะพี่น้องทั้งหลายสิ่งโมนี่เปิ่นสร้างไว้นี่เนาะสร้างไว้นี่ทำไว้ที่นี่ก็ฮื้อลูกฮื้อหลานของเขาคนที่เดินตางผ่านไปมาคนลำปางก็มาสายนี่คนกรุงเทพคนไทยคนต่างจังหวัดคนที่อื่นที่ไกลเปิ่นก็เตียวผ่านมาเปิ่นมาหารเปิ่นมาแวะมาแหวะได้มากราบสักการะบูชามันก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เขาร่วมทำกันบุญกุศลที่เขาร่วมทำกันครั้งนี้เนอะเป็นบุญใหญ่นะศรัทธาทั้งหลายเขาได้สร้างศาลาหลังใหญ่คนทั้งหลายเปิ่นมาพักที่นี่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นมาปฏิบัติธรรมที่นี่ผ่านไปผ่านมาได้ใจสถานที่เขาก็ได้บุญได้กุศลไปด้วยเปิ่นมีห้องน้ำห้องตาที่นี่เป็นที่พักริมทางขึ้นมาที่นี่ไปบ่ปอได้ไว้ไปพระไว้สารุปปิมปาที่นี่แหมได้มาสักการะพระธาตุเนาะพระธาตุสี่สองเมืองที่นี่แหมสี่สองเมืองที่นี่เป็นพระธาตุสี่สองเมืองแต่มีพระธาตุอยู่3 องค์ก่อนนะญาติโยมทั้งหลายจำลองจากพระธาตุดอยสุเทพ1 องค์จำลองจากพระธาตุดอยตุง2 องค์ก็เป็น3ซึ่งก็จะสร้างเร็วนี้วันพุธก็จะลงเสาเอกแล้วนี่ศรัทธาที่บ่ได้มาก็ฟังจากรายการวิทยุเนอะวันพุธเปิ่นจะถ่ายทอดออกไปอยู่อย่างคืนนี้ก็ถ่ายทอดแหมสักคำก็จะเวลาถ่ายทอดก็จะมดลงตอนนี้ตุลุงท่านอาจารย์ใช้ว่าตุลุงยองของเขาแปลงที่นอนแล้วอะไรยังจะนอนตรงกลางใช่กะจะนอนตรงกลางอันนี้ก็นี่เนอะก็เดี๋ยวยกเตียนออกไปก็นอนกลางนี่ เป็นจะนอนกลางที่แรกผมว่าจะนอนนี่พอแล้วทับบัทาเพราะมันตุลุงยองปุ่นจะนอนกลางก็เลยเอาเต้นไปกลางในป่าทางไหนปุ่นเดิกเดินไปมันดีเดินไปเนอะ เดี๋ยวจะลุกเล่นทั้งเปิ่นทั้งตัวเนาะตุลุงเนอะ
เวลาของเก้ากับของอาตมาก็ใจเวลาจะกินเวลาของตุลุงหยองละเดี๋ยวจะให้ตุลุงเปิ้นได้มาสรุปเนื้อหาสาระอย่างต่างๆจะได้ลารายการกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้ฮื้อศีลฮื้อปอนทีนี้อาตมาภาพกับตุลุงหยองก็มาในสถานภาพเดียวกันมาช่วยครูบาอาจารย์เนาะมาช่วยเปิ้นมาลู่ตั้งครูบา40,000กำไม้พ่องอย่างพ่องช่วยกันประกาศประชาสัมพันธ์อย่างไปตั้งได้ขาดก็ไปช่วยเสริมนะบางครั้งบางทีก็มานั่งโต๊ะหับบริจาคให้เปิ่นมาจดมาจานจื่อเสียงเรื่องนามติดศรัทธาญาติโยมเปิ่นมาให้มาหอมเป็นการช่วยกันศรัทธาช่วยแล้วมีความสุขเนาะช่วยครูบาอาจารย์สร้างปารมีเฮาก็ได้ปารมีได้ความสุขสุขอกสุขใจของเฮาด้วยครั้งนี้ได้สร้างอย่างสร้างศาลาสร้างตีพักมัคคมนพที่เป็นพระอินทร์อยู่ประเดี๋ยวนี้เปิ่นสร้างอย่างศรัทธาทั้งหลายสร้างศาลาสร้างตีพักสร้างหนตางเนาะสร้างแหล่งน้ำเนาะเปิ่นได้เป็นพระอินทร์นะศรัทธาทั้งหลายเขาได้มาร่วมกันสร้างบังต่อที่เปิ่นเอามาแปลงถังน้ำบังน้ำไว้ให้ใจที่นี่ก็จากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายช่วยให้ช่วยหอมมาเนาะตีผ่านมาตีเร็วๆสดๆร้อนๆก็ช่วยกันหอมหินเนาะก็ขอให้บุญนักสักใหญ่นักอย่างว่าหินนะศรัทธาทั้งหลายมาเห็นกี่ล้านเม็ดกี่ล้านก้อนบ่หัวบาดินกี่ที่เขาช่วยกันให้กันหอมใจแหมนักหนาอยู่ก็ช่วยกันให้กันหอมเข้ามาเนอะฝ่ายที่ฟังอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งเจียงไฮ้เนี่ยสื่อว่าแหล่งของคนบุญเปิ่นก็จะรวมบุญรวมกุศลกันมาจะรวมให้กันรวมหอมกันมาวันพรุ่งนี้ไผ่อยู่ใกล้พี่น้องติปอจะมาใดคนลำปางก็มาใดเนอะวันพรุ่งนี้วันเป็นวันหยุดนะติฟังรายการอยู่ที่นี่ว่าอยากจะไปมหันดอยนางแก้วก็มาอยากจะมาตานเปตพีที่นี่ก็มาเลยบัดได้เอาสำรับมาก็มาปุจจาเอาที่นี่ก็ได้ปุจจาทำปุจจาสำรับมาตานเปตพีตานฮือยาติพี่น้องที่เปิ่นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกบางพ่องบางทีวันเปตพีแต่บัดได้ไปวัดเนาะก็มาเหี่ยวันผูกก็มาที่นี่ได้เนอะที่นี่บ่ต้องกลัวว่าจะแออัดวันพรุ่งนี้ก็ไผ่ตันแล้วได้ฟังธรรมแล้วก็กลับไปไผ่ตันแล้วก็ตานฟังธรรมแล้วก็กลับไปหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็พิธีสำคัญตอนที่จะทำในวันพรุ่งนี้ก็คือการปกเสาเอกเทเสาเอกนั่น9:39 นาทีเนอะญาติโยมพี่น้องตั้งแม่ขจารเวียงป่าเปาก็คงจะทราบละพี่น้องตั้งเมืองฝางเตรียมตัวกันแล้วเนอะเวียงป่าเปาถ้าจะการเมืองฝางวันพุธเนี่ยโยมแม่หลายๆท่านตั้งเมืองฝางเพิ่นก็จะเดินทางมากันก็ถ้าจะมากันหลายคณะอยู่เหมือนกันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้แจ้งไปเนาะตอนนี้ตุลุงยองจะต้องจ้างผมต่อเนอะหายไปทางใดเหียวันล่างจะลบกันเฮียก้าฮะเนาะคือการดนอยู่ที่นี่คนเดียวเนอะตุลุงวันก่อนเนาะเขาก็เป็นตาดีอินดูเปิ่นกลับกันไปหมดแล้วเหลือแต่ท่านพระครูอภิวัตรกับตุลุงยอง2 รูป 2 องค์จำวัดอยู่ที่หม่อนสี2 เมืองที่นี่กลางคืนมาจัดรายการรู้สึกว่าจะตี 3ตุลุงมาจัดรายการตี 3 ตี 4จนถึง5 โมงฝนก็ตกได้ตกดีเล่นเอาหลังคาเมทัลชีตเนาะเมทัลมันว่ามีอันตัวกรองเสียงเปิ่นบ่ได้ใส่แผ่นโฟมมาอย่างซึ่งมันจะแปลงแล้วก็บางทีมันก็อย่างว่านะการสร้างอย่างต่างๆถ้าเข้าใจวัสดุอย่างที่มันสิ้นเปลืองบางทีมันก็ดูเหมือนว่าจะรบกวนญาติโยมครูบาอาจารย์เพื่อนก็เลยตัดสินใจเอาประมาณนี้เนาะวันนั้นฝนตกก็เลยได้ลองฟังเสียงมันถึงลึงญาติโยมโทรมาตุลุงหับสายก็บ่ได้ยินเนาะเขาฟังทั้งปุ่นเขาได้ยินชัดดีพอเสียงที่ผ่านตังไม้ตุลุงนั่งตังลุ่มครับเปิ้นจะอุติลุ่มปุ่นเนาะโอ้อันก็สวะนี้แล้วก็เขาก็ส่งไม้ไปตังลุ่มเนาะสำหรับอาตมาเนาะศรัทธาญาติโยมตั้งหลายวันนี้ก็มา
มาชื่นชมบุญญาปารมีของครูบาอาจารย์มาเป็นตัวแทนศรัทธาญาติโยมตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้เดินทางมาเป็นผู้สังเกตการมารวมด้วยช่วยกันเนอะก็เอาบุญเอากุศลมาฝากญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาด้วยตอนนี้ส่งไหมไปต่างครูบาอาจารย์ตุ้ลุงยองเปิ่นได้ดำเนินการต่อไปนึกว่าเปิ่นจะขึ้นมาตั้งบนกั้นอูรอเปิ่นตอนนี้พร้อมแล้วเนอะส่งไหมไปติตุลุงสาธุครับตุลุงไวสาครับครับขอบคุณท่านอาจารย์สมชาติท่านพระมหานะครับเนาะผมอยู่ตรงรุ่มเพ่อยู่ห้านมันกล้องมันนักดีไอเพื่อนคนบางงามเหลือ10 นาทีสุดท้ายตุลุงก็จะมาออกรายการเป็นสุดท้ายถ้าเป็นมวยก็ยกสุดท้าย พอดีว่าวันพวกเจ้าก็ยังจะมีรายการทำลายยังอยู่เนาะราตรีนี้ยังยาวไก่ก็มาฟังครูบาอาจารย์ได้อู้ได้จ๋าสดาญาติโยมทั้งหลายโอ้เป็นประสบการณ์เนอะเปิ้นมีประวัติอันยาวนานณสถานที่นี้เนาะมีครูบาอาจารย์ได้มาคึดล่ำตำสร้างหลายรุ่นละจนมาถึงยุคปัจจุบันมาถึงเฮาตันทั้งหลายที่ได้มีจิตอาสาอย่างท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติกับตุลุงในจิตอย่างเดียวกัน ไว้สานะครับเรื่องพวกเจ้ามาเจ้าน้อย เปิ่นไปนอนปูนเปิ่นไปปักกดอยู่ปุ่นในบุญ แต่ตุลุงเขาก็เอาตอนเนี้ยนะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติด้วยนะครับเนาะศรัทธาญาติโยมวันพรุ่งนี้ก็ดังที่ท่านครูบาอาจารย์ได้ประกาศไปจะได้ต้อนรับถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจะได้เมตตามาช่วยการช่วยงานแล้วก็อย่างว่าเนาะงานบุญมีหลายที่สำหรับญาติโยมที่เปิ้นจะมาก็ทยอยกันมาที่จะได้มากินมาทานมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขันข้าวขันน้ำตอนเจ้าก็ดีเนาะก็ตุลุงมานับพอแล้วตุเจ้าพร้อมถึงคารวะญาติโยมนี่ก็ประมาณ10 ป่ายนะ20ท่านถึงก้า แต่ก็เบื้องต้นนั้นได้รับความเมตตาครูบาท่านเจ้า40,000เปิ้นก็พร้อมกับโยมพ่อโยมแม่บุญธรรมเปิ้นได้เอาข้าวต้มนะมาถวายช่วงเจ้าก็ลองต้องไปก่อนนะดูเปิ้นว่านะมื้อเพลสำเร็จ อย่างมื้อเนอะ ในช่วงนี้สดาเหลือเวลาแถมน้อยเดียวตัวลุงก็มีหยังที่จะอู้จะจ๋าเนาะจะได้ลองเปิดใส่พอศรัทธาญาติโยมฟังกันอยู่ก่อนนะแล้วก็จะได้ลวดออกรายการพูดนี้ตอนเจ้าได้รับความอนุเคราะห์ฉันทานุญาตฉันทานุมัติจากอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าวันพรุ่งนี้ทุกเจ้าทุลุงลงก่อนเนอะนี่นะแล้วก็อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติด้วยก็จะเป็นขั้นเวลาไปก่อน สำหรับรายชื่อที่เปิ้นฝากออนไลน์มาก็ดีรายชื่อที่อาจารย์ครูบา40,000 เอามาว่านี่เป็นปึกนะแล้วเนี่ยไปยั้งหน่อยดอกวันพวกเจ้าก็อ่านสดาญาติโยมทั้งหลายพรุ่งนี้ตอนเจ้าก็มาปะกันก็ขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นส่งไลน์มาเนาะพี่ไอ้บรรจงกันทวงศ์พี่น้องตังตัวแทนน้ำดิบเหนือแล้วก็อาจารย์ชัยทองขันจากหนองพระขาวคุณแม่จงดีเชื้อกันทายายปันยายปันแล้วก็อันนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นตัวต่างประเทศตุลุงอ่านมาได้ ขอบคุณคุณแม่สีดาโดยก็ปิกไปแล้วเปิ้นก็ได้เอาน้ำปานะน้ำมาถวายตัวเพราะหลวงโตเดเนอร์น้ำปานะลองฮับสักสาย2 สายเจริญพรแม่อยู่ตรงใดอยู่ดอยสะเก็ดเจ้าสายบุญตุลุงวันนี้เจ้าอ๋อวันพุกตุลุงมันนิดจะเอาน้ำพริกข่ามาด้วยวะ เจ้าต้นกระตังเจ้าตังน้ำพริกกันน้ำพริกข่าเอาเก็บไว้ให้ตุลุงอยู่ มอกาเอาให้หนึ่งดีแล้วขอบคุณแม่เนิ่มพุกปักกันเนาะเจ้าได้มาแต่ตุลุงเพิ่นจะเอาไปคนเดียวแม่น่ะตุลุงเพิ่นจะมาเนาะพุกตุลุงมันนิดเพิ่นจะมาขอบคุณนะแม่เด้อบุญรักษาเด้อเจ้าเวลาเจ้าสาธุพี่น้องดอยสะเก็ดเจริญพร
สักสายสองสาย ฟังเลย อะอยู่ไหนครับอยู่ไหนฮะสุรินทร์นะสุรินทร์ต่อยอะฮัลโหลดังกอยนี่มันได้ยินทีเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินทีนี่อูดังๆหน่อยเนอะตัวลุงหูบ่ค่อยดีคนเฒ่าเจริญปอนอีกาแม่ปราณีกะฟังเจ้าแล้วเนาะเจ้าชัดเจนดีนะเจ้าขออนุโมทนาจากทุกอันทุกคนที่ผลไปเป็นเจ้าภาพหรือว่าเพิ่นไปใส่กันเพิ่นเอาต่างๆขอบคุณเนอะสาธุแม่ปราณีมเอาดำสายสุดท้าย651เจริญปอนหลังกาดแม่สาวแม่จันสมมณีจักรขอบคุณเนอะฟังชัดเจนดีน้องพรุ่งนี้วันค่ำเนอะฟังกันตลอดฟังชัดเจนก็ต้องโองอ่ะฟังกับเจ้านะก็ฟังเปิ้นก็ม่วนตุลุงก็ฟังเปิ้นม่วนอาจารย์ท่านพระครูชลทานเปิ้นอู้ม่วนมีโต๊ะมีเดือนแจ้งเนอะที่นี่นะแล้วก็หนาวด้วยเนอะอากาศหนาวด้วยพี่แม่แม่สาวนี่โต๊ะวังค่ะคืนหงเดือนนี้อย่างเงี้ยจุ่มเย็นขอบคุณแม่เนอะวันพวกนี้ฟังกันแทมใหม่สัตว์รับดีฝันดีเนอะรับดีฝันดีเหมือนกันเนอะตุลุงก็เปิดสายรีก่อนเนาะวันพวกนี้ก็มาฟังกันทำไมตั้งแต่ตี 3เป็นต้นไปทีมงานของวัดฝ่ายหินพี่นันคำมูลเขาเพื่อนก็จะลุกตื่นเจ้าก็จะได้ส่งกระแสเสียงไปกับศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะตุลุงก็ขอรวบรวมป่งไว้เป็นตัวอีก่อนนะวันพรุ่งนี้ปักกันใหม่เนอะสำหรับในค่ำคืนนี้ก็เห็นจะฟืนไฟบุหรี่ไม่สูบได้เป็นการดีจุดธูปจุดเทียนบูชาพระบูชาเจ้าหุงข้าวต้มแกงทำเสร็จสับดับไฟเสียเรียบร้อยรับดีฝันดีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์จัตตารโอธรรมาวฏานติอายุวันโนสุขังปะลัง